สวัสดีครับวันนี้เราก็มาในวันอาทิตย์ตอนเช้าที่อเมริกาตอนนี้6:52ประเทศไทยก็น่าจะเป็น5โมงเย็นใกล้ๆจะ6โมงแล้วนะครับผมก็มาคนแรกดังนั้นเราก็เป็นคนที่ชนะแน่นอนนะครับใครที่มาหลังจากนี้ก็ตามผมมาแล้วกันนะครับวันนี้เราก็คุยกันเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษคำถามก็แล้วแต่ว่ามีอะไรที่สงสัยแล้วมันน่าจะคุยมานะครับ วันนี้ถ้าทางยูทูบเราตั้งเป็น Subscriber Only นะครับหมายความว่าถ้า Subscribe มาก็จะถามคำถามได้แต่เราจะให้แน่ใจว่าเป็น Subscriber ที่อยู่กับเรามาสักพักแล้วคืออย่างน้อยต้อง20นาทีถ้าเพิ่ง Subscribe มันก็ถามอะไรไม่ได้รอไปเลย20นาทีนะครับถึงจะเริ่มถามได้นะส่วนทาง TikTok แล้วแต่คนครับวันนี้เราดูก่อนว่าคำถามเยอะแค่ไหนถ้าเยอะมากเราก็อาจจะเลือกตอบแต่ถ้ามันไม่เยอะเราก็ไม่เราก็ตอบได้หมดนะครับ อืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เมืองไทยเป็นยังไงบ้างนะมีข่าวซุ้มยาดองเข้ามาอีกแล้วใช่ไหมเมทานอลคือไอ้แอลกอฮอล์แปลกประหลาดเนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำคลิปก็ได้แล้วเนาะผมเคยเล่าไปแล้วว่าแอลกอฮอล์ที่มันมีพิษเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วแก้ไขได้ยังไงนะครับแต่ว่าคือเท่าที่ฟังจากข่าวถ้าต้องใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้วหรือว่าอาการโคม่าไม่ค่อยได้สติแล้วเนี่ยตายแน่นอนนะล้างไตไปก็ไม่ทัน นะครับแล้วผมจะบอกเลยว่าต่อให้คุณรอดกลับมาได้จาก Methanol คุณก็ไม่ปกติอีกเลยตาก็อาจจะบอดไปหรือจะมีการเคลื่อนไหวที่มันผิดปกติไปตลอดชีวิตไม่มีวิธีแก้ไขด้วยนะครับนั่นแปลว่ากินเข้าไปแล้วซวยแน่นอนนะซวยไปแล้วด้วยนะครับย้อนกลับไม่ได้ด้วยนะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอืม พรุ่งนี้ต้องทำงานอีกแล้วนะครับขอกำลังใจให้พวกเราด้วยก็ไม่เป็นไรครับผมจะนอนพักเผื่อแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องทำงานนะเราทำงานอะไรก็ทำให้มันสนุกแล้วกันนะครับคือโดยปกติผมชอบทำงานนะทำแล้วมันสนุกดีเราก็ทำให้มันเร็วแล้วกันจะได้เสร็จเร็วๆเราจะไปพักนะครับถ้าเราทำช้าทำไม่ค่อยดีแล้วต้องมาแก้ใหม่หรือทำแล้วไม่รอบคอบมันก็ทำให้เราทำงานไม่เสร็จสักที กลับบ้านมาก็ต้องมาคิดอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันเจ๋งเสร็จทีเดียวเลยเนี่ยก็สบายนะครับอืมขอบคุณพริมนะครับที่ส่งของมาให้นะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับอืมมาทำวันแรกอ้อรีบตื่นมาทำอะไรตอนเช้าเนี่ยคุณไหมตื่นเช้าเกินนะครับสารสกัด Saffron ดีหรือเปล่าธรรมดาครับไม่ได้ถือว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ปกติสารสกัดต่างๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้สนใจกับมันมากนะเพราะมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไรเลยช่วยให้เราสบายใจที่ได้กินมันเท่านั้นแหละนะครับแต่ว่าเราจะคิดว่ามันดีเพราะว่ามีคนโฆษณาว่ามันดีเท่านั้นเองนะครับเราก็ฟังตามโฆษณาซึ่งมันไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะครับภาวะแก่ก่อนวัยถ่ายทอด Autosomal dominant ไม่ใช่ไม่น่าใช่ครับแก่ก่อนวัยมันมีตั้งหลายอย่างหลายโรคนะครับอย่าง Progeria เนี่ยไม่น่าจะใช่ Autosomal dominant ไม่งั้นทุกคนคงแก่หมดนะครับอีกอย่างหนึ่งไม่น่าจะมีลูกได้เร็วขนาดนั้นหรอกครับถึงแม้ว่าจะหน้าแก่ก็ตามนะครับน้ำท่วมน่ากลัวมากปีนี้อืม ก็ลองดูน้ำท่วมเนี่ยมันมีหลายโรคนะแต่คือเราก็ตอบไปบ้างแล้วแหละว่ามันมีโรคอะไรที่มันมากับน้ำท่วมบ้างอันนี้ทุกคนก็คงพอรู้ฉี่หนูนี่มาแน่ๆใช่ไหมครับโรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาจากยุงอย่างเงี้ยแน่นอนนะครับมาลาเรียไข้เลือดออกนะครับไข้สมองอักเสบอย่างเงี้ยนะครับก็มากับยุงได้นะเราก็จะต้องมีความระวังโรคท้องเสียเนื่องจากน้ำพวกนี้มันก็สกปรกถ้าเกิดว่าใครไปเล่นน้ำเด็กๆพาไปเล่นน้ำอย่างเงี้ยแล้วเอาน้ำมากินหรือมันเข้าหน้าเข้าปากนะ หรือเราไม่ได้ดูแลมือให้มันสะอาดก่อนที่เราจะกินอาหารก็ท้องเสียได้นะครับถ้าสมมุติว่าเรามีแผลเราไปเล่นจนมันมือเปื่อยเท้าเปื่อยไปเลยแล้วก็มีเชื้อโรคเข้าไปในแผลได้นะพวกนี้ก็ต้องระวังนอกเหนือจากนี้ยังมีการบาดเจ็บได้ง่ายสมมุติว่าน้ำท่วมแล้วคุณมีของทั้งอย่างอยู่ใต้น้ำแล้วไปเตะโดนมันอย่างเงี้ยโดยที่คุณปกติถ้าน้ำไม่ท่วมก็มองเห็นเนาะคงไม่มีใครไปเตะมันแต่น้ำมันท่วมมองไม่เห็นหรือมีเศษอะไรมาไม่รู้โดนเราอย่างเงี้ย นะก็อาจจะทำให้คุณมีบาดทะยักได้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักมาก่อนหรือไปหาหมอช้าเกินไปหรือคิดว่ามันไม่เป็นอะไรแล้วก็ไม่ไปหาหมอก็บาดทะยักกินแน่นอนนะครับ
อีกอย่างก็งูไงครับประเทศไทยงูเยอะนะครับวันก่อนยังมีข่าวอะไรนะครับงูโผล่มาในส้วมไปกัดไข่คนคนหนึ่งนะครับดีที่มันไม่ใช่งูพิษนะไม่งั้นคงจะสนุกแน่นอนนะครับก็ตอนนี้งูก็มันน้ำท่วมเนาะงูมันก็ออกมามันก็มากัดโน่นกัดนี่ได้นะหนูอีกอย่างหนึ่งนะครับใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดใครไม่ชอบแมลงสาบมันก็อาจจะออกมาตอนนี้เนี่ยแหละออกมาจากท่อมันน้ำท่วมบ้านมันก็ออกมาเดินเล่นนะบินเล่นแถวบ้านคุณก็ได้นะครับ นี่แหละที่เราต้องระมัดระวังนะน้ำดื่มเราอาจจะมีไม่พอเราก็ต้องเตรียมต้มเตรียมอะไรไว้ใช่ไหมไฟฟ้าเราก็อาจจะไม่มีใช้ถูกไหมครับถ้าน้ำท่วมไฟมันก็ดับไปพร้อมกับน้ำนั่นแหละนะครับก็อาจจะต้องใช้วิธีการต้มอย่างอื่นนะครับใช้ถ่านใช้อะไรเงี้ยต้มแล้วบางบ้านก็ไม่มีให้ต้มนะครับก็อันนี้ก็ต้องมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับนี่แหละเราก็เจอโรคพวกนี้ต่างๆได้นะครับ ผ้าห่มข้างหลังหายไปไหนแล้วมันก็อยู่ข้างหลังเนี่ยโรซี่ก็เป็นจะให้ดูรูปผ้าห่มข้างหลังก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนี่มันมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยโรซี่โรซี่มันน่าจะง่วงนอนมากมันก็ไม่สนใจจริงๆมันไม่ได้ง่วงหรอกฮะคือมันขี้เกียจเราเอาอาหารให้มันกินเมื่อเช้าแล้วมันก็หลับต่อแล้วนะสบายใจนอนต่อนะ ข่าวเหล้าเถื่อนมีวิธีสังเกตอาการคนที่ดื่มเหล้าเถื่อนและอาการรักษาอย่างไรบ้างรักษาไม่ได้หรอกครับพวกนี้บอกเลยว่าตายแน่นอนนะครับคือฟันธงเลยอะตายแน่ๆนะครับมันทำอะไรไม่ได้นะครับพวกนี้ก็คือคนที่กินเข้าไปอะมันก็อาการเมาเนี่ยมีเหมือนแอลกอฮอล์ปกติอยู่แล้วพวกเมทานอลพวกเนี้ยเมาเนี่ยมีแน่ๆสายตามีปัญหานะครับก็มีแน่ๆนะครับแน่ๆเลยด้วยนะครับแล้วก็พวกนี้เวลาที่มาถึงหมอเนี่ย มันตรวจยากมากเพราะมันแตกต่างจากเมาธรรมดาคือแค่แบบสายตาอาจจะมีปัญหาแล้วอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองปวดท้องอะไรเงี้ยบ้างนะครับแต่ไม่ได้ชัดนะคือสายตานี่เป็นเรื่องหลักเลยแล้วถ้าสายตามันเสียคือไม่มีทางกลับคืนมาครับไม่มีทางไม่มียารักษาให้ตากลับมาเหมือนเดิมนะครับดังนั้นซวยเลยครับแล้วแน่นอนว่าพวกนี้ถ้ามาถึงเนี่ยมีวิธีที่จะรักษาอยู่2-3อย่างอย่างแรกคือฉีดแอลกอฮอล์เอทานอลเข้าไปในเลือดตลอดเวลา เพื่อให้ไปแย่งที่เอนไซม์ในการเปลี่ยนเมทานอลให้กลายไปเป็นกรดฟอร์มิกนะเมทานอลเวลามันถูกร่างกายเจอเอนไซม์ตัวแอลกอฮอล์ดีไฮโดรเจเนสเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นกรดฟอร์มิกซึ่งพวกนี้เป็นอันตรายต่อระบบประสาทแล้วก็สายตามากๆเลยนะฮะเราต้องให้มันเปลี่ยนไปเป็นตัวนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่มาถึงหมอมันก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วแหละไม่งั้นมันจะไปรู้ได้ยังไงว่าตาบอดไปแล้วนะฮะมันก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็เป็นการกดการหายใจทำให้สมองมันมีปัญหานะครับอันนี้เป็นวิธีที่1วิธีที่2คือฉีดยาป้องกันไม่ให้เอนไซม์มันไปทำงานได้ก็ฉีด Fomeprazole เข้าไปนะครับแต่ว่าเมืองไทยไม่น่ามีเท่าไร Fomeprazole เนี่ยแพงมากแพงมากๆเลยด้วยผมเคยเล่าไปตอนที่มันมีอ่ายาแก้ไอที่ประเทศไทยอะมันมีไม่ใช่ยาแก้ไอยาหลายๆตัวเลยยาน้ำของเด็กเนี่ยมันมีการปนเปื้อนนะครับ Ethylene Glycol ซึ่งมันก็เป็นพิษแต่มันไม่ได้เป็นพิษขนาดนี้นะมันมีแค่พิษทำให้ไตวายเท่านั้นเองเพราะมันเป็นตกผลึกในไตแต่เมทานอลเนี่ยมันมีพิษต่อระบบประสาทแล้วมันตายได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยคือ Fomeprazole เนี่ยแพงมากๆเมืองไทยไม่น่าจะมีเยอะเท่าไรนะครับดังนั้นไม่น่าใช้ไม่น่ามีเอทานอลฉีดเข้าเลือดเนี่ยก็ไม่น่าจะมีเท่าไรนะก็จะเหลืออยู่อย่างเดียวคือการล้างไตโดยด่วนนะครับต้องล้างเดี๋ยวนั้นด้วยนะครับถึงจะสามารถลดความสูญเสียได้มากที่สุดนะครับ อืมแล้วอย่างที่บอกคนไหนรอดมาก็จะมีผลข้างเคียงทางด้านตาและระบบประสาทที่เหลืออยู่แล้วไม่มีทางหายตลอดชีวิตนะครับตาก็จะบอดก็ตลอดไปเลยไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเพราะว่ามันไปทำลายสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวด้วยนะครับกลุ่มพวก Deep Nucleus ในสมองพวกเนี้ยโดนทำลายไปก็จะมีอาการมือสั่นนะครับจับอะไรไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ไม่หาย นะไม่มียาแก้ไม่มียารักษาไม่มีอะไรที่ทำได้เลยสักอย่างดังนั้นพูดง่ายๆคือใครกินเมทานอลเข้าไปจนกระทั่งมีอาการแล้วเนี่ยจบแล้วครับอืมพูดตรงๆเลยไม่มีอะไรเลยมันร้ายแรงขนาดนั้นดังนั้นเราถึงมีกฎหมายควบคุมแบบเข้มงวดมากๆว่าห้ามต้มเหล้าเถื่อนเด็ดขาดเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือถ้าต้มแล้วบางครั้งมันจะมีเมทานอลเจือปน
แต่ไอ้ในข่าวเนี่ยคือไปซื้อเมทานอลกับซื้อเอทานอลมาแล้วก็ดันบอกว่าไม่รู้ว่ามันคือเมทานอลแล้วเอาไปผสมน้ำใช่ไหมอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยคือแปลว่าคุณได้เมทานอลเข้าเพียวๆไม่ใช่เกิดจากการต้มเหล้าเถื่อนเฉยๆอันเนี้ยโหดแน่นอนคือถ้าเป็นผมเนี่ยเอาตายแน่นอนนะครับเคสอย่างงี้คือมันให้รอดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วเกิดปัญหาใหญ่มากนะครับ ขอบคุณคุณแอนนี่แจ็คนะครับที่สนับสนุนมาเป็นคนแรกในวันนี้นะฮะผมชอบโดเรมอนมีของวิเศษชนิดชิ้นไหนไหมที่ชอบเป็นพิเศษมีครับกระเป๋าโดเรมอนครับชอบเป็นพิเศษอยากปรับเวลานอนให้เร็วขึ้นมีวิธีอาหารเสริมแนะนำอะไรไหมไม่มีอะไรที่แนะนำเรื่องอาหารเสริมครับเพราะมันไม่ต้องใช้นะวิธีที่ทำให้เรานอนเร็วขึ้นได้เนี่ยมันอยู่ในคลิปที่ผมสอนว่าทำยังไงให้เราตื่นเช้าได้มากขึ้นนะครับนั่นก็คือคุณต้องปรับทุกอย่างในชีวิตประจำวันของคุณให้มันเร็วขึ้นอ่า ไม่ใช่แค่นอนเร็วขึ้นอย่างเดียวเพราะมันทำไม่ได้คุณต้องแบบอาบน้ำเร็วขึ้นกินข้าวเร็วขึ้นนะครับถ้าจะดูอะไรก็ดูให้มันเร็วขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่เร็วมันใช้เวลาเหมือนเดิมคุณก็จะไม่นอนเร็วหรอกครับนะต้องเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ50กว่าไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมไม่มีอะไรที่จำเป็นเลยครับไม่มีอะไรที่คุณจำเป็นต้องทานไอ้สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทานและเน้นคือทานอาหารให้สมดุลมากที่สุด แต่โอกาสที่คุณจะต้องทานเนี่ยก็มีแต่วิตามินดีเท่านั้นแหละที่มีโอกาสขาดมากที่สุดนะมากที่สุดนะครับควรจะไปตรวจนะ50กว่านะจะบอกว่าอยากจะกินโดยไม่ตรวจได้ไหมคำตอบก็คือไม่ควรอย่างยิ่งเพราะว่า50กว่าเนี่ยควรจะต้องไปตรวจร่างกายอยู่แล้วแล้วจะพ่วงการตรวจวิตามินดีเข้าไปมันจะยากยังไงก็ไม่เห็นยากนั่นเลยนะดังนั้นควรจะไปตรวจด้วยนะครับ ตัวอื่นที่อาจจะขาดก็จะมีแมกนีเซียมพวกเนี้ยเพราะว่าบางคนถ้ากินผักน้อยก็จะขาดแมกนีเซียมหน่อยนะครับตัวนี้ตรวจเลือดไปมันปกติก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ขาดแมกนีเซียมเพราะแมกนีเซียมที่เรากำลังพูดถึงนั้นมันคือแมกนีเซียมที่อยู่ในเซลล์รายละเอียดอยู่ในคลิปแมกนีเซียมของผมนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นโรคไตคุณก็กินได้แต่ถ้าเป็นโรคไตคุณไปถามหมอนะไม่ได้ถามผมนะฮะถามหมอที่รักษาคุณนะครับเพราะว่ามีคนจะมาถามผมว่าเฮ้ยค่าไตเราเท่านี้กินได้หรือไม่นะครับไปถามหมอตัวเองสิถามผมทำไมถ้าคุณอยากกินคุณถามหมอตัวเองนะครับ อืมหนาวสั่นตอนกลางคืนแต่ไข้ไม่สูงเกิดจากสาเหตุอะไรถ้าไข้ไม่สูงมันก็แปลว่ามีไข้ก็เกิดจากไข้นั่นแหละครับนะตอบไม่ยากเลยนอนฝันความฝันจำได้หรือเปล่าจำได้ครับถ้าอยากจะจำมันนะแต่มันฝึกได้เหมือนกันผมเคยสอนวิธีการฝึกจำฝันไปแล้วในคลิปเรื่องของวิชาท่องฝันนะครับถ้าอยากรู้ก็ลองไปฟังดูนะครับมีร้านเบอร์เกอร์ที่ชอบไหมไม่มีครับแต่ตอนนี้ Shake Shack มันอยู่ใกล้บ้านที่สุดก็น่าจะกินอันนี้นะครับ อยากเป็นเหมือนโรซี่นะต้องไปนอนนะครับใจพิการเป็นโรคไหมครับคุณคิดว่าเป็นไหมฮะผมถามคุณดีกว่าว่าเป็นไหมนะฮะทำเลสิกไม่ได้เหรอครับก็ถ้าอยากจะทำก็ทำได้ครับไม่มีอะไรที่ห้ามทำเนาะนอนง่ายตื่นบ่ายต้องไปหาหมอทางไหนครับหมอโรคการนอนหลับครับลูกทำการบ้านเพื่อเข้าค่ายหมอจุฬามีอะไรแนะนำไหมครับอืมยังไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรที่แนะนำนะครับ ก็ดีแล้วแหละครับถ้าเกิดอยากจะเข้าค่ายเนี่ยก็จะได้เข้าไปดูว่าตกลงแล้วเขาทำอะไรกันบ้างนะครับมีการใช้ชีวิตแบบไหนหมอเขาทำอะไรนะครับจะได้เห็นของจริงนะครับดีกว่าการไปฟังคนอื่นเขาเล่ามานะครับนั่นแหละที่แนะนำว่าถ้าอยากจะเข้าค่ายก็เข้าไปเลยดีกว่านะก็ค้นในสิ่งที่ตัวเองสนใจแล้วกันนะครับมันจะดีสุดอืTikTok นี่จะตอบดีแล้วไหมเนี่ย เบาหวานอยากทำ IF แนะนำว่าถามคุณหมอที่เขารักษาคุณก่อนนะครับมันทำได้นะแต่ว่าอาจจะต้องตรวจน้ำตาลคุณให้แน่ใจว่ามันไม่ต่ำนะครับในขณะที่คุณไม่กินอาหารนะดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่ายาที่คุณกินมีชื่อว่าอะไรสามารถทำให้น้ำตาลต่ำได้หรือไม่ถ้ามันสามารถทำให้น้ำตาลต่ำได้คุณก็จะต้องมีการตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับไม่ใช่ว่าเดาสุ่มว่าเฮ้ยมันคงไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้นะครับเพราะบางทีมันอาจจะสูงมันอาจจะต่ำไม่มีใครรู้จนกว่าจะตรวจมันนะฮะ
อยากกินคอลลาเจน Type 3ถ้าทำเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจทำบอลลูนไปแล้วถ้าอยากกินก็ได้ครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับฉีดวัคซีนมีอาการบวมแดงไข้คันหลายวันแต่เพื่อนฉีดไม่มีอาการใดๆบอกว่าคนที่ตอบสนองเยอะแสดงว่ามีภูมิดีจริงหรือเปล่าไม่จริงครับหลังรักษาปอดอักเสบมีอาการอะไรอยู่บ้างปกติไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ถ้ามันไอจนรำคาญหรือมันไอเยอะไอนานก็ไปหาหมอแล้วกันนะครับยา SSRI ชื่อว่า Sertraline อ๋อมันไม่ได้เขียนงั้นครับ Sertraline นะครับ Sertraline นะครับ Sertraline ทำให้ค่าตับสูงจำเป็นต้องทานต่อหยุดยาหรือใช้ยาตัวใหม่หรือใช้ยาแก้ตับมันไม่มียาแก้ตับครับคุณอาจจะต้องหยุดยาแล้วเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นอันเนี้ยไม่ใช่หน้าที่ของคุณแล้วเป็นหน้าที่ของหมอที่รักษาคุณที่จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรนะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปยุ่งอะไรกับมันให้หมอเขาตัดสินใจให้นะดีที่สุดนะครับ เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องยาพวกเนี้ยคนที่จะตัดสินใจให้เราเนี่ยคือหมอนะไม่ใช่เรานะครับเพราะว่าทำไมรู้ไหมเราไม่ได้เรียนมาไงเราไม่ได้เรียนเราไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นหมอฝึกหัดอันเนี้ยสิ่งที่ควรทำนะครับปรึกษาหมอที่เป็นรุ่นพี่นะหมอทางด้านจิตเวชที่เป็นรุ่นพี่ถ้าเกิดคุณกินยาตัวนี้แล้วค่าตับมันสูงก็มีตัวอื่นซะนะครับส่วนยาแก้ตับในทางการแพทย์มันไม่มีนะครับ NAC ไม่ได้ช่วยเรื่องของhepatotoxicity จากตัวนี้ ถ้าเกิดจะกินก็กินแค่ชั่วคราว แต่ผลมันจะดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ ครีมบำรุงผิวยี่ห้อดังๆ จริงๆแล้วมีหลักการทำงานยังไงให้ฟื้นฟูผิวได้ ไม่สามารถตอบได้ครับ มันขึ้นอยู่กับสารที่อยู่ข้างในว่ามันคือสารอะไรนะฮะ Cardiac Imaging ไป Research Fellow ที่ Cleveland หรือที่ Brigham จะดี ถ้าดังจริงๆก็ Cleveland Clinic เนี่ยจะดังเรื่อง Cardiac ก่อนแต่ว่า Imaging นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงนะเพราะว่าทั้ง2ที่มันก็เคลมว่ามันดีเหมือนกันหมดนะครับเอาแล้วแต่ชอบแล้วกันชอบเมืองไหนมากกว่าถ้าเมืองที่ไม่ค่อยแพงมากก็แนะนำไป Cleveland ถ้าอยากจะแพงหน่อยก็มา Boston นะครับอืมแต่ Cleveland มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เที่ยว Boston มันมีที่เที่ยวเยอะกว่าก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าเราชอบประมาณไหนนะครับ Yeast infection หายเองได้หรือเปล่าปล่อยไว้มักจะไม่หายเองนะครับมันมักจะไม่หายเองได้ยินข่าว Bill Gates ซื้อฟาร์มหรือเปล่าไม่ได้ข่าวครับขับรถหลงทางไม่เป็นไรครับเปิด GPS ดูนะครับเดินบนเครื่องนาน1ชั่วโมงไขมันจะถูกเผาผลาญใช่หรือไม่ธรรมดามันก็ถูกเผาผลาญครับแต่เยอะแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณเดินเร็วแค่ไหนแล้วก็เผาผลาญได้แค่ไหนอันนี้แล้วแต่เลยนะครับไม่เหมือนกัน West Nile ไวรัสต่างกับเดงกียังไงโอ้อาการก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ West Nile มีอาการทาง neuro มากกว่านะครับ พวกนี้มันจะเกิดพวก myelitis คือไขสันหลังอักเสบได้มากกว่านะเดงกีเนี่ยไม่มีอาการทางระบบประสาทขนาดนั้นส่วนใหญ่เป็นอาการทางระบบเลือดนะฮะแล้วก็เรื่องตับเป็นหลักใช่ไหมฮะ platelet dysfunction platelet ถูกสร้างลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการทำให้เกิดตับอักเสบได้เยอะขึ้นอันนี้เป็นพวกเดงกีมากกว่าเวสไนเนี่ยคนละอย่างกันนะอีกอย่างหนึ่งเวสไนไม่น่ามีที่ไทยนะ ผมยังไม่เคยเจอเคสรายงานเวสไนที่ไทยมีแต่ที่อเมริกาเนี่ยแหละที่เจอนะฮะแล้วส่วนใหญ่เป็นเวสไนเนี่ยสวยมันรักษาไม่ได้นะครับก็ทำได้แค่ประคับประคองอาการไปแล้วก็หลังจากนั้นมากายภาพเอาถ้ารอดนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยรอดออกมาก็จะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติคือเดินไม่ได้อะนะขาขยับไม่ได้เดินไม่ได้แล้วก็จะฟื้นขึ้นมาแค่ไหนแล้วแต่คนนะครับบางคนก็ไม่ฟื้นอีกเลยบางคนก็ฟื้นได้บ้างนะครับ เม็ดฟอร์มิน1วันไม่ควรเกินกี่มิลลิกรัมสอบถามหมอที่รักษาเลยครับนะปกตินะหมอเขาจะกำหนดไว้อยู่แล้วว่าเรากินยาเม็ดฟอร์มินเนี่ยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในเลือดด้วยนะครับอืมแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณกินเกิน1กรัมเช้าเย็นไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลแล้วล่ะครับคุณอาจจะต้องไปเพิ่มยาตัวอื่นเข้าไปแทนแล้วเพราะถ้าเกิดกินเม็ดฟอร์มินเกินนั้น
ฤทธิ์มันมีอยู่แค่นั้นมันจะเอาฤทธิ์อะไรมากกว่านั้นถ้าเกิดกินเกินนั้นก็อาจจะได้ผลข้างเคียงมาแทนแล้วนะครับอยากได้ทานไม่ชินกับเป็นเด็กไม่เป็นไรนะครับก็เราสามารถคิดฝันได้เราอยากได้อะไรนะครับทาน Digoxin มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มไหมครับไม่มีครับกินตามปกติที่หมอเขาแนะนำนั่นแหละถูกต้องแล้วครับที่เหลือคือทานอาหารให้มันสมดุลแล้วกันนะครับออกกำลังกายก็ทำบ้างนะครับ โดยทั่วไปเวลาเรากินยาแล้วอยากจะได้คำแนะนำเพิ่มอะเราถามหมอตัวเองเลยถ้าหมอไม่แนะนำอะไรแปลว่ามันไม่มีอะไรต้องทำเป็นพิเศษครับแค่นั้นเลยนะง่ายๆเลยนะครับแต่ Digoxin เนี่ยเวลาคุณป่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกรุณาไปหาหมอเดี๋ยวนั้นอย่าอยู่กับบ้านรักษาด้วยตัวเองโดยเฉพาะถ้าคุณท้องเสียกินข้าวไม่ได้เพราะว่ามันจะเกิดพิษจาก Digoxin ได้ทันทีในเวลาวันเดียวเลยพิษจาก Digoxin นี่คือตายนะครับอาตายตายได้เลยนะ เพราะว่าการท้องเสียนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโพแทสเซียมในร่างกายมันจะต่ำแล้วพอต่ำเนี่ย Digoxin มันจะชอบมากเลยคือชอบสร้างพิษให้มันเกิดขึ้นในร่างกายนะครับพอมันเกิดขึ้นปุ๊บก็จะเกิดหัวใจเต้นผิดปกตินะครับหรือบางทีเรามองภาพแล้วจะเห็นภาพเป็นสีปกติมันจะเห็นเป็นสีเหลืองๆนะครับภาพมันจะเหลืองๆเขียวๆเงี้ยถ้ามีอาการแบบนั้นคุณไปโรงพยาบาลเลยนะแล้วแต่คุณไม่ต้องรอให้มีอาการแค่นั้นนะ คุณแค่ท้องเสียเนี่ยคุณควรจะไปโรงพยาบาลแล้วบอกว่าเรากิน Digoxin อยู่นะเพราะว่าหมอมันต้องตรวจเลือดให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาเรื่องไตแทรกซ้อนมาในตอนนั้นไม่มีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมแทรกซ้อนในตอนนั้นนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะแย่ได้นะครับบางคืนนอนไม่หลับขยะในสมองจะถูกกำจัดไหมถูกแต่น้อยครับผมไม่มีแพลนจะเปิดคลินิกเป็นของตัวเองครับผมสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษตอนนี้ยังไม่มีนะครับ โรคไตสังเกตได้ด้วยตนเองไหมครับไม่ได้ครับถ้ามันมีอาการเนี่ยมันแปลว่าไปไกลแล้วนะครับดังนั้นถึงแนะนำให้ไปตรวจร่างกายประจำปีนี่แหละครับถูกไหมคืออาการโรคไตคือผมเนี่ยไม่ค่อยชอบสอนวิธีการสังเกตโรคต่างๆที่เราเป็นนะเพราะว่าถ้ามันมีอาการเนี่ยมันหมายความว่ามันไปไกลแล้วอะอย่างเช่นโรคไตสมมุติอาการคืออะไรโรคไตนะถ้าคุณจะมีไตมันเริ่มเสื่อมมากๆเนี่ยขามันก็จะบวมง่ายมันเก็บน้ำไว้ในร่างกายแล้วนะครับ ครับเกลือแร่ก็ไม่ได้โพแทสเซียมเกินก็จะมีอาการอ่อนเพลียถ้ามากที่สุดก็หัวใจเต้นผิดปกติตายเหมือนกันนะครับมีอาการเลือดจางได้นะโดยเฉพาะถ้าค่าการทำงานของไตมันเหลือ40%เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ก็แย่นะครับมีเลือดจางได้อ่อนเพลียมากๆได้นะครับอืมชักได้สับสนได้เลือดออกง่ายได้แต่ไอ้ทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือโรคไตที่มันเป็นเยอะแล้วมันไม่ได้เพิ่งเป็นนะครับ ถ้าเพิ่งเป็นไม่มีอาการอะไรเลยไม่มีเลยนะครับดังนั้นเราไม่ควรจะรอจนกระทั่งมันมีอาการนะเราไม่ต้องสังเกตอาการว่ามันโรคไตระยะเริ่มต้นหรือยังไม่นั่นเป็นโรคไตไม่ต้องอะไปตรวจร่างกายประจำปีอะจบเรื่องนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นหรือไม่เป็นตั้งแต่ก่อนที่คุณจะมีอาการถ้าคุณรู้ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ดูแลตัวเองให้ถูกต้องได้นะครับหนังสือสนทนาภาษาอังกฤษซีดีหลายเล่มฟังแล้วพูดตามแต่ก็ไม่รอด ต้องอยู่ในสถานที่พูดนั้นไม่จำเป็นครับให้ฟังแล้วก็พูดตามนั่นแหละแต่ทำให้มันช้าลงหน่อยแล้วก็ทำประโยคเดิมไม่ต้องทำหลายประโยคบางคนที่ผมเห็นเนี่ยคือยังพูดประโยคเดิมไม่ผ่านเนี่ยก็อยากจะไปประโยคถัดไปแล้วไม่ต้องรีบประโยคเดิมนี่แหละนะครับประโยคเดิมเนี่ยพูดซ้ำมันสัก10-20รอบเลยนะครับแล้วพอรู้สึกคล่องแล้วค่อยข้ามถ้ายังไม่คล่องไม่ต้องเอาอย่างเดิมเนี่ยเอาจนคล่องก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเหมือนคนเวลาเรามีหนังสือเนี่ยเราอ่านหนังสือย่อหน้าแรกยังไม่เข้าใจเลยแต่อยากจะอ่านให้จบบทอะมันก็อ่านดะไปสุดท้ายจบบทจำอะไรไม่ได้เนี่ยเจอเยอะมากมายนะครับเวลาเด็กสมัยก่อนเวลาเขาอ่านหนังสือเขาจะว่าโอ๊ยนี่ยังอ่านหนังสือไม่จบเลยอยากจะรีบอ่านมันใกล้สอบแล้วก็อ่านดะอ่านเสร็จปุ๊บเหมือนไม่ได้อ่านเลยนะนั่นน่ะเหตุผลนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ ชอบที่พูดเรื่องไม่แต่งงานไม่มีลูกแก่ไปใครจะเลี้ยงนั่นสิเนาะกลิป Precise ต่อเนื่องมีผลอะไรบ้างไหมสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานอ่ามีผลดีครับในการลดน้ำตาลนะครับแต่ว่ามันมียาตัวที่ดีกว่าแล้วอะดังนั้นถ้ามันมียาที่ดีกว่าทำไมเราไม่ใช้ยาตัวที่ดีกว่าเหตุผลข้อเดียวเลยครับมันแพงกว่านะฮะ
ดังนั้นประเทศไทยเนี่ยกลิปปิไซด์ยังมีบทบาทในการใช้กลิปปิไซด์ไกลเมเพไรด์ไกลบูไรด์พวกเนี้ยยังมีผลในการใช้อยู่นะครับอืมยาพวกนี้มันทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินได้มากขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้แก้ที่สาเหตุแล้วมันก็ทำให้คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรกินยาได้แล้วไปหาหมอทีไรหมอก็เพิ่มยานะแล้วก็บางคนบอกเนี่ยเห็นไหมกินยาเบาหวานแล้วไตวายนะครับมันวายเพราะไม่ได้เพราะยาหรอกมันจะวายเพราะคุณนี่แหละนะฮะ คือเราไม่ได้ควบคุมอาหารที่เรากินตั้งแต่แรกเราหวังพึ่งยาอย่างเดียวนะครับพวกนี้มันสุดท้ายก็จะเบาหวานลงไตนะฮะตัวยาไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเป็นแพ้รับบาปเฉยๆเป็นแพ้รับบาปสำหรับให้คนที่เขาต้องการขายอาหารเสริมขายสมุนไพรขายคุณนี่แหละนะครับอันนี้เป็นกลโกงอย่างหนึ่งที่ผมเจอเอาไว้หลอกคนต่างจังหวัดได้นะฮะเอาไว้หลอกคนที่อ่าหาดูแอปต่างๆนะเชื่อคนนั้นเชื่อคนนี้นะครับนี่ก็เอาไว้หลอกคนพวกนี้นั่นแหละนะครับ ถ้าคุณไม่อยากโดนหลอกเนี่ยก็มีความรู้ไว้ดีกว่านะครับยาพวกนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอันตรายขนาดนั้นนะมันเป็นการลดน้ำตาลเฉยๆนี่แหละนะครับทำไมเหมือนขาตอนนอนจนนอนไม่ได้ฮะทำไหมเหมือนขาตอนหนอนจนหนอนไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่าจะพูดสำเนียงฝรั่งหรือเปล่าเป็นเพราะอะไรหาสาเหตุไม่ได้เป็นมาหลายปีผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณตั้งใจจะหมายความว่าอะไรพิมพ์มาใหม่นะครับผมอ่านแล้วไม่เข้าใจนะว่าทำไหมเหมือนขาตอนหนอนมันแปลว่าอะไรถ้าใครแปลให้ผมได้ก็ลองแปลให้ก่อนนะครับ ภูมิคุ้มกัน CD8 จัดการเซลล์ติดไวรัสได้ทุกประเภทหรือเปล่าไม่ทุกประเภทครับเซลล์บางเซลล์มันหลบเลี่ยงได้นะครับมันก็เป็นที่มาของการที่ทำไมว่า EBV มันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตherpes อยู่กับเราตลอดชีวิตแบบนี้เป็นต้นนะครับก้มแล้วปวดหัวข้างซ้ายปวดข้างในจมูกข้างซ้ายคือการอะไรเนี่ยอาจจะเป็นไซนัสอักเสบก็ได้ครับมะเร็งเต้านมควรจะตรวจถึงอายุกี่ปีตรวจไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเวลาเลิกหมอก็จะบอกเองนะครับส่วนใหญ่ประมาณ70กว่าปีนะ หัวกระแทกพื้นต้องสังเกตอะไรบ้างที่น่ากังวลอาเจียนครับอาการอาเจียนอาการปวดหัวแล้วปวดมากจนกระทั่งทนไม่ไหวต้องกินยาเข้าไปแล้วก็ไม่หายปวดพวกเนี้ยต้องไปหาหมอใหม่นะครับแล้วอาการซึมลงหลับแล้วไม่ค่อยตื่นอย่างงี้ต้องไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับหรือแขนขาอ่อนแรงนี่ Alprazolam คือยานอนหลับใช่ครับหลงทางเพราะ GPS เลี้ยวมั่วเลยอืมงั้น GPS บอกทางไหนเราไปทางตรงข้ามกับมันดูนะครับ เมล็ดกาแฟคั่วเข้มไม่มีอันตรายอะไรครับกินได้นะอาหารเสริมช่วยเรื่อง mental health มีจริงหรือเปล่าอาจจะมีแต่ตัวไหนล่ะครับต้องบอกมาเป็นตัวๆนะครับแล้วถามด้วยว่าช่วยเรื่อง mental health เนี่ย mental health อะไรที่ของ mental health นะครับพระจะลดไขมันด้วยนมอัลมอนด์ได้ผลหรือเปล่าไม่ได้ผลนะครับ พระจะลดไขมันได้อย่างเดียวคือยานะครับแล้วก็พระเลือกฉันไม่ได้มีญาติโยมอะไรถวายมาก็ต้องฉันแต่ผมว่าเลือกได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้ญาติโยมไม่ได้มีคนเดียวที่ถวายเขาถวายกันหลายคนแล้วแน่นอนว่าถวายมาทุกอย่างพระไม่มีทางฉันหมดถูกไหมแล้วพระฉันไม่หมดเขาเอาไปไหนก็แบ่งลูกวัดแบ่งเณรแบ่งหมาในวัดอย่างเงี้ยก็ได้ถูกไหมครับก็แปลว่าพระเลือกฉันได้สิ ในบรรดาอาหารหลากหลายที่ญาติโยมถวายมาเราก็รู้อยู่แล้วว่าอาหารตัวไหนที่มันมีไขมันสูงเราก็เลี่ยงซะนะครับไปกินอาหารที่มันอ่าไขมันต่ำหน่อยคาร์โบไฮเดรตสูงมันหวานมันมีกะทิอยู่ในนั้นเราก็เลือกไปฉันอย่างอื่นโอเคแต่ถ้าวันนั้นมันมีแต่กะทิทุกอย่างเลยเราก็เลี่ยงไม่ได้เราก็เป็นแค่วันๆไปถูกไหมครับนั้นพระเนี่ยจริงๆไม่ใช่เลือกไม่ได้นะเลือกได้เพราะว่าทำไมรู้ไหมทำไมผมรู้ล่ะเพราะผมเคยเอาของไปถวายพระไงครับ แล้ววันก่อนผมก็เพิ่งไปวัดที่ Atlanta มามีคนเอาไปถวายพระเยอะแยะผมก็ดูเลยอาหารอะไรมาถวายท่านเลือกฉันได้ครับท่านไม่ต้องฉันทุกอย่างอย่างไหนที่มีปัญหาถ้าท่านจะฉันพอเป็นพิธีมันก็ได้ครับถูกไหมสมมุติว่าพระเป็นความดันโลหิตสูงเป็นโรคไตจะฉันส้มตำได้ไหมก็ไม่ได้โซเดียมมันสูงเดี๋ยวก็แย่ลงนะครับแต่ถ้าไม่ฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวญาติโยมเขาจะเสียใจท่านก็ตักมาสักช้อนเล็กๆช้อนเดียวก็พอแล้ว นั่นถือว่าท่านฉันให้บุญให้พรญาติโยมเรียบร้อยแล้วไม่ต้องฉันทีเดียวเยอะๆเพราะว่าจริงๆคือท่านชอบฉันเยอะๆไม่ได้ถูกไหมครับนั้นอันนี้ส่วนใหญ่จะรู้อยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าพระรูปไหนมาบอกผมว่าพระเลิกฉันไม่ได้เนี่ยผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับเพราะผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ
เห็นด้วยตาตัวเองแล้วก็เคยไปถวายมาเรียบร้อยดังนั้นผมจะรู้ดีนะครับว่ามันทำได้จริงๆนะแต่ถ้าทำไม่ได้จริงก็ต้องใช้ยาแล้วครับนะ Lactobacillus สามารถยับยั้งการสร้างไนโตรซามีนได้หรือไม่ไม่น่าได้ครับเวลาทำงานหนักแล้วฟ้าเหลืองนี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าไม่น่าใช่เรื่องจริงมันน่าจะเหนื่อยเกินไปมากกว่านะครับแต่พวกนั้นเนี่ยโน่นคุณต้องไปทำงานหนักจนกระทั่งแบบคุณวิ่งออกกำลังกายแบบไม่ยอมหยุดเช่นปกติคุณวิ่งได้แบบ500เมตรแล้ววันนั้นคุณวิ่ง10กิโลเงี้ยอาจจะเกิดได้นะครับน้ำหอมที่ว่าหอมใช้ว่ากลิ่น Peony ใช่หรือเปล่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ครับน้ำหอมกลิ่นอื่นก็ได้เหมือนกัน คุณกาสิริขอบคุณที่สนับสนุนมานะครับถามว่า Sleep Score ที่ได้จาก Smart Watch ใช้วัดอะไรได้บ้างหรือเปล่าเช่นคะแนนที่เหวี่ยงขึ้นลงการตื่นระหว่างคืนดูตัวเลขระดับไหนใช้ประโยชน์จากมันได้มันใช้ได้ดีๆอย่างเดียวคือเมื่อคุณมีอาการถ้าคุณมีอาการแล้ว Sleep Score ของคุณมันแย่เนี่ยอันนั้นแปลว่าคุณควรจะไปตรวจแต่ถ้า Sleep Score ของคุณแย่แล้วคุณไม่รู้สึกอะไรเลยตื่นมาก็สดชื่นเหมือนปกตินะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรคืนก่อนก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง นอนไม่หลับแต่อย่างใดระหว่างวันก็ฟังก์ชันได้โดยที่ไม่มีปัญหาอันเนี้ยคุณไม่ต้องเชื่อมันนะครับเพราะฉะนั้น Sleep Score ที่มันมาจากไอ้เครื่องมือวัดต่างๆที่เป็น portable ไม่ว่าจะเป็นแหวนจะเป็นนาฬิกาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเชื่อได้ในกรณีเดียวคือเมื่อคุณมีอาการนะครับแล้วก็ใช้ track ระยะยาวได้เช่นถ้าเกิดคุณมีอาการเมื่อไหร่แล้วมันตรงกับ Sleep Score ที่มันแย่ทุกทีเลยเนี่ย อันนี้คุณจะสามารถบอกได้แล้วว่ามันเกี่ยวข้องกันนะครับแต่ถ้าจะเอามันเป็นสารณะในการเชื่อถือมันเลยเนี่ยคงไม่ได้นะครับอืมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เราอาจจะตอบเฉพาะคำถามที่มันน่าสนใจเท่านั้นเองนะยามเย็นที่นนท์ก็สวัสดีนะครับพ่อสูบบุหรี่วันละ1-2ซองไม่ยอมไปตรวจให้ใส่ CPAP เลยได้ไหมครับก็ถ้าอยากให้ใส่ก็ใส่ได้ครับแต่คุณต้องปรับ CPAP เป็นนะครับแล้วบังเอิญผมจะไม่สอนด้วยว่าปรับยังไงนะครับ เป็นหอบหืดใช้ Symbicort ได้หรือเปล่าได้ครับทานแคลเซียมมากมันจะไปเกาะตามกระดูกมันก็เกาะได้ทุกที่นั่นแหละครับนะจิตแพทย์ให้สังเกตอาการไปเรื่อยๆไม่เป็นไรครับถ้าจิตแพทย์ให้สังเกตอาการก็ทำตามที่เขาแนะนำดีแล้วครับผู้ป่วยเส้นเลือดสมองตีบทานวิตามินอาหารเสริมได้หรือเปล่าได้ครับผมบอกก่อนวัยยังไม่มีอะไรช่วยได้ในตอนนี้เหรอครับถูกต้องครับยกเว้นย้อมผมนะครับกินยา Prenalol 25ตามหมอสั่งมา2 ปีมันมีผลกับตับไหมขนาดน้อยเกินไม่น่าจะมีนะครับ เห็นห้องน้ำแล้วฉี่ราดทุกทีเป็นโรคไหมครับก็เป็นโรคครับนะครับอย่างงี้มันน่าจะโดนเพื่อนแกล้งเนาะใช่ไหมเพื่อนแกล้งก็มาถึงแบบเขียนป้ายห้องน้ำแล้วเดินถือเล่นในห้องอะไรเงี้ยหรือหรือว่าแบบใครไม่ชอบคุณเงี้ยส่ง LINE หาคุณถ่ายรูปห้องน้ำแล้วส่งให้คุณฉี่ราดทันทีหรือเปล่านี่โอ้โฮเนี่ยโหดเกินนะน่าเห็นใจนะครับคุณตังหรือตุ๋งนะครับคือน่าจะคุณน่าจะโชคร้ายมากอะคงโดนเพื่อนแกล้งประจำถ้าเป็นผมไม่ชอบคุณนี่ผมส่งรูปห้องน้ำให้ทุกวันเลยนะครับ ส่งทั้งอีเมลส่งทั้ง LINE ส่งทั้งมีไอจี Instagram อะไรก็โพสต์รูปอย่างเงี้ยให้หน้าห้องคุณฉี่ราดตลอดเวลาน่าสงสารมากแต่มันเป็นโรคครับกรุณาไปรักษาครับรักษาได้นะครับมีวิธีทำให้ Public Speaking ดีขึ้นหรือเปล่าต้องฝึกนะครับวิธีฝึก Public Speaking เนี่ยคือฝึกมองตัวเองในกระจกนะครับหรือมิฉะนั้นก็คุณก็อัดวิดีโอตัวเองนะเดี๋ยวนี้มือถือทุกคนมีอัดได้อัดแล้วดูซิว่าตัวเองพูดแล้วมันเป็นไงนะตลกหรือเปล่าจังหวะจากคนเป็นยังไงท่าทางเป็นยังไงเราจะยุกยิกอย่างงี้อ้ออย่างงี้หรือเปล่านะครับหรือมือไม่รู้จะไว้ไหนดีมือก็อืมขยุกขยิกอย่างเงี้ยนะครับมือคนพูด Public Speaking ถ้าไม่รู้เรื่องทำไม่เป็นเนี่ยเอาไว้งี้ ประสานไว้ตรงเอวแค่นั้นพอนะแล้วก็เลือกใช้ภาษามืออยู่ไม่กี่อย่างพอนะครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จบเลยนะครับเวลาคุณต้องการจะเน้นย้ำคำพูดของคุณพูดอย่างนี้นะครับ
แค่นั้นเลยเน้นย้ำถ้าสุดท้ายเราอยากจะให้มันชัวร์จริงๆอย่างงี้2มือแค่นั้นเลยไม่ต้องทำอะไรมากเอาไว้เฉยๆแต่ถ้าเกิดคุณใช้ไม่เป็นเอาไว้เฉยๆนะครับนานๆทีคุณก็อย่างงี้สักทีหนึ่งแค่นั้นเองนะไม่ต้องยุกยิกชี้โน่นชี้นี่อะไรนะครับมันจะไม่ค่อยดูประหลาดเกินนะครับอืมแล้วก็หัดบ่อยๆนะ หัดบ่อยๆหัดจ้องตาตัวเองในกระจกเพราะมันจะได้กล้าเจอสายตาคนนะครับถ้าเกิดคนที่หัดจ้องตาคนไม่เป็นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาคุณมองปุ๊บคุณลืมทันทีเลยว่าคุณอยากจะพูดอะไรถูกไหมครับหรือคุณมองไปโอ้โฮคนดูเราเป็นหมื่นเลยพูดไม่ได้นะครับนั่นแหละเราต้องหัดนะครับหัดยังไงก็มองตัวเองก่อนเลยครับมันจะได้ทำได้นะครับคุณแ a ง g ิโอ l ล n a อยู่ที่โอซาก้าก็สวัสดีนะครับ ผมใช้ยาสีฟันแบบไหน Stannous Fluoride หรือ Sodium Fluoride ผมไม่เคยดูเลยครับเอาแค่มีฟลูอไรด์ผมก็ใช้แล้วครับยี่ห้อไหนดีไม่ทราบเหมือนกันครับนี่ต้องถามหมอฟันแล้วครับกาแฟแย่งแคลเซียมในกระดูกไหมไม่ได้แย่งครับเนื้อมะพร้าวทำให้ไขมันในเลือดสูงหรือเปล่าถ้ากินปริมาณไม่เยอะเนี่ยไม่สูงเท่าไรนะไม่มีปัญหาอะไรความหวานกับโรคไตถ้าคุณเป็นโรคไตเฉยๆกินหวานได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณกินเยอะก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับฝันร้ายบ่อยๆเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับความกังวลในจิตใจของคุณครับ ไวรัสตับอักเสบบีภูมิคุ้มกันถ้าฉีดแล้วจะมีอยู่ตลอดชีวิตหรือเปล่าแล้วแต่คนครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ตลอดชีวิตงานวิจัยอะไรที่ทำกำจัดเชื้อ HPV ไหมไม่มีครับปัจจุบันไม่สามารถทำได้นะครับฟันเหลืองจากภายในรักษาได้หรือไม่จากภายในคือแปลว่าอะไรครับไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมคือฟันเหลืองจากภายในนะถ้าตัวเนื้อฟันเหลืองจากเช่นคุณกิน Tetracycline ในตอนเด็กอย่างเงี้ยหรือแม่กินอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องรอฟันหลุดไปเลยนะครับ หรือทำ Veneer เนี่ยรักษาได้เลยนะครับเช็กอัปแล้วมีค่าความเข้มข้นเลือดต่ำนี่เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างมีวิธีแก้อย่างไรก็ต้องสาเหตุเนี่ยมันสาเหตุเดียวกับโลหิตจางผมเคยพูดไปแล้วนะโลหิตจางเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างก็ยกตัวอย่างเช่นคุณขาดธาตุเหล็กคุณขาดวิตามิน B12 คุณขาดโฟเลตคุณเป็นทาลัสซีเมียนะครับคุณมีเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะครับคุณเจอพิษของโลหะหนักนะเช่นโลหะหนักประหลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คุณต้องไปตรวจ ถ้าไม่ตรวจเนี่ยเราบอกไม่ได้ว่าทำไมมันเป็นนะครับหรือคุณเป็นโรคเรื้อรังอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นได้นะครับผมยังไม่แต่งงานนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องปกติที่ไม่ได้อยากจะแต่งนะครับปัสสาวะมีกลิ่นกาแฟบ่อยเกี่ยวกับการทำงานของไตไหมเกี่ยวกับการกินกาแฟของคุณนี่แหละนะถ้าเกิดคุณไม่กินกาแฟปัสสาวะจะไม่มีกลิ่นกาแฟเด็ดขาดนะครับรองเท้าออกกำลังกายก็ก็รองเท้าปกติก็ได้คุณจะใช้อะไรก็ได้นะที่คุณใส่แล้วมันสบายอะนิ่มหน่อยแล้วกันนะ ของผมใช้ On อยู่ตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนก็จะใช้ของ Nike แล้วของ Adidas ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ชอบนะชอบตัวไหนใส่ตัวนั้นเลยครับออกกำลังกายเป็นประจำช่วยรักษาหัวใจให้เป็นประจำะแทนการกินยาได้หรือเปล่าไม่ได้ครับการกินยายังเป็นอันดับ1อยู่นะครับเราไม่สามารถเอาอะไรมาทดแทนการกินยาได้นะครับมันต้องกินยาก่อนถ้ามันจำเป็นนะครับ เจอถุงน้ำที่ไตด้านขวา1.3เซนนิ่วที่ไตด้านซ้าย0.6เซนมันเป็นอะไรไหมหมอเขาแนะนำเราว่าอะไรครับเขาบอกไหมว่าต้องทำอะไรถ้าเขาไม่บอกมันไม่ต้องทำอะไรครับแต่ถ้าเขาบอกมันแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าอะไรถ้าบอกมาแค่เนี้ยผมมองว่ามันไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีอะไรที่ต้องปฏิบัติตัวเป็นพิเศษด้วยนะกินน้ำให้มันเพียงพออย่างเดียวทำการปฏิบัติตัวอย่างพื้นฐานที่ผมเคยสอนไปทั้งหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้คงจะทุกคนจำได้แล้วว่าผมจะพูดว่าอะไรนะครับก็ทำตามนั้นนะครับเวลาตอนนอนเมื่อยขาจนนอนไม่ได้ประมาณนี้ถ้าเมื่อยขาเนี่ยก็ไปนวดก่อนเลยนะครับพวกนี้ถ้าทำยังไงก็ไม่หายก็มันหมายความว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยพื้นฐานเราทำหรือยังคุณออกกำลังกายไหมนะครับทานอาหารได้สมดุลหรือเปล่าน้ำหนักมันปกติหรือเปล่ากินอาหารไม่ได้เลือกกินอะไรที่จะทำให้เราตัวอ้วนมากขึ้นนะครับผักอะไรอย่างงี้กินหรือยังนะฮะถ้าไม่กินผักเลยแมกนีเซียมไม่มีก็อาจจะมีอาการแบบนั้นก็ได้นะครับ
หรือการใช้งานของร่างกายของคุณทำท่าทางที่มันไม่ถูกต้องตลอดเวลามันก็ต้องเมื่อยเป็นธรรมดานะครับพวกนี้เราก็ต้องไปหาเหตุนะครับหรือบางคนมีอาการกล้ามเนื้อสลายอันนี้ก็ต้องไปตรวจเหมือนกันตรวจแล้วก็บอกได้อยู่ดีนะว่ามันเป็นไม่เป็นนะครับดังนั้นของพวกเนี้ยนะมันต้องบรรยายอาการให้ละเอียดนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ Berocca แบบเม็ดฟู Berocca คืออะไรครับไม่รู้จักเหมือนกันทานแล้วปัสสาวะเหลืองเข้มไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่ทราบว่า Berocca มันคืออะไรดังนั้นคุณต้องบอกผมว่า Berocca มันคืออะไรเสียก่อนนะครับอยากอ้วนกินข้าวขาวได้หรือเปล่ากินแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอ้วนหรอกครับถ้าจะกินเสริม NR หรือ NMN ดีกว่าเหมือนกันครับเลือกพลังวิเศษได้1อย่างอยากจะได้พลังวิเศษในด้านไหนอืมนั่นสิ พลังวิเศษในด้านไหนผมว่าอยากจะได้พลังวิเศษในด้านโชคครับอยากจะเป็นพลังวิเศษในด้านโชคดีนะดีจนกระทั่งผมอยากจะทำอะไรก็ได้ในโลกนี้เช่นเอ่อวันนี้ผมอยากจะรวยงั้นเราเดินเข้าไปซื้อ Powerball ดีกว่าถูกรางวัลที่1นี่ผมอยากจะให้คุณโชคร้ายผมก็สั่งโชคเลยเฮ้ยไปแกล้งคนนี้หน่อยในฐานะที่มันกวนข้าพเจ้านักหนาเอาไปแกล้งมันเลยนี่มีความเจ๋งเรื่องโชคใช่ไหมครับ คนนั้นมันนิสัยไม่ดีเราก็เฮ้ยโชคนายไปทำให้ไอ้นั่นมันเป็นอัมพาตหน่อยสินี่อย่างเจ๋งเลยใช่ไหมหรือเกรียนคีย์บอร์ดนี่พวกนี้เฮ้ยไอ้โชคนายไปทำให้นิ้วมันใช้ไม่ได้ตลอดชาติหน่อยสิให้มันพิมพ์อะไรไม่ได้เลยเว้ยเออถ้าพิมพ์ไม่ได้แล้วยังหาทางแบบเอาปากพูด dictate แล้วให้มันพิมพ์ได้เฮ้ยไปทำให้มันเป็นใบ้ดินี่โชคอย่างเจ๋งอะใช่ไหมครับหรือเราอยากจะได้บ้านอยู่ที่ทั่วทุกรัฐ เราก็เฮ้ยโชคทำไงก็ได้ให้บ้านมันมาหาเราหน่อยทำให้เราโชคดีมีบ้านทุกรัฐหน่อยเฮ้ยโชคทำให้เราเป็นคนรวยที่สุดในโลกหน่อยเฮ้ยโชคทำให้เราเป็นเจ้าของบริษัททุกอย่างในโลกนี้ดิเนี่ยโชคมันเจ๋งขนาดนี้นะผมอยากมีโชคนั่นแหละครับเฮ้ยโชคทำให้เราเป็นคนอ่านหนังสืออะไรก็จำฉลาดที่สุดในโลกเลยนี่โชคมันก็จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในสมองเราทำให้เราสามารถเก่งขึ้นได้นะครับนั่นแหละขอบคุณคุณ Konnichiwa นะครับที่สนับสนุนมานะครับคุณจีจีด้วยนะครับ ไม่เล่น Deadlift นานลองกลับไปเล่นเมื่อเช้าแต่เล่นผิดท่าตอนนี้งอหลังเลยแล้วเจ็บมากแบบนี้อันตรายหรือเปล่าก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับมันคงไปทำให้กล้ามเนื้อเรามันเคลื่อนไหวผิดที่ผิดทางนั่นแหละมันก็มีอาการขึ้นมาฟังเรื่อง Silent Heart ก็เลยมานั่งคิดว่าตอนนี้ชง Whey Protein เก็บพร้อมกับ Silent Heart แบบนี้มันจะมีผลต่อการดูดซึมหรือเปล่ามีครับมีเรียบร้อยแล้วเลยนะดื่มโซดาเยอะๆมีผลอะไรไหมท้องอืดครับ แต่ก่อนวัยทำงานมีส่วนสูง168แต่พอเกษียณแล้วส่วนสูงหายไปกระดูกอ่อนสึกหมอทำยังไงให้กระดูกไม่สึกทำไม่ได้ครับกระดูกถ้าเป็นกระดูกอ่อนสึกเนี่ยมันไม่ได้เตี้ยลงหรอกครับนี่กระดูกจริงๆกระดูกแข็งเนี่ยมันสึกเลยนะครับมันเสื่อมพวกเนี้ยคุณต้องไปตรวจนะว่าถ้ามีกระดูกมันเสื่อมไปแล้วมวลกระดูกของคุณมันลดลงไปแล้วเนี่ยต้องไปใช้ยาแล้วครับนะไม่มีวิธีที่จะทำให้มันกลับมาปกติโดยไม่ใช้ยา ต่อให้คุณมีวิตามินดีต่ำหรือแคลเซียมต่ำคุณไปกินวิตามินดีกินแคลเซียมมันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมคุณต้องใช้ยาเพื่อป้องกันไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้นะครับเมื่อยขาตอนกลางคืนถ้าไม่นอนก็ไม่เมื่อยลองทำให้อุณหภูมิห้องมันอุ่นขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ลองนวดตัวเองกับเล่นโยคะยืดกล้ามเนื้อก่อนที่จะนอนดูนะครับเผื่อมันจะช่วยได้นะแล้วนอกเหนือจากนี้คือคุณลองกินแมกนีเซียมสัก2 เม็ดก่อนนอนดูอาจจะอาจจะในบางคนช่วยได้แต่ถ้ามันไม่ช่วยเลยก็ไม่ต้องกินก็ได้นะครับ โรซี่ไปกราบพระอาจารย์ไหมเอาโรซี่ไปด้วยนะครับแต่ว่าวันนั้นพระอาจารย์ยุ่งมากนะครับก็ไม่ลูบหัวโรซี่แต่ว่าท่านเอาเนื้อแดดเดียวให้โรซี่กินก็เป็นอาหารเป็นเป็นพรอาหารหมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Turner Syndrome ไม่เคยมีประจำเดือนไม่มีโรคประจำตัวควรหาหมอไหมก็ควรครับปกติเราเป็น Turner เราควรหาหมออยู่แล้วนะครับในนี้มีใครรู้จัก Turner Syndrome มั่ง ถ้าใครเรียนสายวิทย์มาควรจะรู้จักได้นะครับเพราะว่ามันเรียนในชีววิทยา
นะครับน่าจะม6เนี่ยมีเรียนแล้ว Turner Syndrome นะมันเป็นโครโมโซมเนี่ยมันผิดปกติผู้หญิงจะมี X ตัวเดียวแล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่มีนะครับแต่แต่ชีวิตเรามีอะไรวุ่นวายมากกว่านั้นเยอะนะครับ Turner Syndrome ไม่ได้มีแบบเดียวนะฮะมันมี Turner Syndrome แบบเขาเรียกว่า mosaicism หมายความว่าเซลล์บางเซลล์เนี่ยมันเป็น XX และเซลล์บางเซลล์มันเป็น XO นี่เราเรียกว่า mosaicism มันเกิดจากการแบ่งตัวเป็นปกติของตอนที่มันเป็นไข่อยู่นะครับบางเซลล์ก็จะเป็นแบบนั้นบางเซลล์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะก็จะเจอแบบนั้นได้นะครับเป็น Turner เนี่ยมันมีน้ำเหลืองผิดปกติคอเนี่ยเป็นเว็บเน็กเนี่ยเหมือนมีเนื้อเยื่อที่เชื่อมจากคอตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้เลยนะฮะหน้าอกก็จะดูแบนนะแล้วก็พวกนี้มันประจำเดือนอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีนะจะไม่มีลักษณะทางเพศบางอย่างนะครับหรืออาจจะไม่เหมือนแต่แน่นอนว่าควรจะไปตรวจกับหมอพวกนี้มันไม่ได้มีอะไรที่มันอันตรายต่อชีวิตขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นโรคไม่ได้นะครับถูกไหม คือเราเป็นเทอร์เนอร์มันเราก็คือคนคนหนึ่งเราก็เป็นโรคได้หลายอย่างเหมือนเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้ก็เป็นได้เหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะครับดังนั้นก็ควรจะต้องไปตรวจด้วยผมร่วงตอนแก่ทำไงให้ไม่ร่วงมากกว่านี้มีคลิปไปแล้วครับไปฟังคลิปนั้นดูนะฮะลดเซลลูไลท์ที่ต้นขาได้อย่างไรบ้างดูดไขมันอย่างเดียวเลยครับพวกนี้ออกกำลังกายไปมันก็ไม่ได้หายไปไหนเท่าไหร่นะฮะอืม กินข้าวไม่เป็นเวลาจนเป็นปกติไม่เป็นอะไรแต่ตอนนี้มันแสบท้องอาการแบบไหนที่ว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารแล้วก็แบบนี้เนี่ยแหละครับนะแสบท้องเริ่มมีปัญหานะครับสักพักคงจะได้ทำงานแต่ก็ลองรอดูก่อนว่ามีงานอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะว่าตอนเนี้ยผมจะเลือกงานสมัยก่อนบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนแต่ตอนนี้กูจะเลือกงานนะผมจะเลือกงานผมบอกแม่ไปแล้วว่าเราจะเลือกงานคราวนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ทำงานนานที่สุดในชีวิตนะเพราะว่าเราจะเลือกงานแล้วเราจะต้องการงานที่เข้ามาหาเราเองเท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นงานที่เราอยากจะทำเท่านั้นถ้ามันไม่ใช่งานที่เราอยากจะทำเราจะไม่ทำถ้าเราต้องไปขวนขวายหามันเองเราก็จะไม่ทำเช่นกันอันนี้ตรงๆเลยนะครับจนกว่าจะมีเหตุการณ์บีบบังคับว่าเฮ้ยถ้าไม่ทำงานแล้วเราจะไม่มีตังค์ใช้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยว่ากันนะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยกลัวเสียดายความสามารถเราเราไม่ได้เป็นหมอเราไม่ได้เป็นอาจารย์เสียดายความสามารถเสียดายโน่นนี่เขาเสียดายครับแต่เราไม่เสียดายนะคือผมเนี่ยเป็นคนเจ้านายใหญ่ที่สุดในการตัดสินใจอะไรเพื่อตัวเองถ้าเรามีความรู้สึกแบบไหนเราจะทำแบบนั้นนะครับเราไม่ได้อยู่ในภาวะถูกบีบบังคับให้เราต้องทำอะไรสักอย่างดังนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องทำตามประสงค์ของคนรอบข้างเราทำตามเสียงหัวใจตัวเองที่เราต้องการทำนั่นแหละครับดีที่สุด เป็นโรคตับระยะที่2ติดตามทุกปีถ้าเป็นถึงตับแข็งใช้เวลากี่ปีไม่แน่ไม่นอนครับแล้วตับระยะที่2เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมยังไม่เคยได้ยินตับระยะที่2เลยนะเพราะว่าปกติเป็นโรคตับเราไม่ได้มีระยะกันนะครับอืมนั้นต้องบอกว่าที่เขาหมายความว่าระยะที่2เนี่ยมันคืออะไรเช่น Fibrosis ระยะที่2 Steatosis ระยะที่2อย่างนั้นหรือเปล่านะครับอืมแล้วถ้ามันเป็นตัวไหนเป็น Steatosis หรือ Fibrosis นะครับมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราสงสัยเนี่ยเราสอบถามหมอที่เขาตรวจเราไปเลยตรงๆก็ได้นะเพราะว่าเขาน่าจะมีข้อมูลที่มันเป็นภาษาทางการแพทย์ที่มันถูกต้องมากกว่าให้ผมเดาเอาเองนะฮะดื่มน้ำลงร่างกายดูดซึมน้ำประเภทไหนก็น้ำที่เข้าไปนั่นแหละนะน้ำปกตินี่แหละถ้าเครื่องดื่ม Zero Sugar ทานบ่อยจะมีผลเสียต่อร่างกายไหมครับมีครับน้ำตาลเทียมมีผลเสียต่อร่างกายซึ่งผมเคยทำคลิปไปอีกแล้วมันมีผลเสียยังไงไปดูตามคลิปนั้นนะครับประสาทหูเสื่อมรักษาไม่หายแล้วมีวิธีแก้ไหมมีครับใส่เครื่องช่วยฟัง สัมภาษณ์ได้งานแล้วส่วนใหญ่ก็ให้รีบกลับไปทำงานช่วยเขาแก้ปัญหาเลยหรือให้รีบไปรับไม่ตอบเพราะผู้ช่วยขี้เกียจทำต่อแล้วอือันนี้ไม่แน่ใจแล้วแต่เลยนะครับวันนี้มานอนโรงพยาบาลรอเจาะตับพรุ่งนี้ตอน9โมงขอกำลังใจด้วยอ่าก็ขอให้การเจาะตับผ่านไปด้วยดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นไม่มีเลือดออก
แทรกซ้อนนะครับแล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างเร็วไวเจาะออกมาก็ขอให้มันไม่เจออะไรที่มันเป็นอันตรายถ้ามันมีอะไรที่เป็นปัญหาก็ขอให้มันมีทางแก้นะครับทางแก้นั้นขอให้ตับกลับไปสู่ปกติได้อืมก็สามารถอวยพรได้ประมาณเท่านี้นะครับผมก็ไม่ได้มีวุฒิอะไรสูงส่งมากขนาดที่จะอวยพรคนได้นะครับถ้าจะอวยพรจริงๆผมแนะนำว่าลองปรึกษานี่ญาติผู้ใหญ่ดีไหมเขาน่าจะมีความแก่กล้าทางตบะมากกว่าผมที่จะอวยพรให้คุณได้นะครับแต่ยังไงถ้าถามผมก็ ขอให้มันเป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับวาจาผมเนี่ยไม่รู้จะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะแต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้นะฮะจำชื่อเฉพาะไม่ค่อยได้เป็นเพราะอะไรมีวิธีจำหรือเปล่าเช่นคนเกาหลีออกเสียงคล้ายๆกันอ๋อมันต้องพูดบ่อยๆครับมันจะได้จำได้นะครับคือทำได้คือการใช้มันบ่อยๆเท่านั้นเองนะครับไม่มีวิธีอื่นแล้วอะนะครับวิตามิน D3 ควรซื้อแบบ KU ไม่เกิน 4,000 ใน International Unit ถ้าเกิดว่าคุณไม่ตรวจนะครับ ต้องเลือกแบบมี K2 ไม่จำเป็นต้องเลือกแบบมี K2 นะครับแต่คุณอยากจะเลือกแบบมี K2 ก็ได้ครับขอบคุณคุณพริมนะครับส่งน้ำหอมมาให้นะครับตามข้อนิ้วบวมและเจ็บเพราะอะไรตอบไม่ได้ครับมันมีหลายสาเหตุคุณเป็นเกาต์ก็ปวดบวมได้คุณเป็นรูมาตอยด์ก็ปวดบวมได้คุณมีน้ำในข้อก็ปวดบวมด้วยคุณมีโรคผลึกผิดปกติอย่างอื่นในข้อก็ปวดบวมได้เช่นกันคุณไปกระแทกอะไรก็ปวดบวมได้คุณโดนแมลงกัดก็ปวดบวมได้นะครับดังนั้นควรจะไปตรวจครับนะฮะให้บอกมาแบบนี้เราตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ จุกแน่นคอหายใจไม่อิ่มเป็นอะไรได้บ้างไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าอาคำถามพวกครอบจักรวาลอีกแล้วนะกรดไหลย้อนเป็นได้เป็นโรคหัวใจเป็นได้เป็นโรคปอดเป็นได้เป็นโรคหอบหืดเป็นได้นะครับเป็นโรคพังผืดในปอดก็เป็นได้เหมือนกันมีอะไรกระแทกในทรวงอกก็เป็นได้นะครับเป็นโรคหลอดตัวหูรูดหลอดอาหารมันมีการหดเกร็งก็สามารถเป็นได้เหมือนกันมีโรคซี่โครงอ่อนอักเสบก็เป็นได้เหมือนกันกล้ามเนื้ออักเสบก็เป็นได้กล้ามเนื้อเป็นกระทิวก็เป็นได้นะครับ หรือไปสูดดมสารที่มันระคายเคืองปอดก็เป็นได้เหมือนกัน มีริ่มเลือดอุดปอดข้างในนั้นก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ เป็นไงล่ะนี่แหละเป็นอะไรได้ถามเราเราก็ตอบไปหมดแล้วนะครับมันเป็นอย่างอื่นได้อีกไหมได้ครับดังนั้นเนี่ยเวลาไปหาหมอเนี่ยสิ่งที่หมอเขาเรียนกันก็คือการซักประวัติซักอาการมันต้องเล่ามาให้ละเอียดที่สุดถ้าคุณบอกแค่ว่าจุกแน่นคอหายใจไม่อิ่มเป็นอะไรได้บ้างก็จะเจอคำตอบแบบเมื่อตะกี้นี้นั่นแหละนะครับมันต้องเข้าใจว่าจุกแน่นในคอเป็นตอนไหนเป็นนานเท่าไรนะครับแล้วมันทำยังไงถึงจะหายมีช่วงเป็นหายๆไหม แล้วมีอะไรที่ทำให้มันเป็นมากขึ้นอะไรที่ทำให้มันเป็นลดลงนะครับท่ายืนกับท่านอนมีอาการแตกต่างกันหรือเปล่ามีอาการอย่างอื่นไหมก่อนหน้านี้มีการเจ็บป่วยอะไรบ้างยาที่กินอยู่มีอะไรอยู่บ้างนะการออกกำลังกายใช้ชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างนี่เราก็ต้องรู้มันให้หมดนะครับไม่งั้นเราก็ไม่รู้จะตอบอะไรนะครับยาแก้แพ้ซื้อตามร้านขายยาทานต่อเนื่องเป็นปีมีผลข้างเคียงอะไรไหมขึ้นกับชื่อของยาที่กินครับถ้าเป็นถ้าเป็นพวกClass 1หรือเป็น Generation 1ของ Antihistamine เนี่ยมีผลต่อสมองถ้าคุณกินระยะยาวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Second Generation ขึ้นไปคือกินแล้วไม่ค่อยง่วงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับอืมภูมิแพ้ผื่นการรักษาหายหรือเปล่าก็ถ้าเกิดคุณไม่เจอสิ่งที่แพ้เนี่ยคุณก็หายนะครับดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณแพ้อะไรถ้านานแล้วยังไม่รู้ว่าแพ้อะไรเนี่ยแนะนำว่าไปเจอหมอภูมิแพ้ให้เขาตรวจผิวหนังดูเลยว่าตรวจเลยว่ามันแพ้อะไรกันแน่เราจะได้หลีกเลี่ยงได้ถูกต้องนะครับ อืมน้องชายมีแน่นหน้าอกจึงแอดมิตขั้นทันหันตอนนี้หมอเจาะท่อที่ปอดให้แล้วดูหน้าต้องดูประมาณ2-3วันเป็นอะไรมากไหมถ้างั้นแสดงว่าปอดมันต้องแตกนะครับก็น่าจะมีอาการปอดแตกแล้วก็ลมรั่วนะครับอันตรายมากไหมก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่ทำให้ปอดมันแตกตั้งแต่แรกนะครับตรงเนี้ยก็ต้องไปสอบถามคุณหมอเขาดูนะครับเพราะว่าถ้ามีประวัติแค่เนี้ยมันตอบอะไรไม่ได้เลยว่าเป็นอะไรนะครับ ยาสีฟันใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มีฟลูออไรด์ถ้า6ปีขึ้นไปใช้ 1,500 ppm ผงขัดยาสีฟันละเอียดไม่หยาบอืมเราก็ต้องหายี่ห้อแบบนั้นมานะครับแต่ผมไม่เคยดูเลยนะว่ามีฟลูออไรด์กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไรยังไงนะครับผ่าตัดกระเพาะลดความอ้วนได้ยั่งยืนแค่ไหนครับปีเดียวครับอืมเดี๋ยวก็อ้วนอีกนะครับถ้าพวกหยุดปากตัวเองไม่ได้เนี่ย
มันจะอ้วนอีกในปีที่2นะครับคุณจะผอมลงแค่ปีเดียวคุณลองสังเกตดูก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาผ่าตัดลดความอ้วนน่ะในโปรแกรมใหญ่ๆที่เขาต้องการให้ได้ผลดีเขาจึงมีข้อกำหนดไว้ก่อนว่าก่อนที่คุณจะผ่าตัดลดความอ้วนคุณต้องลดลงมาได้เองด้วยตัวเองก่อนลดลงมาได้หลายเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำไปนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะผ่าให้เลยนะครับบางคนเขาไม่ผ่าให้เลยนะเพราะเขารู้ว่าผ่าไปเดี๋ยวไอ้นี่ก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมนะครับ นมที่มีการเอาแลกโตสออกแล้วจะมีสารอาหารเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนเดิมครับแนะนำการถ่ายภาพวิทยากรเวลาพูดอย่างไรให้ท่านดูดีอ้าวผมจะไปรู้ได้ไงผมไม่ใช่ช่างภาพเสียหน่อยแหมอย่างงี้ผมว่าคุณน่าจะไปถามพวกที่เขาถ่ายรูปนักคนรับปริญญามั้งใช่ไหมครับเฮ้ยผมเป็นหมอนะไม่ใช่เป็นช่างภาพเสียหน่อยเออจะถ่ายไงให้ดูดีก็เอาไงดี แต่ผมมีวิธีหนึ่งแหละที่ทำให้มันดูดี คุณเข้าไปใกล้ๆเขานะถ่ายมันออกมาให้ชัดๆหลังจากนั้นเอาไปเข้าแอปแล้วก็แต่งในแอปให้มันหล่อๆแค่นั้นแหละจะหล่อจะสวยอะไรแต่งเลยนะครับคุณมีแค่แอปเดียวคุณก็แต่งได้ตลอดชาตินะคุณถ่ายออกมายังไงก็ได้นะแต่ขอให้มันถ่ายชัดแค่นั้นคุณก็แต่งได้แล้วครับนี่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณถ่ายภาพวิทยากรเวลาการพูดได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ่ายมาหลายๆภาพนะจะได้มีหลายแอกชันหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะมีหน้าตานิ่งๆอยู่หน้าเดียวใช่เปล่า คนวิทยากรการพูดเขาอยากจะเห็นตัวเองในท่าทางที่กำลังจะพูดอะไรสักอย่างอยู่เลยแบบยกมืออะไรอย่างเงี้ยอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ่ายใกล้ถ่ายซูมถ่ายมาหลายๆมุมเลยถ่ายจากหลังห้องหน้าห้องนะครับถ่ายให้เห็นคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาหลายๆมุมแล้วกันแต่ถ่ายให้มันชัดแล้วก็เข้าแอปนะครับน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ผมว่าคุณถามคนที่เขาถ่ายรูปเก่งๆดีกว่าไหมผมไม่ได้เป็นเซียนด้านการถ่ายรูปเสียหน่อยนะครับ เบโ o กาวิตามิน A, C, E ละลายน้ำเม็ดฟูถ้า A, C, E ไม่ควรจะทำให้ปัสสาวะเหลืองครับปัสสาวะเหลืองแค่มีวิตามิน B ตัวเดียวที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นได้นะครับถ้างั้นแสดงว่ามันเหลืองจากอย่างอื่นแล้วล่ะไม่เกี่ยวอะไรกับตัวนี้นะครับเหมือนตั้งแต่เด็กทำให้เด็กไม่สูงจริงหรือเปล่าไม่จริงครับขาดสารอาหารอย่างหนึ่งเป็นสาเหตุทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวจนเสียชีวิตได้หรือไม่ได้ครับเจอโดราเอมอนจะขอของวิเศษอะไรจากโดราเอมอนขอกระเป๋าวิเศษมาแน่นอนต้องขอกระเป๋าวิเศษมาสิครับ ลูกศิษย์ผมรู้ไหมว่าผมทำยูทูบรู้ครับบางคนก็มารู้ทีหลังด้วยนะผมยังชอบแกล้งคนเหมือนตอนเป็นเด็กไหมไม่ค่อยแล้วครับร่างกายเราถูกสร้างมาเพราะโชคของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับคือเพิ่งกดไหลย้อนทำให้หยุดยา Pantoprazole เช้าเย็นนะอาการกำเริบหนักกว่าเก่าต้องทานต่อเนื่องต่อไปทานต่อเนื่องต่อไปครับ คือกรดไหลย้อนเนี่ยคุณต้องทานยาต่อเนื่องนะแล้วก็ต้องปรับพฤติกรรมอย่างที่ผมเคยทำคลิปมาแล้วปรับพฤติกรรมนี้ต้องปรับให้ได้ตลอดชีวิตด้วยปรับอย่างเคร่งครัดด้วยไม่ใช่แบบเฮ้ยปรับแบบอันนี้บ้างอันนั้นบ้างเดี๋ยวลืมบ้างไม่ได้บ้างคนส่วนใหญ่100ทั้ง100อะที่ผมถามมาแล้วก็ไม่หายสักทีเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณปรับพฤติกรรมไม่เต็มที่หรือบางทีลืมบางทีไม่รู้ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันมีอาหารบางประเภทเนี่ยที่คุณกินแล้วสามารถทำให้กรดไหลย้อนเพิ่มขึ้นได้แล้วก็ไม่รู้ตัว นะครับอย่างเช่นบางคนบอกโอ๊ยฉันชอบกินมะเขือเทศจังเลยคิดว่ามะเขือเทศมันดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคุณไปอ่านหรือเปล่ามะเขือเทศทำให้กรดไหลย้อนได้ไหมได้แล้วยังกินมะเขือเทศใช่แต่กินเพราะว่าไม่รู้ไงดังนั้นคุณเนี่ยมีหน้าที่ต้องรู้ว่าอาหารอะไรที่กระตุ้นทำให้กรดไหลย้อนได้บ้างไปอ่านมันเสียแล้วก็ไปดูด้วยว่าคุณกินอยู่หรือเปล่าถ้ากินอยู่ก็จำเป็นจะต้องหยุดกินนะครับโดยเฉพาะเมื่ออาการเยอะจะมาต่อรองว่าขอกินนิดหนึ่งได้ไหมทำยังไงให้กินได้ กินกาแฟได้ไหมก็คุณก็ดูแล้วกันว่าอาการของคุณมันแย่แค่ไหนถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจว่าผมตอบอย่างงี้ก็ได้คุณก็กินกาแฟนิดหนึ่งได้ไหมผมก็บอกถ้างั้นคุณเป็นกรดไหลย้อนนิดหนึ่งได้ไหมอาคุณยอมรับได้หรือเปล่าถ้ายอมรับได้กินต่อไปนะครับแต่ยิ่งไหลย้อนบ่อยเท่าไรเนี่ยโอกาสหายมันจะยิ่งลดลงมากเท่านั้นนะครับ Triglyceride HDL ของผมขอทราบได้ไหมผมก็จำไม่ได้แล้วอะครับแต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้ง2ตัวนะครับ เส้นบางๆระหว่างความฉลาดและความบ้ามีจริงหรือเปล่า มันน่าจะอยู่ที่นิสัยมากกว่านะครับคำก้อนใต้ชายโครงขวาแล้วหมอบอกว่าเป็นก้อนที่ตับย้อนมาแบบนี้เจอได้ปกติไหมน่าจะถามหมอเขาสินะครับเออ
ถามหมอเขาก็ตอบได้แล้วเพราะเขาเป็นคนคำอยู่ตอนนั้นนี่นาถามผมไม่ได้เป็นคนคำผมจะรู้ได้ยังไงว่ามันปกติไม่ปกติเพราะมันต้องคลำลักษณะของเนื้อตับที่มันออกมาอะปกติมันไม่ควรจะคำได้หรอกถ้ามันคำได้คงจะแบบแค่ขอบบางๆนิดหน่อยซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่นะครับนั้นต้องถามคุณหมอว่าขอบเรียบขอบยื่นมาแค่ไหนกี่เซนนะครับมีขรุขระมีตุ่มอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับดื่มแร่แทนน้ำเปล่ามีผลอะไรไหมก็เสียตังค์เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับโหนบาร์ไม่ต้องยกขาขึ้น ช่วยทำให้หลังไม่ค่อมจะช่วยเพิ่มกล้ามแขนด้วยหรือเปล่าครับก็มีส่วนด้วยนะครับทำไมการตรวจ Sleep Test ถึงมีความแม่นยำเพราะว่าเขาใช้เครื่องมือที่มันแม่นยำครับพระอาจารย์เมตตาโรซี่นี่ทำท่าหมุนนิ้วมือบริหารฮะบริหารสมองให้ดูเรียนรู้ทำตามผมอ๋อมันมีคลิปนะครับก็ลองไปดูในคลิปนั้นดูนะครับผมเคยทำให้ดูไปแล้วปวดฉี่มากๆทำไมรู้สึกหนาวและขนลุก ก็สงสัยอะไรประหลาดๆทำไมเนี่ยนะปวดฉี่ก็ไปฉี่สิจะอั้นไว้ทำไมนะครับถ้าอยากถ้ารู้สึกหนาวแล้วขนลุกคุณก็ลองนี่สิลองไปอยู่ในประเทศไทยนะแล้วก็คุณจอดรถไว้ที่ลานจอดรถกลางแจ้งให้มันร้อนปล่อยไว้งั้นน่ะสักแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วจากนั้นคุณอั้นฉี่ให้เต็มที่แล้วคุณไปนั่งในรถผมว่าคุณจะไม่หนาวอืมผมว่าคุณจะไม่หนาวนะอืม น้ำผลไม้100%ของยี่ห้อดังจะ100%จริงหรือเปล่าตอบไม่ได้ครับคุณต้องมีหน้าที่ไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเองว่ายี่ห้อไหนมันมีอะไรอยู่ในนั้นนะครับทำอย่างไรงานหรือโอกาสที่ดีที่สุดจะเข้ามาหาเราทำถูกค้นพบในโอกาสที่ดีนั้นก็ต้องทำตัวให้มันโดดเด่นครับได้แค่นั้นเลยถ้ามันไม่เข้ามาผมก็ไม่สนใจครับคือก็ไม่ทำก็ได้นะครับกล้ามเนื้อช่วงบ่าอักเสบดีตึงมากตอนนี้กินยาบรรเทาอยู่ออกกำลังกายแบบเวตเทรนนิง lower body ได้ปกติหรือเปล่าถ้าตอนทำอะมันไม่เจ็บก็สามารถทำได้ครับ คนเผือกเป็นความผิดปกติถือว่าพิการไหมไม่ถือว่าพิการครับไม่ได้ถือว่าพิการอะไรนะเพราะว่ามันก็เหมือนคนธรรมดาแค่สีผิวไม่มีเท่านั้นเองแต่ถ้ามันเผือกไปจนถึงตาเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นคนพิการได้เพราะบางโรคเนี่ยเช่น Hermansky Pudlak เนี่ยเป็นคนเผือกแล้วก็ตาเนี่ยจะมีปัญหาด้วยพวกนี้ก็ถือว่าพิการทางสายตาด้วยนะครับตื่นมาพร้อมกับทักษะที่เยี่ยมมาก3อย่างอยากจะเก่งขึ้นด้านไหนก็ด้านโชคเนี่ยแหละครับด้านเดียวก็เอาทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วนะครับถูกไหม ด้านโชคด้านสมองคือถ้าไม่เอาโชคก็เอาอย่างอะไรที่เป็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมหน่อยก็แน่นอนทางด้านสมองครับทางด้านสมองทางด้านความสามารถทางร่างกายทางด้านจิตใจครบเซตสมองถ้าฉลาดมีสติรับรู้เท่าทันทุกอย่างคิดทางแก้ปัญหาในเวลาที่คนอื่นเขาคิดไม่ได้แล้วความฉลาดมีปัญญาแบบไม่สิ้นสุดอย่างงี้คุณก็เก่งที่สุดในโลกแล้วครับถูกไหมจะทำอะไรก็ได้นะคุณอยากจะเล่นหุ้นให้เก่งที่สุดในโลกคุณก็เล่นได้เลย นะครับถ้าสมองฉลาดสักอย่างเนี่ยจบแล้วและแค่นั้นก็ถ้าจิตใจของคุณมั่นคงดุจขุนเขาไม่ใช่ขุนเขาธรรมดานะครับเป็นขุนเขาบนดาวอังคารที่มันใหญ่ที่สุดนี่เป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี่ต้องแบบนั้นเลยนะขุนเขาแบบธรรมดาๆก็ไม่ใช่ต้องเป็นขุนเขาสุดยอดนะก็จิตใจแข็งแกร่งดันหินผาโดนอะไรก็ไม่ไหวติงนี่เราก็รู้ทุกอย่างก็ดีนะครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงแบบไม่มีที่สิ้นสุดครบ3อย่าง นี่ก็เป็นสุดยอดแล้วครับนมวัวเกี่ยวกับภูมิแพ้หรือเปล่าออกกำลังกายนอนเยอะไม่เป็นมานานกลับมากินนมวัวแล้วเหมือนภูมิแพ้กลับมาคุณลองหยุดกินแล้วถ้ามันหายก็ใช่ครับแต่ถ้าหยุดกินแล้วไม่หายก็ไม่ใช่นะครับอันเนี้ยเป็นหลักการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ง่ายมากซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับอเมริกาใช้เอไอมาใช้ในการวินิจฉัยโรคบ้างหรือเปล่าไม่ค่อยมีอะแต่มันก็มีคนใช้เหมือนกันนะครับตรวจเลือดมาค่า Uric 9มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมครับพยายามทานไก่ให้น้อยลงไม่ได้ทานไก่ให้น้อยลงต้องแทบไม่ทานเลยด้วยครับ
เครื่องในนะเครื่องในลดลงเลยเครื่องในเนื้อแดงแต่ว่ากินปลาได้นะครับกินปลาได้แล้วก็พวกผักทอดยอดทั้งหลายแหละคือยังกินได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดกินมากแล้วมันสูงขึ้นกว่าเดิมก็ต้องเลี่ยงมันหน่อยนะครับ ถ้าต้องสอนหรือให้ความรู้ต่อหน้าคนเยอะๆ การทำพวกสื่อนำเสนอเช่นสไลด์ PowerPoint จะช่วยทำให้เรามั่นใจหรือช่วยให้มีสติมากกว่าหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าคนทำมันทำออกมาในรูปแบบไหนถ้าเราทำ PowerPoint ออกมาแล้วต้องมานั่งดูตาม PowerPoint แล้วอ่านตาม PowerPoint ทุกบรรทัดอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือไร้สาระมันทำให้ยิ่งเบื่อน่าเบื่อใหญ่นะครับ PowerPoint ที่ดีเนี่ยมันควรจะ1สไลด์เล่าได้หลายเรื่องนะครับไม่ใช่มีจำนวนสไลด์เยอะๆแล้วมันจะดีสไลด์ยิ่งเยอะคนดูมันยิ่งเบื่อยิ่งไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะครับ หน้าเดียวควรจะมีหลายๆอย่างที่เล่าได้โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณมีรูปภาพอะไรสักอย่างที่เอาทุกอย่างยัดไว้ในหน้าเดียวได้เนี่ยก็จะดีคุณสามารถอธิบายได้หลายอย่างนะครับแล้วเวลาอธิบายเนี่ยไม่ใช่คุณต้องหันไปมองแล้วก็มองอ่านตามนั้นอันนี้ก็ไม่ดีแน่นอนนะครับข้อเสียของ Nielsen Fund Obligation มีอะไรอยากมี Live Quality ที่ดีฮะมันเกี่ยวอะไรกับ Live Quality ที่ดีถ้าทำ Nielsen Fund Obligation ตอนแรกคุณก็จะมีการกลืนที่มันมีความผิดปกติได้กลืนลำบากกลืนไม่ลงได้ในระยะแรกแต่หลังจากนั้นมันก็จะปกติได้นะครับ แล้วก็มีแค่นี้แหละนะมีแค่นี้เลยไม่มีอะไรที่มันเป็นปัญหาระยะยาวนะครับมีแค่ปัญหาระยะสั้นอย่างเดียวดังนั้นก่อนที่คุณจะทำ Decent Fund Obligation ได้อะถ้าให้ถูกต้องจริงคุณต้องทำ manometry เพื่อให้แน่ใจว่า esophagus ของคุณมี motility ที่ปกตินะครับถ้าเป็น esophageal dysmotility ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขึ้นอยู่กับ esophageal reserve นะครับถ้า reserve มันดีคุณก็สามารถทำ decent ได้นะครับแต่ถ้า reserve ไม่ดีคุณทำไม่ได้นะครับ เป็นวิธีการรักษา reflux ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือทาน Nissen เนี่ยนะครับมาห้างมินิโลตัสก็ดีนะครับผิวหนังที่แตกลายเป็นสีขาวตรงบั้นท้ายจะหายได้ไหมอันนี้ไม่หายครับขอบคุณคุณอาทีนานะครับที่สนับสนุนมานะฮะถ้ากินนมวัวแล้วเกิดอาการตดขึ้นแล้วมีท้องเสียทุกครั้งแสดงว่าเกิดการแพ้นมวัวใช่ไหมครับไม่ใช่แพ้นมวัวครับนี่เขาเรียกว่าอาการที่คุณไม่มีเอนไซม์แลคเตสนะครับทำให้ไม่สามารถย่อยแลคโตสในนมได้คุณอยากจะกินนมวัวต่อได้ก็ทำได้นะครับถ้าเกิดคุณเลือกกินนมที่มันไม่มีแลคโตสนะครับหรือคุณจะกินเอนไซม์แลคเตสแบบเม็ดเข้าไปก่อนที่คุณจะกินนมก็ได้นะครับ เรียนปี2เรียนมหาวิทยาลัย2ปีกว่าตอนนี้อยากซิ่วเพราะว่าเพิ่งค้นพบตัวเองไต่ตรองมานานจนมั่นใจปัญหาคือจะจัดการกับครอบครัวอธิบายกับเขายังไงไม่อยากให้เขาผิดหวังก็ไม่เป็นไรครับคือความผิดหวังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในหัวเขามันก็เกิดนะครับเราสามารถทำได้ดีตรงที่เราอธิบายว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนะครับแล้วก็เน้นไปที่ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันต้องการอะไรนะต้องเน้นตรงนี้เลยนะ เราไตร่ตรองคิดมาดีเราก็ต้องคิดในหัวว่าคำถามที่เขาจะถามเราเนี่ยคืออะไรแล้วก็เตรียมคำตอบไว้ด้วยว่ามันจะเสียเวลาไหมนะครับมันจะเสียเวลาจะไปได้รอดหรือเปล่านะครับแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเรากระโดดไปอีกคณะหนึ่งเราจะใช่คณะที่เราต้องการแน่ๆไม่ใช่ว่าเราเรียนไป2ปีแล้วอยากซิ่วอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นเราต้องเตรียมคำตอบตรงนี้ไว้ว่าทำไมคณะอีกอันหนึ่งจึงตอบโจทย์ของเรามากกว่าคณะในปัจจุบันนี้เนาะ ก็ต้องถามให้แน่ใจต้องเอาให้ชัวร์ก่อนเลยอะถ้าคุณตอบข้อนี้ได้เคลียร์ได้ชัวร์เนี่ยขั้นต่อไปคือเราต้องทำตามในสิ่งที่เราต้องการนะครับคำหนึ่งที่ผมจะใช้เปรียบเทียบก็คือว่าโอเคอายุของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันกี่ปีอืมแล้วอายุที่เราจะใช้ทำงานได้มันทำงานได้กี่ปีใช่ไหมบางคนบอกว่า65เกษียณใช่ไหมครับคุณหายไป2ปีเนี่ยทำให้คุณรายได้หดหายไปขนาดนั้นเลยหรือเปล่า เออบางทีการถอยเพื่อก้าวกระโดดที่มันไกลขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังดันด้นมุ่งไปในทางที่มันไม่ถูกต้องสำหรับชีวิตเนี่ยมันจะมาถอยทีหลังแล้วกระโดดใหม่มันก็ไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นถ้าจะถอยเนี่ยก็ถอยตั้งแต่ตอนนี้จะดีที่สุดมันดีแล้วแหละที่คุณรู้ตัวเร็วไม่ใช่รู้ตัวช้านะครับวิตามินที่ซื้อที่ Costco ดีไหมก็เหมือนกับทุกๆวิตามินที่ผมอธิบายไปนี่แหละครับ
มีการชักตรวจว่ามีเนื้องอกสมองด้านขวาตอนนั้นเดินงนเงินเซพูดช้าอ่นัดผ่าตัดวันที่1กลัวฟื้นมาแล้วจำคนที่เรารักไม่ได้ถ้ากลัวก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลที่จะกลัวนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะบางทีความกลัวถ้ามันสมเหตุสมผลคุณกลัวได้ครับคุณกังวลได้ถ้าคุณไม่กังวลคุณไม่กลัวเลยเนี่ยประหลาดนะคุณอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้ถ้าคุณไม่กลัวเป็นหุ่นยนต์ก็ได้ดังนั้นที่คุณยังกังวลกลัวเนี่ยยังถือว่าคุณเป็นคนที่มีชีวิตจิตใจมีความเป็นมนุษย์อยู่นะฮะนั้นจงมั่นใจนะครับว่าสิ่งนี้มันคือความปกติของคุณเองนะครับอืม เดี๋ยวคุณคนคนที่คุณรักเนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้คุณมันจำเขาได้เองนั่นแหละนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับงาดำกับแคลเซียมเม็ดตัวไหนดีกว่ากันตัวไหนก็ได้ที่คุณชอบครับอ้อไอ้พวกสกัดทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณไปดูได้ว่ามีแคลเซียมกี่มิลลิกรัมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณสกัดออกมาแล้วมีแคลเซียมอยู่5มิลลิกรัมเนี่ยและไอ้เม็ดแคลเซียมคุณกินเข้าไปมัน500มิลลิกรัมแน่นอนว่าไอ้เม็ดแคลเซียมก็ต้องเยอะกว่าแง่ๆอยู่แล้วนะครับงั้นคุณต้องไปดูด้วยว่างาดำสกัดของคุณเนี่ยมีแคลเซียมอยู่เท่าไรนะครับ น้ำย่อยขึ้นมาที่คอรู้สึกเปรี้ยวแสบเป็น2ปีเป็นครั้งเดียวแบบนี้ถือเป็นกรดไหลย้อนแบบที่คนอื่นกังวลหรือไม่ใช่ครับนั่นคือกรดไหลย้อนการรับประทาน B-Rocca ชนิดเม็ดฟูทำให้ปัสสาวะเป็นเหลืองโดยเพราะโดยทั่วไปวิตามิน B2 อ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่ามี A, C, E ตอนนี้มีบอก B แล้วนะนี่ก็อย่างงี้แหละแหมถ้ามันสีเหลืองชัวร์ก็มันเป็นวิตามิน B แน่ๆอยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้มีวิตามิน B อยู่ในนั้นเนี่ยคุณก็ไม่มีทางปัสสาวะเหลืองยกเว้นว่าคุณไปทำอย่างอื่นมามากกว่านะครับ ตอนเป็นนสพเคยอ่านหนังสือมากสุดวันละกี่ชั่วโมงน่าจะ10ชั่วโมงนะครับคนอายุยืนกับคนสุขภาพดีอะไรดีกว่ากันแล้วแต่คุณคิดแล้วกันนะครับผมว่าสุขภาพดีมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถเดินเหินได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนอายุยืน120ปีแต่ไอ้40ปีหลังของคุณนี่อยู่บนเตียงตลอดเวลาคุณจะเอาเปล่าล่ะนะหุ้นมีกลโกงมากมายไม่เหมาะสมกับนักวิชาการก็ไม่แน่หรอกครับ ซื้อ CPAP จากบริษัทโดยไม่ตรวจ Sleep Test พนักงานจะดูแลให้ตลอดใช่หรือเปล่าก็ดูแลให้ตลอดนะครับอืมแต่มันมีแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเริ่มมีกฎหมายมาแล้วว่าถ้าไม่ถ้าหมอไม่สั่งเราจะขาย CPAP ไม่ได้ผมไม่รู้ว่ากฎหมายข้อนี้มันออกหรือยังถ้ามันออกแล้วก็ซื้อโดยตรงที่ไม่ตรวจไม่ได้แล้วครับนะต้องให้หมอเป็นคนสั่งแต่ถ้ายังไม่ออกก็สามารถซื้อได้นะครับ กินน้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าววันละ1ลูกเกือบปีแบบแกะจากลูกเลยไขมันไม่ขึ้นก็ดีครับถ้ามันไม่ขึ้นก็กินต่อนะครับบุคลิกการพูดที่มีเสน่ห์มากๆ3คนที่จะเอามาเลียนแบบโอบามาครับอืมผมว่าคนเดียวเหลือเกินแล้วนะครับนะถ้าคุณถ้าคุณพูดได้อย่างโอบามาคุณก็จบแล้วครับชนะทุกคนในโลกนี้เรียบร้อยแล้วครับรักษาโรคด้วย Stem Cell ไม่ได้ผลครับไม่ต้องใช้เลยนะครับอืม เป็นโรคปอดเลี้ยงน้องหมาเป็นทาสหมาอยู่ในห้องเดียวกันมีผลระยะยาวไหมถ้าเกิดว่าเป็นโรคปอดแล้วมันแพ้ขนหมาก็มีปัญหาได้ครับการฉีด Jynneos เพื่อป้องกันฝีดาดลิงทำให้เกิดแผลเป็นที่บริเวณที่ฉีดไหมไม่ครับใครเกิดก่อนไก่ก็เนาะกินสเตียรอยด์แล้วนอนไม่หลับก็เป็นปกตินะครับปรึกษาการใช้ยานอนหลับไหมก็ขึ้นอยู่กับคุณต้องกินสเตียรอยด์ไปนานเท่าไรถ้ากินไปนานๆเนี่ยมันจะชินเองเดี๋ยวมันก็หลับเองในระยะแรกมันจะไม่ชินมันจะนอนไม่หลับโดยเฉพาะขนาดที่สูงขึ้นแต่โดยทั่วไปเนี่ยเวลาตอนแรกที่เขากินเขาจะให้ขนาดสูงแล้วมันจะลดขนาดลงเดี๋ยวมันก็หลับเองนะครับถ้าจะกินยานอนหลับระยะสั้นๆก็ได้นะครับกินของหวานแล้วปวดหัวมากๆเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าบางคนก็เป็นถ้าอย่างงั้นก็อย่ากินนะครับง่ายๆดีมันก็เป็นการช่วยควบคุมไม่ให้เรากินน้ำตาลที่เยอะด้วยก็ดีไปในตัวถูกไหมครับอเมริกามี Norovirus ไหมมีครับเดี๋ยวหน้าหนาวมันก็จะมานะครับ
อ่าชอบใช้แป้งเด็กอันตรายไหมไปฟังคลิปเรื่องแป้งเลยครับผมมีคลิปเรื่องแป้งแล้วว่ามันอันตรายใช่หรือไม่นะครับไปฟังในนั้นดูนอนประมาณกี่ชั่วโมงเหรอแล้วแต่เลยครับบางทีก็ส่วนใหญ่จะ7 ชั่วโมงอะแต่เดี๋ยวนี้ผมจะชอบนอนกลางวันดังนั้นกลางคืนผมจะนอนน้อยเช่นนอน2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงแล้วก็ตอนกลางวันนอนอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องทำงานเราสบาย ทำไมออกกำลังกายแล้วเซลลูไลต์ที่ต้นขาไม่ได้เพราะเหตุใด เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าเป็น fascia หรือพังผืดเนี่ยหุ้มแต่ละเซลลูไลต์ครับมันก็เลยเป็นตุ่มๆก้อนๆอย่างนั้นมันไม่ทำให้พังผืดพวกนี้หายไปไหนครับการออกกำลังกายมันหายได้แค่ไขมันอย่างเดียวแต่หายให้ตายมันก็ไม่ยุบไปเหลือศูนย์ดังนั้นก็จะเป็นตะปุ่มตะปำอยู่ดีนะครับอาการเหมือนจะวูบเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้ครับมันมีเหตุผลเยอะแยะไปหมดเช่นคุณนอนพักผ่อนไม่เพียงพอคุณเป็นโลหิตจางคุณเป็นโรคทางสมองคุณกินอาหารไม่พอนะฮะหรืออากาศร้อนเกินไปก็ได้หมดทุกอย่างนะครับ ต้องไปตรวจดูนะฮะวันที่จะไลฟ์กับคุณใหม่นักเรียนควรมีความรู้พื้นฐานในด้านไหนบ้างไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เดี๋ยวมาฟังดูก็เข้าใจเองนะฮะนอนกรนไม่มีผลดีเคยทำคลิปออกกำลังกายเพื่อรักษานอนกรนลองดูก่อนใช่ฮะเด็ก7 ขวบควรฉีดวัคซีนไข้เลือดออกไหมควรครับมีเสียงในหูเหมือนน้ำเข้าหูได้ประมาณ2 เดือนสงสัยเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันหรือเปล่าไม่ใช่ครับควรไปตรวจนะครับควรไปฉีด Feed Dark Link ไหมครับควรไปฟังคลิปผมครับผมบอกแล้วว่าใครควรจะฉีดนะครับ ทำไมผมถึงตัดสินใจเรียน Subbort ด้านการปลูกถ่ายปอดมันเท่ครับแล้วมันยากด้วยถ้ามันง่ายแล้วมันไม่เท่ผมไม่เรียนนะครับเนาะอายุ24ไม่อ้วนนอนกรนอันตรายไหมตอบไปแล้วนะครับอ่54ปีความดัน140/80ถือว่าสูงไหมครับสูงครับอืมผมจะกลับมาเป็นหมอที่เมืองไทยไหมไม่กลับครับถ้ากลับเมืองไทยก็จะไม่เป็นหมอครับน่าจะไปทำงานบริษัทตัวเองนี่แหละนะครับ พ่อ82ป่วยมะเร็งลำไส้ฉายแสงเคมีบำบัดก็อายุมาแล้ว1ปีถ้าไม่ผ่าตัดออกแต่ทุกคืนพ่อฉี่7-10ครั้งควรทำไงดีอันนี้อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวข้องกับการฉายแสงก็ได้นะเพราะการฉายแสงบางทีทำให้หูรูดของปัสสาวะมันมีปัญหาได้นะครับบางทีก็เป็นต่อมลูกหมากโตหรือว่าเป็นอย่างอื่นควรจะทำยังไงดีควรจะกลับไปตรวจว่าเหตุใดถึงมีการปัสสาวะ7-10ครั้งนะครับอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการหยุดหายใจในขณะหลับทำให้ปัสสาวะบ่อยได้เหมือนกันนะครับนั้นต้องไปหาเหตุผลนะ บางคนเป็นโรคไตบางคนเป็นโรคเบาหวานบางคนมีโรคของความดันที่ต้องกินยาขับปัสสาวะบางคนมีหยุดหายใจในขณะหลับบางคนมีโรคต่อมลูกหมากโตบางคนมีหลายๆโรคปนกันนะครับก็ต้องไปดู mpox วัคซีน ID กับ IM ประสิทธิภาพเท่ากันไหมเท่ากันครับในตอนนี้นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า18ฉีด ID ไม่ได้ครับเขายังต้องไม่ใช่ IM ด้วยนะต้องฉีด Sub-Q นะครับเราไม่ฉีด IM นะวัคซีน Genos เนี่ยฉีดแค่ Sub-Q กับ ID เท่านั้นไม่มีฉีด IM นะครับถ้าเกิน18คุณจะฉีด ID หรือ IM หรือ Sub-Q ได้ทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า18คุณต้องฉีด Sub-Q เท่านั้นฉีดใช่ Sub-Q เท่านั้นนะครับ แปรงสีฟันไฟฟ้าดีหรือเปล่าประสิทธิภาพดีกว่าแปรงเองไหมไม่ครับเหมือนกันความดันในปอดสูงดูแลตัวเองยังไงดีครับทำทุกอย่างเหมือนกับคนปกติครับออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายประจำเลยนะแล้วถ้าเกิดว่ามันเหนื่อยก็ใช้ออกซิเจนนะครับกินอาหารให้สมดุลนอนพักผ่อนเพียงพอนะครับแค่นั้นเองอย่าใช้สารเสพติดอะไรไม่ต้องไปกินยาอะไรแปลกประหลาดที่หมอไม่ได้จ่ายนะครับเบาหวานมีอาการเริ่มยังไงบ้างปัสสาวะบ่อยครับแล้วก็หิวน้ำบ่อยด้วย หรือถุงน้ำดีควรตัดออกไหมถ้าตัดออกแล้วมีผลข้างเคียงไหมครับควรหรือไม่ควรนะให้ไปฟังในคลิปที่ผมทำเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีครับเพราะผมบอกไว้อยู่แล้วว่าคนไหนที่ต้องตัดออกบ้างนะครับตัดออกมีผลข้างเคียงไหมมีครับก็มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถย่อยไขมันได้ดีเท่าที่ควรบางคนกินไขมันเยอะๆในตอนแรกก็จะท้องเสียแล้วปวดท้องขึ้นไส้อาเจียนได้ครับแต่ถ้าจำเป็นก็ควรตัดนะครับจมูกตันบ่อยตอนอากาศเปลี่ยนกินยาแก้แพ้ล้างจมูกก็ไม่หายทำอย่างไรดีพ่นยาเข้าจมูกครับ มันมียาพ่นอยู่แล้วเนี่ยลองปรึกษาคุณหมอก็ได้มีสเตียรอยด์พ่นนะปลอบคนดิ่งๆต้องพูดยังไงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่เคยปลอบคนดิ่งเคยแต่ต้องเอาไปพบจิตแพทย์เพราะว่าเขาจะสามารถพูดเรื่องพวกนี้ได้ดีกว่าเรานะครับคือเราต้องเข้าใจเขาก่อนถ้าเราไม่เข้าใจเขาแล้วเราพยายามแนะนำอะไรเนี่ยมันไม่ดีแต่ข้อแรกนะคนที่ดิ่งเราต้องรับฟังเขาไม่ใช่แนะนำเขาคุณอย่าไปสะเอะแนะนำเขาเลยทีเดียวนะเวลาคนเราดิ่งเนี่ยเช่นว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำแบบนั้น
ลองทำอย่างงี้สิไม่ต้องลองไม่ต้องพูดอะไรเพราะว่าผมว่าเขาคิดมาหมดแล้วในหัวแล้วเขาคิดไม่ออกคิดแล้วมันทำไม่ได้สักทีแล้วยิ่งมีคนไปกดดันยิ่งบอกเขาว่าเขาต้องทำอย่างงี้เท่างี้เขาจะเลิกฟังคุณไปเลยเฮ้ยไม่ต้องมาฟังไม่อยากอยู่คนเดียวมันก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับถ้าคุณจะแนะนำคุณต้องแนะนำอะไรที่เป็นแหกคอกไปเลยอะตรงข้ามกับที่เขาคิดแต่ถ้าคุณจะแนะนำได้คุณต้องเป็นคนเก่งพอสมควรที่จะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ถ้าคุณคิดไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่เนี่ยไม่ต้องแนะนำครับฟังเงียบๆไปถามเขาเลยว่า เฮ้ยเนี่ยว่างไหมมีอะไรคุยด้วยหน่อยสิมีตอนเนี้ยเราดูเหมือนว่าแกแบบไม่โอเคเลยมีอะไรจะเล่าไหมเรารับฟังได้นะอืมฟังเฉยๆเลยแค่นั้นเลยหนักใจมีอะไรพูดมาถ้าอยากจะให้ช่วยอะไรบอกมาเลยแค่นั้นแล้วคุณก็ฟังเขาระบายไปแต่คุณไม่ต้องแนะนำไม่ว่าสิ่งที่เขาคิดมันจะถูกหรือจะผิดไม่ต้องแนะนำทั้งสิ้น นะครับแต่ถ้าเขาพูดประโยคขึ้นมาว่าอยากตายไม่อยากอยู่แล้วอันเนี้ยคุณต้องพาไปหาหมอนะไม่มีทางที่คุณจะแก้ไขได้ด้วยตัวเองไม่มีทางบอกไว้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณยังจะสะเอะแบบว่าไม่ได้เราไม่กล้าพาไปหาหมอถ้าเกิดเขาไปหาหมอเดี๋ยวมันจะเขาจะไปหรือเปล่าเขาจะอะไรหรือเปล่าถ้าคุณทำแบบเนี้ยเดี๋ยวคุณจะได้เสียใจเพราะว่าเขาอาจจะฆ่าตัวตายจริงๆนะแล้วคุณเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเขาแล้วคุณจะแก้ไขไม่ได้คุณจะย้อนกลับมาโทษตัวเองตลอดเวลาจะทำยังไงดี แล้วคราวนี้แหละความรู้สึกผิดมันก็จะตกอยู่ที่คุณแล้วแล้วคุณก็มาถามแล้วจะทำยังไงกับความรู้สึกผิดอย่างงี้ดีเนี่ยก็แก้ไขมันตั้งแต่ต้นตั้งแต่ก่อนมันจะเกิดจะดีที่สุดนะทั้งนั้นมีประโยคแบบไม่อยากอยู่แล้วอยากจะเขียนจดหมายลาตายอยากจะถามวิธีการตายทำให้มันทรมานน้อยที่สุดทำยังไงดีเอ่อจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยคุณพาไปหาหมอเลยนะครับแล้วบอกเขาไปด้วยว่าเฮ้ยเราว่าเอางี้ดีไหมลองไปคุยกับหมอเดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อน เราไปเป็นเพื่อนแค่คุยเฉยๆแค่คุยเฉยๆเท่านั้นเองไม่กินยาไม่เป็นไรไม่ต้องกินนะครับเราแค่ไปคุยกับคุณหมอเฉยๆนะแค่นั้นเลยเขาก็จะบอกหมอจะช่วยอะไรได้หมอไม่ใช่ฉันนี่นาติดหนี้อยู่เป็นแสนล้านหมอจะมาจ่ายแทนฉันได้หรือเปล่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไปคุยไหนๆตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วไหนไปคุยกับคนคนหนึ่งไม่เสียหายนี่ไปคุยเฉยๆก็ได้นะครับเราก็ต้องทำประมาณนี้นะอืมอืมผ่าตัดถุงน้ำดีออกทำให้ไขมันในเลือดสูงหรือเปล่าเปล่าครับ ถ้าผมสอบอะไรสักอย่างผมจะอ่านหนังสือล่วงหน้ากี่เดือนก็ขึ้นอยู่กับสอบอะไรอะครับถ้าสอบข้อสอบหมอที่อเมริกาเนี่ยไม่อ่านแล้วสอบได้แน่ๆแต่ถ้าสอบหมอที่ไทยเนี่ยน่าจะต้องอ่านเยอะอยู่เหมือนกันเพราะข้อสอบไทยมันยากกว่าเยอะแล้วผมไม่คิดจะสอบใหม่ด้วยนะเปลืองเวลาเราข่าวยาย119ปีคิดว่ามีคนเยอะกว่านี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับทำไมคนมีอายุส่วนใหญ่มีอัลไซเมอร์สมองมันเซลล์เสื่อมไปแล้วครับที่สงขลาสัตว์เลี้ยงฮะ สัตว์เลี้ยงห่อหมกที่อร่อยที่สุดขายมาลุ้นคืออะไรอะไม่เข้าใจถ้าผมมาเที่ยวสงขลาสัตว์เลี้ยงห่อหมกที่อร่อยที่สุดขายมาลุ้นที่3กว่า100 ปีแล้วประโยคนี้แปลว่าอะไรนะสัตว์เลี้ยงห่อหมกสงขลาสัตว์เลี้ยงห่อหมกไม่เข้าใจอะครับผมไม่เอาสัตว์เลี้ยงผมมาห่อหมกนะอย่างเอาโรซี่ไปห่อหมกกินไม่น่าจะใช่นะครับใช้แบบตอนนอนจะมีผลเสียอย่างไรไม่มีครับมีแต่ผลดี ออกกำลังกายหนักๆเลือดเป็นกรดจริงไหมครับมันเป็นชั่วคราวครับแล้วไม่ต้องกลัวด้วยนะมันไม่เป็นอะไรหมอจะเลี้ยงห่อหมกที่อร่อยที่สุดขายมา3ชั่วอายุคนกว่า100 ปีโอ้อันนี้ค่อยเข้าใจหน่อยก็ขอบคุณมากครับอ่านข้อมือในช่องเมมเบอร์ที่ทำมือจีบมือหงิกเป็นท่าบริหารนิ้วล็อกหรือไม่ไม่น่านะครับไม่น่าใช่ Obama พูดสปีชวันรับตำแหน่งวันแรกมีแต่คนถามเขาว่าจะทำอะไรให้ประชาชนบ้างเขาบอกว่าควรจะถามว่าคุณจะทำให้ประเทศชาติมากกว่าถูกต้องนะครับ ฝรั่งไม่โกรธครับมันคือสิ่งที่ถูกต้องคุณไม่ใช่มาหวังพึ่งแต่รัฐบาลเนี่ยคนไทยโทษคนอื่นเขาไปหมดอะคนไทยเนี่ยแบบประหลาดมากเวลาผมดูข่าวอะไรแต่ละอย่าง
นะโทษเขาไปเรื่อยเลยคือตัวเองไม่ยอมทำอะไรอะนะครับประจำเลยประจำมากๆเลยเช่นแบบเอ่อเนี่ยตรงนั้นทางมันไม่ดีทำไมหน่วยงานไม่มีใครเข้าไปดูแลเลยทำไมคนคนนั้นเขาถึงเป็นอย่างงั้นทำไมหมู่บ้านข้างเคียงเขาเป็นอย่างงี้ทำไมตรงนั้นเสียงดังทำไมตรงนี้เสียงทำไมตรงนี้ไม่เป็นไรคือคุณเนี่ยควบคุมเขาไม่ได้แต่คุณน่ะควบคุมตัวเองได้คุณจัดการกับตัวเองได้คุณจะแก้ไขที่ตัวเองก็แก้ไปก่อนนะครับ แล้วเรื่องของคนอื่นเนี่ยคุณไม่สามารถควบคุมได้เขาจะช่วยหรือไม่ช่วยมันแล้วแต่เขาโอเคคุณบ่นได้แต่คุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มันดีขึ้นด้วยไม่ใช่ว่าบ่นอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรกับตัวเองให้มันดีขึ้นถูกเปล่าอืมวิตามินดีได้28คุณกินเสริมวันละกี่ IU ดีกิน50,000 International Unit อาทิตย์ละ1วันทั้งหมด8ครั้งแล้วกลับไปตรวจใหม่นะครับเพื่อประเมินว่าจะต้องกินอย่างไรเท่าไรต่อนะครับอะไรคือความสุขของผมก็การที่ได้ทำตามที่ตัวเองต้องการครับ ตั้งแต่ดูผมมาเริ่มนอนให้พอกินน้ำให้พอออกกำลังกายให้พอรู้สึกขับถ่ายประจำกับร่างกายสดชื่นขึ้นมากก็ยินดีด้วยนะครับเพราะจริงๆมันก็ทุกอย่างถ้าเราทำตามพื้นฐานเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วมันแทบไม่ต้องไปแก้อะไรเป็นพิเศษนะนอนกรนดังแค่ไหนซึ่งสามารถบอกได้เป็นโรคอยู่ในกระจายในขณะหลับไม่มีความเกี่ยวข้องกับการดังหรือไม่ดังแค่ไหนครับมันต้องไปตรวจครับถึงจะบอกได้นะครับ มีวิธีทำให้แผลเบาหวานหายเร็วไหมครับอย่างแรกคุมเบาหวานให้ได้100%เต็มก่อนถ้าคนไหนที่เบาหวานแล้วน้ำตาลมันยังสูงอยู่นะบอกเลยไม่มีทางหายเร็วแน่นอนไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางหายเร็วนะครับงั้นข้อแรกคุณต้องคุมน้ำตาลให้ได้100%เต็มก่อนทำยังไงให้ได้100%เต็มคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องตรวจน้ำตาลประจำด้วยถ้ามันมีแผลเบาหวานแปลว่าคุณน่าจะต้องถึงขั้นใช้อินซูลินแล้วแหละถ้ากรณีนั้นคุณตรวจน้ำตาลไปเลยครับ4ครั้งต่อวันนะก่อนอาหาร3มื้อแล้วก็ก่อนนอนอีกมื้อหนึ่ง ถ้าคุณมีเครื่อง CGM Continuous Glucose Monitoring คุณก็เช็กแอปมือถือของคุณเลยว่าน้ำตาลมันสูงเท่าไรสูงปุ๊บหยุดกินอาหารไม่ต้องกินอีกแล้วหยุดจนกว่ามันจะลงมาและอย่าให้มันสูงขึ้นไปเด็ดขาดอาหารอะไรที่เพิ่มน้ำตาลก็ไม่ต้องไปกินนะครับก็อย่ากินนี่วิธีแรกเลยนะวิธีที่2ไปหาหมอเสียทำแผลเนี่ยให้หมอเขาสอนว่าทำยังไงแผลมันถึงจะดีนะครับต้องดูเลยว่าทำยังไง ถ้ามีโรคประจำตัวอะไรก็ต้องคุมโรคประจำตัวทุกอย่างทั้งไขมันทั้งความดันให้มันปกติที่สุดนั่นแหละครับเป็นหลักอายุมากขึ้นทำไมอยากของหวานหรือขนมมากขึ้นอันนี้เป็นเฉพาะบุคคลครับไม่ได้เป็นทุกคนแม่ผมอายุเยอะขึ้นไม่เห็นอยากของหวานเลยพ่ออายุเยอะขึ้นก็ไม่ได้อยากของหวานเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็แสดงว่าไม่ใช่ครับน่าจะเป็นเฉพาะบุคคลไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอายุนะครับอายุ45ลุกขึ้นยืนแล้วเวียนหัวตาลายเหมือนมีอะไรออกจากหูเนื่องจากอะไรอันตรายหรือเปล่าก็อันตรายได้ครับ แปลว่าเราลุกเร็วเกินไปโดยเฉพาะคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยถ้าคนไหนไม่ออกกำลังกายเลยนะจะเป็นอย่างนี้ได้ยิ่งอายุเยอะก็จะยิ่งเป็นโดยเฉพาะวันไหนที่กินข้าวไม่พอแล้วไม่ได้พักผ่อนเพียงพอก็จะเป็นได้หรือวันไหนที่เราดื่มน้ำไม่พอก็จะเป็นแบบนั้นได้แต่ถ้ามันเป็นอยู่ตลอดเวลาเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆคุณไปตรวจเลยครับเพราะว่ามันน่าจะมีโรคอะไรที่ร้ายแรงซ่อนอยู่ในร่างกายสักอย่างหนึ่งซึ่งผมก็บอกไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรนะครับกลุ่มเลือกบอกนิสัยได้จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ Hello from Cambridge Cambridge ที่ไหนครับ Cambridge ที่บอสตันหรือที่อังกฤษนะก็สวัสดีจากแอตแลนตาด้วยนะครับฉีดยาชาที่นิ้วเท้า3เข็มจะมีผลต่อระบบประสาทไหมมีครับทำให้มันชาครับปวดแขนติดข้อพับลงไปทางข้อมือของแขนปวดไม่มากเป็นเดือนแล้วทำอย่างไรดีไปตรวจแล้วถามหมอที่เขาตรวจให้ละเอียดว่ามันเป็นอะไรครับวิ่งบนลู่วิ่งเหนื่อยน้อยกว่าวิ่งบนพื้นเป็นเพราะอะไรเพราะว่าลู่วิ่งมันเรียบครับถ้าเกิดวิ่งบนพื้นมันมีความขรุขระไม่เรียบนะครับมันต้องใช้กำลังกล้ามเนื้อมากกว่าปกติก็จะเป็นการเหนื่อยได้นะครับ รู้สึกน้อยใจเวลาเห็นคนอื่นสมหวังในความรักจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงดีมันต้องเปลี่ยนความน้อยใจมาเป็นพลังทำให้เราดีขึ้นครับนะคุณจะยอมแพ้เหรออืมแพ้ไอ้หน้าเหลี่ยมคนนั้นที่แบบว่าอยู่ๆมันแบบโอ้โฮได้แฟนดีอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยไม่ได้เว้ยเราหน้าเรียวเราต้องหล่อกว่ามันเราต้องเป็นแบบเพชฌฆาตหน้าหยกข้าพเจ้าจะต้องเก่งกว่ามันต้องดีกว่ามันต้องหาแฟนให้ได้ดีกว่ามันเว้ยเฮ้ยอย่างงี้
นะครับคุณต้องเอาความรู้สึกพวกนี้มาพัฒนาตัวเองอย่าจมอยู่กับที่นะครับไม่งั้นคุณก็จะได้เจอแต่ปัญหาอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตถูกไหมครับเดี๋ยวมันต้องเจอคนดีกว่าได้โน่นได้นี่ไปแล้วคุณไม่ได้เงี้ยมันก็ไม่ดีถูกไหมครับงั้นเราต้องพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นเนาะวิธีอ่านคนด้วยสายตาไม่รู้เหมือนกันเราต้องดูบ่อยๆนะไม่มีวิธีอะไรเป็นพิเศษนะครับวันนี้มีสอบกพสำหรับคนที่จะรับราชการถ้าอาจารย์ไม่เป็นหมอจะสอบหรือเปล่า สอบเพื่อรับราชการอะครับก็คงไม่อะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยากเป็นข้าราชการนะคิดอย่างไรในทางการแพทย์เกี่ยวกับคนที่บอกว่าตัวเองชอบเห็นวิญญาณทั้งที่ได้ยินบ่อยๆอยากรู้ในมุมมองทางการแพทย์ก็อาจจะเป็นคนที่มีความผิดปกติทางสมองสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับนะถ้าคิดทางการแพทย์ นี่มีคนประสบการณ์ตรงมาตอบแล้วครับคุณเพียวนี่บอกว่าคุณจนภาต้องเปลี่ยนความรู้สึกน้อยใจเป็นยินดีกับความรักของคนที่เขาสุขสมหวังซึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับคือถ้าเราอิจฉาเราน้อยใจมันไม่มีทางยินดีกับคู่แข่งคุณจะต้องเอาเนี่ยความรู้สึกในแง่ลบมาเป็นแรงผลักดันตัวเองครับมันถึงจะได้นะเพราะว่าผมไม่เคยรู้สึกยินดีกับคนที่ผมไม่อยากยินดีด้วยอยู่แล้วอันนี้คือจากใจเลยไม่เคยทำได้นะครับ เช่นถ้าสมมุติว่าผมอิจฉาคนคนหนึ่งไอ้นี่มันแบบดีจังเลยเว้ยชีวิตมันมีแต่ของกินอร่อยๆทั้งวันเลยมีแต่คนทำให้เนาะที่บ้านมีแม่ทำอาหารอร่อยกินทุกวันเลยร้านข้างๆก็อร่อยเนาะเงินจะกินอะไรก็ได้ไปไหนก็มีของกินดีๆทั้งนั้นเลยขนมก็อร่อยเราไปซื้อขนมจากญี่ปุ่นมาเอ๊ะทำไมเราซื้อทุกอย่างมันไม่อร่อยทำไมมันซื้อแล้วมันอร่อยทุกทีเลยมือเรานี่มันห่วยเหลือเกินหยิบขนมมาก็ไม่อร่อยเว้ยเฮ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยแต่เราไม่ยินดีกับมันนะอิจฉามัน เราไม่แบบโอ้เก่งจังเลยดีจังเลยนะมีคุณหยิบอะไรนะขนมมันก็อร่อยไปหมดเลยนะเอาเข้าปากทีอื้อฮืออย่างดีทำไมแบ่งให้เรานิดหนึ่งก็ไม่ได้เนี่ยเราอิจฉาเหลือเกินไม่ยินดีเว้ยนะครับมันเป็นปกติแหละออกกำลังกายหนักๆแล้วเลือดเป็นกรดสามารถทำให้เกิดอาการปวดกระดูกได้ไหมไม่ได้ครับถ้าปวดกระดูกเนี่ยก็เป็นจากอย่างอื่นที่ไม่ใช่เพราะว่าเลือดเป็นกรดครับมะเร็งเต้านมรังมาที่ปอดจะรักษายากไหมยากครับ รักษาต่างจากที่เกิดจากปอดโดยตรงใช่ไหมครับใช่ครับเพราะมันเป็นมะเร็งคนละชนิดกันนะครับสามีเสียชีวิตจากมะเร็งปอดจะครบ100 วันแล้วยังไม่สามารถดึงตัวเองกลับมาได้ยังมีแต่ภาพจำของสามีติดอยู่ตลอดทำยังไงดีนอกเหนือจากไปพบจิตแพทย์แล้วนะอันเนี้ยผมแนะนำว่าให้คุณมีอะไรเป็น routine ในการทำแต่ละวันให้มันเยอะๆเข้าไว้นะครับให้เยอะเข้าไว้เลยนะเช่นตอนเช้าเราอาจจะบอกสามีก่อนบอกว่าเหมือนมีตัวแทนสามีบอกว่าเนี่ยวันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปทำงานวันนี้เราจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สามีอวยพรให้เราหน่อยนะให้เราสำเร็จในวันนี้นี่คุณก็พูดไปอย่างงี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุณก็ลองทำดูว่าวันนี้เราจะแต่งตัวให้ดีเพื่อให้สามีมองลงมาแล้วเราแบบดูว่าเฮ้ยนี่ขนาดเราจากไปเขายังดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้นี่เราต้องทำให้ตัวเองดูดีนะครับ มีไปออกกำลังกายใช่ไหมมีไปเจอเพื่อนข้างนอกบ้างไปชอปปิงไปทำอะไรก็ได้ให้มันมีกิจวัตรประจำวันทำอย่างเงี้ยทุกๆวันกลับมาอ่านหนังสือหรือเล่นโยคะหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราตัวเองดูดีโดยคิดอยู่ในหัวเสมอว่าขณะนี้เนี่ยสามีเขากำลังมองเราลงมาอยู่นะครับแล้วเราต้องทำให้ตัวเองเราเนี่ยดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับเขาในการมองลงมาถูกเปล่าแล้วก่อนนอนหรือว่าตอนเย็นเรากลับมาบ้านเราก็คุยกับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ คุยว่าวันนี้เราไปเจออะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้างนะครับเป็นการเหมือนกับเราบอกเพื่อนคนหนึ่งอะนะครับนี่แหละผมว่าทำแบบเนี้ยคุณก็จะดีขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับแล้วอย่าลืมช่วงเนี้ยลองปรึกษาคุณหมอทางด้านจิตแพทย์นิดหนึ่งให้เขาช่วยเรานะครับเราไม่ได้อ่อนแอแต่เราแค่ต้องการคนมาพยุงชั่วคราวเดี๋ยวเราก็ลุกเดินได้ใหม่เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับนี่แหละเอาลูกโป่งไป เผื่อเหมือนเด็กมาทำฟันเราให้ลูกโป่งแล้วเด็กเขาจะชอบเนี่ยแต่นี้เราให้กำลังใจเอาลูกโป่งไปเราอาจจะชอบก็ได้นะครับลูกโป่งไม่พอเอานี่ไปแล้วกันเอาพลุไปด้วยนะCambridge ที่ Massachusetts เมื่อวานเดินผ่าน Harvard นึกถึงผมเลยก็ขอบคุณนะครับที่นึกถึง
อันนี้อะไรเนี่ยเป็นเบาหวานคันหัวมีเม็ดเหมือนสิวทานยาไม่หายสักทีไปตรวจเลยครับว่ามันเป็นอะไรนะมันอาจจะเป็นสิวแต่สิวมันไม่ควรจะคันนะครับน่าจะเป็นอะไรอักเสบสักอย่างขี่จักรยานออกกำลังกายมีผลดีหรือผลเสียต่อโรคข้อเสื่อมไหมครับผลดีครับถ้าไตปกติดีกินมาม่าก่อนนอนจะทำให้หน้าบวมแขนขาบวมได้หรือเปล่ามันไม่ควรจะบวมเยอะขนาดนั้นถ้าบวมนิดหนึ่งก็เป็นได้อยู่เพราะว่ามันเค็มนะครับ กินนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตมีผลดีแก่ลำไส้หรือเปล่าก็น่าจะดีนะมันมีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ในนั้นนะแต่ก็ต้องระวังเรื่องของน้ำตาลที่มันเยอะนะแล้วแต่ยี่ห้อเหมือนกันรู้สึกเครียดไม่สบายใจมีคนในคลาสที่ไม่ได้สนิทพยายามพูดให้คนอื่นไม่ชอบผมเขาไปบอกเพื่อนผมบล็อกแล้วพูดเรื่องอะไรแย่ๆเกี่ยวกับผมโอ้ถ้าคุณอยู่คลาสเดียวกับผมเนี่ยผมนี่แหละคนๆนั้นนะฮะเวลาผมไม่ชอบใครผมก็ทำอย่างนั้นแหละนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะต่อกรกับปีศาจจอมมารคุณต้องเป็นจอมมารที่ยิ่งใหญ่กว่าครับคุณจะต้องทำตัวเองเนี่ยให้อย่าให้เป็นเหมือนที่เพื่อนว่านะครับการกระทำและการเวลามันจะพิสูจน์คนได้นะครับต่อให้เพื่อนคุณพูดไม่ดียังไงถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นจริงๆเดี๋ยวสักวันคนมันก็จะเห็นนะครับคุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าวันนั้นมันจะมาถึงเมื่อไหร่คุณสนใจแค่ว่าคุณจะทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะฮะ ถ้าเพื่อนในคลาสมันพูดมากใช่ไหมช่างมันเราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือกับเพื่อนก็ได้กูอ่านเองก็ได้อ่านเองเอาให้เก่งเลยนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านดูแลพัฒนาตัวเองออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงนอนพักผ่อนถ้าช่วงก่อนนอนหลับมันนอนไม่ดีก็เขียนเรื่องที่เรากังวลออกมาแล้วก็ทำ breath work อย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอถ้าทุกอย่างของคุณดีออกกำลังกายสุขภาพจิตดีเอาแรงที่แบบเพื่อนมันมาก่อกวนสมองเราเนี่ยไปออกกำลังกายกล้ามคุณใหญ่ขึ้นมาหน้าตาดูดี หล่อเหลามีสง่าราศีความรู้คุณก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเพื่อนพวกนั้นมันก็แพ้ภัยตัวเองตายไปเองนั่นแหละนะครับแต่มันหมายความว่าคุณต้องมามองตัวเองด้วยนะว่ามันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าที่เพื่อนเขาทำแบบนั้นจริงๆคุณอาจจะแย่แบบนั้นจริงๆอย่างที่เพื่อนว่าก็ได้เพียงแต่คุณยังเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แย่แบบนั้นซึ่งนี่แหละโอกาสที่เป็นโอกาสทองมากๆถ้าใครพลิกโอกาสให้มันเป็นวิกฤตก็จะแย่ถูกเปล่า แต่ถ้าเกิดใครเห็นโอกาสในวิกฤตเนี่ยมันรู้แล้วว่าเฮ้ยกูเป็นอย่างนั้นจริงเปล่าวะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพัฒนาตัวเองให้เก่งกว่าพวกมึงทุกคนเลยให้พวกมันทุกคนต้องมากราบตีนนี่เอาให้สุดยอดไปเลยนะครับเราต้องพัฒนาจุดนี้ให้ได้แล้วเดี๋ยวคุณดีขึ้นเองนะงั้นดีขึ้นไม่พอแก้แค้นมันด้วยนะฮะเป็นปีศาจทั้งทีต้องเป็นปีศาจที่สุดยอดมากกว่ามันเราให้ดีกว่ามันหน้าตาดีกว่ามันเก่งกว่ามันทุกทางแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปล็อบบี้เพื่อนมันกลับเอาให้เพื่อนตัวนี้มันเน่าไปเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นพวกเทพก็ไม่ต้องฟังที่ผมแนะนำก็ได้นะครับคุณก็เป็นเทพของคุณต่อไปนะแต่ว่าเทพเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้เหมือนกันมองตัวเองด้วยว่าเรามีข้อบกพร่องข้อไหนแก้ไขมันซะนะครับแล้วก็ให้อภัยเพื่อนคนนั้นนะเราไปแล้วก็บอกก็ไปคุยกับเพื่อนคนที่มันมีปัญหากับเรานั่นแหละคุยว่าเฮ้ยก็ขอบคุณนะที่ช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ดีมากเลยที่นายบอกเราตอนนั้นน่ะถ้านายไม่บอกเราตอนนั้นนะหรือนายไม่ให้เพื่อนบอยคอตเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนไม่ดีนี่ต้องขอบคุณมากๆเลยถ้ามีอะไรให้เราช่วยเนี่ยก็บอกเราแล้วกันนะเราจะพยายามช่วยนายให้ได้เต็มที่นายเรียนไม่รู้เรื่องใช่ไหมเดี๋ยวเราสอนให้นายอยากจะออกกำลังกายอยากจะกล้ามใหญ่เหมือนเราใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเล่นเวตกันไหมเฮ้ยมันตอนเย็นไปกินข้าวกันไหมอืมเราต้องเป็นเทพนะครับแต่ถ้าคุณเป็นสายมารแบบผมเนี่ยผมก็จะไม่ทำแบบนั้นนะ ผมก็จะแบบทำไงก็ได้เพื่อนคนนั้นมันจมดิ่งที่สุดในชีวิตเอาจนมันต้องไปร้องหาพ่อมันเลยนะนี่ก็แล้วแต่ละกันว่าคุณจะเป็นเทพหรือคุณจะเป็นมารหรือคุณจะเป็นเทพมารในตัวเดียวกันเออช่วยเหลือเพื่อนคนนั้นแต่จริงๆคุณแอบแกล้งมันข้างหลังเอามันมาเป็นลูกน้องแล้วก็แกล้งมันข้างหลังทำให้ชีวิตมันไม่สามารถมีความสุขได้อีกเลยตลอดชีวิตแล้วมันก็ต้องมาเป็นข้าทาสบริวารของข้าพเจ้าตลอดชีวิตด้วยเช่นกันนี่นะครับแล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ แต่ข้อแรกคุณต้องทำให้ตัวเองคุณดีขึ้นมาซะก่อนนะแล้วคุณค่อยเลือกว่าคุณจะทำยังไงกับเพื่อนคนนั้นต่อไปนะฮะแนะนำคนไม่ออกกำลังกายให้ออกกำลังกายอะไรเป็นอย่างแรกชอบอะไรออกแบบนั้นนะครับไปลองดูคนที่หุ่นดีๆเขาทำอะไรกันไปลอกเลียนแบบมาสักท่าหนึ่งนะครับเลือกงั้นเลยมีวิธีจัดการกับคนที่พยายามทำให้เราเสียความมั่นใจอย่างพวกบุลลีอย่างไรขอบพระคุณคนน่าจะถามผิดคนแล้วอะ
คือผมไม่เคยเสียความมั่นใจเวลาใครมาบุลลีอะบุลลีมาบุลลีกลับด้วยนะครับด่ามาก็ด่ากลับเนาะไซโคมาไซโคกลับก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำใจยังไงเวลาที่มันเป็นแบบนั้นนะครับอ่าถ้าเสียความมั่นใจเหรอ คุณก็ต้องอย่าให้เป็นดังคำพูดที่เขาพูดมาเหมือนกับที่ผมแนะนำคุณคนเมื่อกี้นะฮะว่าเราควรจะต้องหาวิธีในการพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นนะพอดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเขาก็เลิกบุลลีเราไปเองนั่นแหละเพราะมันไม่มีอะไรให้บุลลีแล้วถูกไหมครับอืมไม่เคยมีปัญหาใครพยายามช่วยเหลือคนอื่นตลอดนี่โดนเป่าหูรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากความอิจฉาก็ไม่เป็นไรครับปล่อยมันอิจฉาไปก็ได้ อย่างที่ผมบอกคุณสามารถเป็นเทพหรือจะเป็นมารก็ได้แต่ข้อนี้คุณต้องทำให้สำเร็จเสียก่อนนะขอบคุณคุณตำไทยไข่เค็มที่เป็นเมมเบอร์แล้วก็สนับสนุนมาด้วยนะครับโรคไข้ดินคืออะไรโรคไข้ดินก็คือโรค Melioidosis ครับเกิดจากเชื้อ Burkholderia pseudomallei นะครับมันก็ทำให้เกิดอาการต่างๆในร่างกายได้แล้วก็แต่ละคนอาการไม่เหมือนเลยนะครับเป็นเรื้อรังก็ได้เช่นเป็นปอดอักเสบก็ได้เป็นข้ออักเสบก็ได้เป็นเลือดมันมีปัญหาอะไรก็ได้เป็นได้ทุกอย่างเลยนะครับการรักษาก็ยากด้วยแล้วก็ใช้การรักษานานนะ ติดมาจากดินถ้าส่วนใหญ่ดินเยอะแยะนะฮะแผลในแผลเขาแล้วก็มีพวกนี้เข้าไปนะเคยเป็น Chicken Pox มีภูมิคุ้มกัน Monkeypox ไหมไม่มีครับคนละเรื่องกันเลยนะครับคนละไวรัสเลยด้วยนะ Chicken Pox เนี่ยมันเป็น Varicella zoster ก็คือ herpes type 3นะครับถ้าเป็น Monkeypox นี่เป็น Orthopox virus นะครับคนละชนิดนะฮะผู้หญิงยกดัมเบลข้าง3กิโลวันละแค่10นาทีกล้ามเนื้อจะมาไหมครับฮะ 3 กิโล10 นาทีเลยเหรออันนี้สุดยอดไปแล้วผมยังทำไม่ได้เลยผมยกไป1 นาทีผมยังต้องวางเลยอันนี้ยกได้10 นาทีเหรอไอ้นี่อื้อฮือต้องเป็น body builder แล้วอย่างเงี้ยระดับนั้นก็จะมาไหมผมว่ากล้ามเนื้อมันมาครับถ้าคุณยกไป10 นาทีโดยไม่หยุดเนี่ยตายแน่นอนผมยังทำไม่ได้เลยนะคุณดูแขนผมแล้วกันอะเนี่ยผลของการที่ผมไม่ได้ยก10 นาทีติดต่อกันอันนี้ผมยกแค่1 นาที นะ1 นาที3 ครั้งแค่นั้นเองกล้ามยังขึ้นเลยถ้าคุณยก3 โลนะ10 นาทีกล้ามคุณต้องแบบอย่างงี้แล้วแหละเป็นแบบตุ่มเป็นภูเขาเลยนะครับภูเขาฟูจิระเบิดได้ด้วยอย่างงั้นน่ะน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับอยากลดภูมิเอาง่ายๆต้องทำอย่างไรดีคุมอาหารครับน่าง่ายที่สุดแล้วทำ HIIT จะเผาผลาญน้ำตาลจากตับกลูโคสจากกล้ามเนื้อไปมากแล้วทาน Keto ร่างกายจะแปลงน้ำตาลสำรองกล้ามเนื้อให้ได้เองหรืออ่าฮะไม่อะ อันเนี้ยถ้าคุณทำ HIIT แล้วทาน Keto เนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้คุณมีไขมันสูงมากขึ้นด้วยนะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะถ้าทำแบบนี้ไม่ควรจะทำร่วมกันยกเว้นคุณอ้วนมากแล้วอยากจะลดน้ำหนักลงมาเร็วๆนะอันนั้นทำได้นะแต่ว่าพอน้ำหนักลดลงมาแล้วควรจะเริ่มกลับมากินคาร์โบไฮเดรตเหมือนเดิมนะครับเพิ่งมีโอกาสฟังไลฟ์สดก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาฟังในตอนนี้นะครับเอ่อ คลิปสอดแทรกจนปมในใจบางอย่างปลดล็อกก็ดีครับก็หวังว่าปมมันจะไม่มีนะคือคลายแล้วก็ไม่ต้องไปผูกมันอีกนะครับให้ลูกโป่งหยุดงอแงเลยดีนะเป็นเราเป็นเด็กนะเราให้ลูกโป่งได้นะฟันผุไม่รักษาไม่หาหมอถ้าไม่เป็นมะเร็งช่องปากได้ไหมครับไม่ใช่แค่นั้นครับมันทำให้คุณติดเชื้อขึ้นสมองหรือว่าลงไปที่หัวใจแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับถ้าเป็นแบบนั้นหรือบางคนเป็นหนองแบบไหลออกมาตรงกรามเงี้ยตลอดไม่ยอมหายเลยก็ได้นะต้องตัดกรามทิ้งเลยทั้งอัน ก็กลายเป็นมนุษย์ไม่มีกรามเหมือนผีอะคุณเคยเห็นเปล่าผีที่แบบหรือว่าหนังฆาตกรรมที่มันต่อยทีเดียวกรามหลุดออกมาทั้งอันเลยอย่างเงี้ยแล้วข้างล่างไม่มีปากมีฟันมีฟันบนอย่างเดียวข้างตรงนี้เป็นรูอะน่ากลัวเปล่าคุณอยากเป็นงั้นไหมอืมดังนั้นกรุณารักษานะครับเพราะมีผู้ติดตามบน Social Media เยอะเล่นกีตาร์ได้ร้องเพลงแล้วก็จะดูแลร่างกายตัวเองด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำอันนั้นก็ดีนะครับอันนั้นก็ดีแล้วนี่ไม่เห็นจะต้องมีอะไรที่เรากังวลเลยนะครับ สนใจทำ Sweet Escape ไหมไม่รู้คืออะไรครับตอบไม่ได้เหมือนกันว่าสนใจอะไรวันนี้น้อง Nat เกซิลินชนะเหรียญทองเพาะกายโลกเจ๋งเว้ยเฮ้ย
ก่อนขึ้นเวทีต้องใช้เทคนิคลีนน้ำออกจากตัวขั้นสุดที่นักเพาะกายใช้ถ้าเราทำบ่อยๆอันตรายไหมไม่ได้อันตรายหรอกครับแต่ว่าบางคนก็มีปัญหาเป็นตะคริวได้เคยเห็นนักกล้ามใช่ไหมที่เขาแข่งแล้วไม่รู้ได้ดูหรือเปล่าเวลานักกล้ามแล้วเขาลีนวันนั้นไม่กินน้ำไม่กินอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปแข่งสรุปว่าเป็นตะคริวทั้งร่างกายต้องหามออกไปเลยนะครับอืมรักษาแขนขวาชาตอนนอนหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับมันเป็นอะไรครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นจากการที่เส้นประสาทของคุณโดนกดทับก็ต้องไปแก้ไขนะถ้าเป็น carpal tunnel syndrome ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปก็ใส่สปรินต์ให้มันอยู่ในท่า neutral แบบนี้ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างอื่นล่ะก็อาจจะต้องถ้าทำแล้วไม่หายก็ต้องไปผ่าตัดใช่ไหมหรือไปฉีดสเตียรอยด์อะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ถ้ามันเป็นจากนี่เส้นประสาทที่คอพวกนั้นก็อันนั้นต้องไปกายภาพไม่งั้นก็ต้องผ่าตัดเหมือนกันนะครับ อืมมือซ้ายมือสั่นข้างซ้ายตอนจับสิ่งของ1ชั่วโมงน่าจะเกิดรอยโรคอะไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะถ้าเป็นรอยโรคที่สมองมันไม่ควรจะสั่นแค่1ชั่วโมงมันควรจะสั่นไปตลอดทั้งวันนั่นแหละนะครับถ้าสั่น1ชั่วโมงไม่รู้เหมือนกันต้องไปตรวจดูนะครับ Mpox Sub-Q กับ Intradermal ผลลัพธ์ต่างกันไหมไม่ต่างครับตอบไปแล้วนะเมื่อกี้นอนหลับยากชากลไม้ช่วยนอนหลับจริงไหมครับบางคนก็จริงบางคนก็ไม่นะครับทดลองดูก็ได้นะครับไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ เป็นมะเร็งเต้านมจำเป็นต้องดูแลเรื่องอาหารแบบ100%ไหมกินอะไรก็ได้ครับไม่มีปัญหานะขอให้มันสุกสะอาดก็เป็นใช้ได้นะครับหลังเลิกงานไม่นำเรื่องงานกลับบ้านเครียดแล้วปวดหัวเขียนมันออกมาเลยครับกลับบ้านแล้วก็เขียนมันลงมาเลยแต่ถ้าเกิดขี้เกียจเขียนก็พิมพ์มันออกมานะพิมพ์ทุกอย่างที่มันอยู่ในหัวเราให้มันลงมาในคอมพิวเตอร์หรือในกระดาษก็ช่วยเรื่องนี้นะแมกนีเซียมช่วยเรื่องนอนหลับไหมช่วยในบางคนครับนิ้วมือนิ้วล็อกไม่ใช่ผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดครับน้ำด่างควรทานไหมไม่จำเป็นครับมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องน้ำด่างไปแล้วนะลองไปฟังดูก็ได้ครับเรื่องโทษคนอื่นนี่จริงเลยครับอยู่นี่เห็นภาพชัดเจนประจำอะเวลามีอะไรทุกคนอะชี้นิ้วไปหมดอะโทษคนนั้นโทษคนนี้ไม่เคยดูตัวเองเลยนะ PM 2.5เยอะเหลือเกินรัฐบาลไม่เห็นจัดการอะไรเลยตัวเองยังสูบบุหรี่ปุ๋ยๆอยู่เลยใช่ไหมยังขับรถแบบไม่เอาไปตรวจไม่เช็กเลยควันก็ดำอยู่ยังเผาอะไรมีควันดำทำกับข้าวควันเยอะก็ PM 2.5อยู่ดีนะเออนั่นแหละต้องดูตัวเองด้วยนะครับ Levodopa กินคู่กับอะไรจำไม่ได้แล้ว อ้าวแล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าเขากินคู่กับอะไรนะนะกินคู่กับพวกอะไรอะ COMP inhibitor อะไรงี้เปล่า Entacapone พวกนี้เปล่าใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกนี้นี่แหละอืม Sertraline Entacapone พวกนี้เปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องถามว่าคนเขากินคู่กับตัวอะไรอยู่ต่อมลูกหมากโตยาความดันครึ่งเม็ดก็ถ้ากินยาเรื่องต่อมลูกหมากโตแล้วปัสสาวะบ่อยขนาดนั้นนะแปลว่ามันยาไม่ได้ผลหรือมิฉะนั้นก็มีโรคอื่นที่ทำให้ปัสสาวะบ่อยครับต้องไปตรวจดูนะครับมะเร็งปอดระยะลุกลามรักษาหายได้ไหมครับไม่ได้ครับตัดมะเร็งลำไส้น้ำท่วมปอดทรานสฟูเดตต่อท่อระบายออกแต่แคลมป์สายแล้วมีน้ำออกเยอะเอ่อไม่น่าเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้นะน่าจะเป็นอย่างอื่นซะมากกว่าดังนั้นต้องไปหาเหตุผลว่ามันทำไมเป็นได้นะครับถ้ามัน Transudate แน่นอนเนี่ยไม่ใช่ Exudate ชัวร์ๆเลยนะครับมันก็จะเป็นอย่างมีปัญหาเรื่องหัวใจปัญหาเรื่องไตเป็นหลักมีแค่2องอย่างนี้แหละนะครับ Transudate ไม่ควรจะรักษายากขนาดนั้นนะครับก็อัดเลย Lasix นะอืม หอบหืดต้องพ่นยาตลอดชีวิตเหรอครับใช่ครับยกเว้นบางคนที่มันดีขึ้นแล้วอาจจะหยุดพ่นไปได้นะครับแต่มันมีไม่กี่คนนะที่มันจะดีขึ้นมานะครับโรคไรแคนพานักในปากเกิดจากอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันอะไรบางอย่างนี่แหละอืม
เห็นด้วยกับผมที่บอกว่าให้คนที่มาถามอาการป่วยทางเน็ตไปหาหมอคือมาถามทางนี้คนตอบไม่เห็นหน้าไม่เห็นอาการที่บอกมาก็ไม่รู้บอกครบบอกหรือเปล่าวินิจฉัยผิดก็โดนด่าฟรีอีกแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเขาเชื่อผมมากใช่ป่ะแล้ววินิจฉัยอะไรไปแล้วเขาไปเถียงกับหมอที่เขารักษาอยู่อะหมอก็เกลียดผมไปด้วยเลยหมอคนนั้นก็ทำงานลำบากกว่าเดิมอีกนะครับอย่าเลยเคยเจอผู้ร่วมงานแบบนินทาใส่ไฟเลือกนิ่งจนเพื่อนที่แบรนด์เขาไม่เชื่อว่าหนูจะเป็นเหมือนที่เขานินทาก็ดีแล้วครับ เพิ่งอกหักมาช่วยด้วยอกหักใช้เวลากับตัวเองก่อนครับอย่างแรกนะครับอย่าฟังเพลงเศร้าขอร้องเลยอกหักอย่าฟังเพลงเศร้าไปฟังเพลงอะไรที่มันตลกๆนะครับมันจะได้จิตมันแทนที่จะดิ่งเนี่ยมันควรจะเอาขึ้นมาเช่นวันเนี้ยผมขอให้คุณอย่างหนึ่งคุณไปหาใน Spotify เซิร์ชคำว่า Baby Shark นะครับแล้วคุณฟังมันอ่าถ้าฟังแล้วยังไม่สะใจเต้นตามมันไปเลยนะครับอืม คุณจะเป็น Mommy Shark หรือคุณจะเป็น Granny Shark หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเอาเลยนะฟังเพลงเนี้ยวันนี้ขอเลยฟังเพลงนี้อย่าไปฟังเพลงอะไรที่แบบเอ่อเพลงอะไรที่มันแย่ๆอะฟังแล้วจิตใจดิ่งอะไม่ต้องฟังเลยนะครับหา routine ทำตัวเองให้มันดีใช้ชีวิตประจำวันให้มันปกติทำให้มันวุ่นวายยุ่งๆเข้าไว้นะครับมันจะช่วยเราได้นะครับคุยกับเพื่อนบ้างนะถ้าเครียดเยอะเกินไปก็ลองหาเพื่อนสักคนคุยนะครับแล้วก็ไม่ต้องพยายามคิดว่า เฮ้ยแฟนเก่าเขาจะไปกับใครเขาจะดีเขาจะอยู่ดีไหมเขาจะอะไรหรือเปล่าไม่ต้องไปคิดเราคิดถึงว่าเราจะทำอะไรดีวันนี้เราจะกินอะไรดีวันนี้เราอยากกินชานมไข่มุกแต่กลัวน้ำตาลขึ้นกลัวอ้วนช่างแม่งกินเข้าไปเหอะวันเนี้ยนะกินชานมไข่มุกแล้วก็ไปฟังเพลง Baby Shark สุดยอดนะแต่ว่าอย่ากินแล้วก็ร้องนะเดี๋ยวชานมไข่มุกติดคอนะครับก็อยากกินเค้กสตรอเบอร์รี่ไหมลองกินดู หรือกินบราวนีดีหรือวันนี้เราจะไปกินหมูกระทะบุฟเฟต์อานะครับหรือกินช็อกโกแลตดีกินช็อกโกแลตแล้วอารมณ์ดีกินช็อกโกแลตไหมนะกินช็อกโกแลตอร่อยๆหน่อยก็ดีนะครับเราปล่อยลูกโป่งเป็นกำลังใจให้นะครับลูกโป่งจงมาเอานี่ไปอีกอย่างหนึ่งนี่มีเหมือนว่าคุณได้ขึ้นเวทีสู่ผู้ชนะนะครับบางทีคนเราเนี่ยมันไม่ใช่คู่กันมันก็เหมือนแม่กุญแจกับลูกกุญแจที่มันไขเข้ากันไม่ได้ มันอาจจะใส่เข้าไปได้นะแต่มันไขไม่ไป ถ้าเกิดคุณยังดันทุรังไขมันอยู่ได้เนี่ยมันก็หักนะครับถ้าคุณโดนแม่กุญแจมันดีดออกมาคุณยังเอาไปยัดไว้ที่เดิมพยายามจะไขอีกทีหนึ่งคราวนี้นอกจากหักบินมันยังใช้ไม่ได้ตลอดไปเลยดังนั้นเนี่ยดีแล้วแหละที่คุณหลุดออกมาจากแม่กุญแจที่มันไม่ใช่ได้รอเวลาที่คุณจะเจอแม่กุญแจที่มันใช่และเหมาะสมในเวลาที่ต่อมาดีกว่านะครับนั่นแหละช่วยได้แค่นี้นะไม่รู้จะช่วยอะไรได้เอาแสงไปอย่างหนึ่งแล้วกันนี่ เป็นหมอเวลาไม่มีเวลาส่วนตัวจริงไหมครับไม่จริงครับมีครับแต่จะมากจะน้อยแล้วแต่คนนะเสียความมั่นใจเรื่องหุ่นก็ทำให้ดีครับใช่เลยนะถ้ามีช่องเป็นไลฟ์โคชไม่ผมไม่อยากเป็นไลฟ์โคชนะครับถ้าฟังผมคนนั้นน่าจะได้ผมน่าจะผลิต Devil ให้เยอะขึ้นในโลกนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนโหดร้ายนะเป็นคนโหดร้ายเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับแล้วก็เป็นคนที่อาจจะส่งเสริมคนไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไร คนที่มันกำลังสองจิตสองใจจะเป็นเทพหรือจะเป็นมารดีมันจะกลายเป็นมารหมดถ้ามาฟังผมนะอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับผมแนะนำดีมากก็ขอบคุณนะครับแต่ไม่รู้จะดีในแง่ไหนบ้างนะขอบคุณคุณสุมาลีนะครับที่สนับสนุนมานะครับแล้วก็คุณวรัญญานะคุณ Older Sicily ไม่รู้แปลว่าอะไรนะคุณสุมาลีด้วยนะครับนะที่สนับสนุนมานะฮะโรซี่เราปวดฉี่เหรอนี่มาจ้องหน้าเดี๋ยวเอามันมาตรงนี้ก่อนมา นี่บุ้งทักทายเขาหน่อยสิฮึบอะไรลูกงำงำงำ good girl ว่าไงว่าไงครับ
นี่บุ้งมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะทำไมผลพูดดูน่ากลัวจังครับ เพราะว่าผมคือเดวิลนะครับ มันจะหน่อมแนมไม่ได้ นะมันจะหน่อมแนมมันจะไม่น่ากลัวไม่ได้สิ เราเป็นเดวิลเราก็พูดให้มันน่ากลัวสิครับ ไม่งั้นมันจะเข้านิสัยผมได้ยังไงล่ะ ถูกไหมนี่ กินยาควบคุมความดัน 20 มิลลิกรัม ยาตัวไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกวันได้ 1 ปีความดันเหลือ 120 ถึง 120 เมื่อไหร่ยาจะลดลงได้ อันนี้ยังลดไม่ได้หรอกครับ ที่คุมได้เพราะว่ายาตัวนี้อยู่นะ หายใจแล้วมีเสียงแหลมๆบางทีก็รู้สึกจมูกตันเป็นข้างเดียวสลับไปมา บางทีก็ไม่ตันสักข้างความดันเพิ่มเล็กน้อยบางครั้งเวลาตรวจจะเป็นปัญหาไหมครับ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ เป็นพังผืดที่หน้าทำยังไงดีครับถามหมอผิวหนังเลยว่ามันรักษาได้หรือเปล่านะบางทีได้บางทีไม่ได้เหมือนกันนะครับบิดขี้เกียจเสียงกระดูกลั่นเป็นกระดูกเสื่อมหรือเปล่าไม่ครับเพลย์ลิสต์ที่ผมทำครอบจักรวาลเกือบจะทุกโรคหลักอยู่แล้วก็ลองไปฟังดูนะครับใครคิดถึงโรคอะไรไม่แน่ใจก็เขียนคีย์เวิร์ดแล้วก็ตามด้วยชื่อผมนะครับมันก็จะมีอยู่ในนั้นนะคลิปส่งว่อนทางไลน์ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่หรอกผู้สูงอายุทางสหรัฐประกาศเป็นทางการว่า65ความดัน150ถือว่าปกติผิดครับโกหกแน่นอนนะไอ้พวกของทางไลน์เนี่ยใครเชื่อเนี่ยโง่โคตรอ่ะพูดเลยมันยังไม่ฉลาดเลยวะเนี่ยนี่แหละมันถึงโดนมิจฉาชีพเขาหลอกโดน call center เขาหลอกกันไงพอพวกนี้แหละฟังมาแล้วก็ไปหลอกสุดท้ายก็ทำอะไรซื้ออาหารเสริมทำเชื่ออะไรแปลกๆไม่รู้นะคนต่อต้านวัคซีนก็ชอบเนี่ยใช้ช่องทางไลน์โอ้ฉีดแล้วมันเป็นริ่มเลือดในโน่นนี่อะไรเงี้ยเป็นโรคสมองเป็นอะไรคือแบบคือวันนี้ขอเป็นเดวิดสักวันอ่ะบอกเลยไอ้คนพวกนี้นะลองเคาะสมองดูสิไม่กลวงก็ทึบมีแค่เนี้ยนะครับบอกตรงๆเลยใครได้อะไรมาทางไลน์อ่ะอย่าเพิ่งเชื่อกรุณาไปค้นด้วยนะครับว่ามันมีข้อมูลที่มาอยู่จากไหนถ้าค้นแล้วมันไม่มีก็ไม่ต้องเชื่อครับมันงี่เง่าอ่ะอะไรก็ไม่รู้ไม่จริงอยู่แล้วนะจะปกติได้ยังไงใช่ไหมขอบคุณคุณคนนิจิวานะครับที่สนับสนุนมานะครับถ้ามีสปอนเซอร์เข้าช่องหมอเอาไหมครับขึ้นหัวสปอนเซอร์มันจะให้เราทำอะไรนะอะไรทำเสียงแปลกประหลาดเลยกับหมาตัวนี้อะไรหรอกนี่เห็นหน้าโรซี่มันใจดีอย่างนี้นะจริงๆมันคือคุณลองดูโรซี่คุ้นไหมใครเคยดู Star Wars บ้างนี่ใครเคยดู Star Wars ไอ้นี่แหละดาร์ธเวเดอร์ใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าบางวันมันถือดาบเลเซอร์สีแดงมาด้วยนะจามอีกจามอะไรลูกจามทำไมนี่มันก็ชอบทำหน้าแบบนี้เนาะขอบคุณคุณแอนนี่แจ็คนะครับที่สนับสนุนมานะครับส่งขนมให้ง่วงนอนเหรออกหักต้องฟัง New Woman ของลิซ่าก็ถ้าฟังรู้เรื่องก็ดีนะครับเป็นตะคริวที่ขาตอนเช้ามืดเกี่ยวกับการทำโลคาร์บไหมเกี่ยวอย่างยิ่งเลยนะแล้วบางทีก็กินไม่พอด้วยนะการหักยาครึ่งหนึ่งไว้กินตอนเช้าอีกครึ่งหนึ่งไว้กินตอนเย็นหักยาทำให้เสื่อมประสิทธิภาพไหมขึ้นกับชนิดของยาครับบางอย่างหักได้บางอย่างหักไม่ได้ครับคุณพัชรีขอบคุณมากครับที่สนับสนุนมานะครับวิ่งไปด้วยเจ๋งนะครับโรซี่ทำเสียงแปลกประหลาดให้เขาฟังหน่อยสิ What's up What's up What's up Good girl ไปข้างนอกไหมโรซี่ไปข้างนอกไหมลูกไปฉี่ไหมทำหน้างั้นแปลว่าอะไรวะเนี่ย
โอ้ตื่นเช้าขนยังไม่ได้หวีเลยจะถ่ายรูปไม่สวยนะใช่ไหมบ่นอีกบ่นอะไรวะอ๋อเขาคงบ่นว่าเนี่ยทำไมไม่หวีผมทำให้หน้าตาดูสวยๆก่อนแล้วค่อยเอามาขึ้นกล้องสมน้ำหน้าไอ้นี่ไลฟ์ของใครอ่ะอยากสวยก็ทำไลฟ์ตัวเองสิวะใช่ไหมจะได้แบบหวีผมใส่ฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาออกเข้าใจป่ะอ้าวไม่ตอบอีกเนี่ยหมามันไม่ค่อยมีมารยาทเงี้ยเราถามมันก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เราจะมาเลียทำไมเนี่ยเอาเข้าไปมันก็ซอนะชอบมาแปะอย่างเงี้ยหลายแคมพานนั้นในช่องปากเป็นอาการที่พบได้บ่อยเป็นสาเหตุทำให้เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวบริเวณเยื่อบุช่องปากเป็นเวลารักษาคือใช้สเตียรอยด์ทาหรือกินแล้วแต่ความรุนแรงแต่มันก็เกิดจากภูมิต้านทานอะไรสักอย่างนี้แหละนะมีคนรู้จักเทอร์เนอร์ซินโดรมด้วยเก่งมากเทอร์เนอร์ซินโดรมเขาจะชอบพูดคู่กับโรคอะไรสักอย่างในผู้ชายนะใครรู้จักบ้างมันมีอีกโรคหนึ่งในผู้ชายที่เขาชอบพูดกันนะครับให้ลองถ่ายดูทำไมยาปฏิชีวนะถึงมีหลายตัวก็มันมีความครอบคลุมเชื้อที่มันไม่เหมือนกันสิครับนะบ้านเรามีเชื้อเยอะแยะไปหมดก็ต้องเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะตัวแรกที่เราเจอในโลกนี้ก็คือเพนิซิลลินถูกไหมมันก็กันได้แค่บางตัวแล้วสักพักก็ดื้อมีตัวอื่นที่มันใช้เพนิซิลลินไม่ได้ผลก็ต้องมียาฆ่าเชื้อหลายตัวนะครับอย่างเป็นเดวิลไม่เป็นไรครับเราก็เป็นไปเลยนี่แต่ต้องเป็นเดวิลที่เก่งนะถ้าเป็นเดวิลที่ไม่เก่งเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวก็แพ้นะโรซี่ไปฉี่ไปเดี๋ยวกันก่อนมันออกไปข้างนอกแหละนะไปนอนแล้วนอนเลยครับคำคมของซุนวูนี่ never interrupt when enemies is making mistakes good that's true ที่นักกษัตริย์นโปเลียนไว้ใช้แสดงว่าเวลาที่คนเห็นเรามีความคนที่ไม่ชอบมีความเข้าใจผิดๆเรื่องสุขภาพเราก็ปล่อยเขาไปแบบนั้นใช่หรือไม่ผมว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะผมว่าปล่อยแม่งเลยเรื่องอะไรเราต้องไปยุ่งกับเขาด้วยนะฮะทำไมเป็นหมอถึงไม่ช่วยเขาเรื่องอะไรเราไม่บอกเขาเราไม่ชอบขี้หน้ามันนี่หว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องไปบอกเขาทำอย่างนี้มันผิดจรรยาบรรณหรือเปล่าไม่ผิดครับไปหาเลยมันอยู่ในจรรยาบรรณข้อไหนที่เราต้องไปมีหมอคนไหนที่ต้องไปบอกคนอื่นที่ว่าทำผิดและให้เขาทำถูกไม่มีไปดูเลยมีข้อไหนฮะเอามาเถียงดิใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขามาปรึกษาเราต่อให้เราไม่ชอบหน้ายังไงเราต้องให้คำปรึกษาที่ถูกต้องครับอืมขับรถกลับบ้านก่อนดีเลยครับอย่าลืมขับให้ถูกทางด้วยนะครับขับแล้วก็มองข้างๆด้วยครับเผื่อว่ามันมีรถพยายามจะมาไล่ชนเราต้องอย่าให้มันได้ชนครับถ้ามันมาชนเราซิ่งไปก่อนให้มันไปชนเสาไฟฟ้าแทนนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปหยุดช่วยนะไปถึงแล้วก็ไปโรงพยาบาลเลยนะครับโทรเรียกให้คนมารับไปใช้ได้แล้วนะครับอกหักต้องร้องเพลงจ้างมันเถอะมันก็ลองก็ได้นะครับบุ้งยักษ์บุ้งยักษ์ไปนอนไปฉี่แล้วมั้ง อายุ65ติดตามผมมาก็ขอบคุณครับอยู่ที่ลียงประเทศฝรั่งเศสโอ้ลียงนี่มันผมยังไม่เคยไปเลยลูกสาวถามว่าน้ำมันมะพร้าวจะมีประโยชน์ต่อฟันไหมไม่มีครับไม่มีเคยบอกไว้ผมเป็นคนตลกหน้าตายไม่น่ามีนะครับฝรั่งเศสตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นว่ามีจลาจลถูกไหมครับเออมีมีจลาจลมีไครม์ต่างๆเพิ่มขึ้นมากกว่าสมัยก่อนเยอะเลยเนี่ยครับไม่รู้ทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษเลยทั้ง2ประเทศนี้ตอนนี้กำลังเจอเยอะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโรซี่มาแล้วโรซี่ไปแล้วนะฮะเป็นมารขาวตอบโต้แต่คนนิสัยไม่ดีอืมก็ก็อย่าไปโดนแดดเยอะนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นมารดำนะฮะป่วยเป็นลิมโฟมารักษามา10ปีแล้วสูตรคีโมเลือกสูตรคือ GDP 6รอบอันนี้ไม่รู้จักจริงๆต้องถามหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับสุดท้ายเดือนมิถุนายนค่า CBC ก็ไม่ปกติแล้วตั้งแต่ให้คีโมสูตรนี้ไข้เลือดตัวไรแปรปรวนมากอยากทราบว่าเพราะยา
อาจจะใช่ครับผมไม่เคยใช้สูตรนี้มาก่อนแล้วผมไม่เคยรักษาลิมโฟมาด้วยตัวเองดังนั้นเนี่ยผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเอ่อมันมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองค้นดูอะ GDP นี่มันย่อมาจากตัวอะไรบ้าง GDP Cisplatin Gemcitabine P นี่อะไรเนี่ย Prednisolone เปล่าถ้า Prednisolone ก็บวมธรรมดา Cisplatinum นี่มีผลต่อพวกไตได้แล้ว Gemza เมื่อกี้ถามว่าอะไรเนี่ยCisplatin อาจจะมีผลต่ออิเล็กโทรไลต์น่าจะได้นะครับ CBC นี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าเคมีปัญหาบำบัดสูตรไหนเนี่ยถ้ามันมีผลต่อเรื่องเลือดก็จะมีปัญหาพวกนั้นได้เหมือนกันนะครับถ้าโดนมองว่าเป็นเดวิลจากคนที่ชอบเบียดเบียนคนอื่นเอาปัญหามาให้พ่อแม่ช่วยมาแล้วบอกว่าเราเป็นเดวิลแบบนี้ก็ไม่เป็นไรไม่แคร์ผมก็ไม่แคร์เหมือนกันนะฮะวันนี้โรซี่ยังไม่ได้ใช้น้ำหอมอะไรทั้งสิ้นนะครับ PCOS ออกกำลังกายปรับอาหารอย่างเดียวไม่กินยาคุมมีโอกาสหายหรือเปล่า PCOS เนี่ยเป็นโรคที่ไม่มีทางหายตลอดชีวิตนะครับมันมีแค่คุมอาการได้แค่ไหนเท่านั้นเองถ้าคุมยากก็ใช้ยาถ้าคุมไม่ยากก็ไม่ต้องใช้ยาก็ได้แต่มันต้องลดน้ำหนักลงมาให้ได้ก่อนนะเป้าหมายคือลดน้ำหนักแล้วจะบอกเลยว่าคนที่เป็น PCOS อะลดน้ำหนักยากกว่าคนธรรมดานะครับแต่ถ้าลดได้อาการมันก็จะดีขึ้นนะฮะ มีเสียงในหูเป็นมานานแล้วแต่ระยะหลังๆมีอาการหายใจแน่นไปและไอเกี่ยวกับโรคที่หูที่เป็นหรือเปล่าไม่ใช่ครับต้องไปตรวจดูนะครับเป็นไร Tolvastatin 40มิลลิกรัมแนะนำเรื่องการคุมอาหารหน่อยได้ไหมครับคุมเรื่องของพวกไขมันที่มันสูงแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเลยนะไขมันอย่างเดียวถ้ามันสูงเฉพาะ LDL นะแต่บางคนเขากินเพราะว่ามันมีไตรกลีเซอไรด์ที่สูงด้วยอันนี้ก็ต้องลดคาร์โบไฮเดรตลงมาหน่อยนะครับพวกของหวานอะไรเงี้ยนะฮะโรซี่ขึ้นเครื่องบินได้ไหมครับได้ครับ เล่าเรื่องโรคอกหักให้ฟังหน่อยได้ไหมครับผมเคยทำเรื่องโรค Broken Heart Syndrome ไปแล้วอะลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับน่าจะประมาณ3-4ปีที่แล้วนะลองไปฟังดูอเมริกา call center มีหลอกแบบไทยกับสิงคโปร์ไหมครับมีครับแต่เราไม่ค่อยเชื่อนะดังนั้นเราก็ไม่ค่อยโดนหลอกนะครับทำไมผมไม่เลี้ยงแมวเพราะว่าอืมมันไม่ค่อยสนใจเรานะและอย่างหนึ่งผมแพ้ขนแมวด้วยคือจับเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าจับแล้วไปเกาโดนตรงไหนโดยบังเอิญเนี่ยมันจะเป็นผื่นขึ้นแล้วมันไม่ค่อยชอบนะครับ ทำไม Anatomy ของคนเราถึงมีอวัยวะเหมือนกัน เพราะว่าเราเจริญมาจากยีนที่มันเป็นยีนมันเหมือนกันนะครับ DNA ของคนเราก็แตกต่างจาก DNA ของคนอื่นแต่มันก็จะเหมือนกันในหมู่คนด้วยกันเองดังนั้นอวัยวะก็จะเหมือนกันอืมขอบคุณคุณจุฑารัตน์นะครับฝากขนมให้บุ้งน้อยนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบุ้งใหญ่นะครับเข้าใจว่า Rosie เป็นแมวมันก็จะเป็นแมวก็ได้นะครับบางที เบาหวานน้ำตาล130ทาน Metformin และ Statin อนาคตจะเป็นโรคไตเสื่อมหรือเปล่าถ้าเกิดคุมได้ดีก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดคุณคุมไม่ได้ไตก็เสื่อมได้เหมือนกันนะครับน้ำตาล130ก็ยังไม่ถือว่าปกติเท่าไรนะมียาแก้เมาลดมาเรือทำงานยังไงเป็น Antihistamine ครับถ้าหลายวันมีผลอะไรไหมถ้าหลายวันไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าหลายปีอะมีปัญหานะครับแม่อายุ89แข็งแรงมากไม่มีโรคประจำตัวกินเก่งมากน้ำหนักลดจาก57เหลือ47ในเวลา5ปีลดมา10ใช้เวลา5ปีถ้าใช้เวลา5ปีอะไม่น่าใช่แล้วล่ะอันเนี้ยต้องกังวลอะไรไหมผมว่ามันที่เราต้องกังวลคือน่าจะสูญเสียกล้ามเนื้อแล้วล่ะนะครับอันนี้คือน่าเป็นโรค Sarcopenia เรียบร้อยแล้วแต่ควรต้องพาไปตรวจเสมอเพราะว่ามันอาจจะมีโรคอย่างอื่นที่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรด้วยนะครับอืมเวลาทุกคนน้ำหนักลดเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเป็นไทรอยด์หรือเปล่าน้ำหนักถึงลดเป็นมะเร็งไหมน้ำหนักถึงลดซึมเศร้าอะไรมีหรือเปล่านะครับแล้วกินเก่งมากเนี่ยมันกินเก่งแค่ไหนนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปดูด้วย ปิดคอมาปีหนึ่งแต่เวลาก้มหน้าลงเหมือนจะหายใจไม่ออกมีผลอะไรไหมไม่มีผลอะไรครับน่าจะเป็นไอ้ตัวหลอดคอของเรามันตีบนะครับถ้ามันตีบเยอะก็ต้องไปรักษานะครับขอบคุณคุณชนกชนนะครับได้ค่าขนมชีสเค้กนะฮะเดี๋ยวผมจะไปหาชีสเค้กกินนะครับวันนี้เอ่ออ๋อไม่วันนี้เดี๋ยวจะมีคนรู้จักที่แอตแลนตามาอ่าทำสุกี้ให้กินดีนะครับ ก็เขาว่าไปเอาของมาจากที่ต่างๆ
คือที่เนี่ยผมบังเอิญโชคดีที่รู้จักกับคนไทยที่ทำงานที่ร้านอาหารหลายคนนะครับก็วันก่อนก็ไปร้านอาหารไทยชื่ออ่า Nan Fine Dining นะครับแล้วก็คุณเชฟเขาก็มาเลี้ยงอาหารเลยแล้วเมื่อวานเขาก็ไปกินข้าวกับเราเหมือนกันพาไปกินราเมงก็ไปกับเขาแล้วก็ไปกับอีกคนหนึ่งเขาเลี้ยงเราอีกแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราต้องเลี้ยงเขาคืนบ้างนะไม่งั้นเลี้ยงเราฝ่ายเดียวไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ แล้วก็มีอีกหลายร้านที่มีคนไทยที่รู้จักนะครับก็เดี๋ยวจะไปกินตามที่ต่างๆนะอ่าโรซี่กำลังคุยมันนั่นสิยาสมุนไพรคาวตองแบบน้ำรักษาไตได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่มีสมุนไพรตัวไหนรักษาโรคไตได้เลยครับ คนที่เจอผมโชคดีมากๆก็ไม่แน่ใจหรอกครับขึ้นอยู่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูถ้าเป็นคนที่เป็นศัตรูมาเจอผมว่ามันจะโชคร้ายมากเพราะผมเนี่ยอาฆาตมาตร้ายมหาศาลแต่ผมจะเก็บอารมณ์อยู่ถ้าผมวันไหนสู้มันไม่ได้ผมจะยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นจนกว่าเมื่อผมแน่ใจว่าจะชนะชนะแล้วก็จะไม่หยุดแค่นั้นผมจะเอาให้มันจมดินไปเลยอะอืม เหมือนคุณเคยดูหนังจีนป่ะที่แบบว่าเราเดิมพันอะไรสักอย่างแล้วถ้าเราชนะเราจะเอาตังค์มันมาหมดใช่ไหมแต่นี่ไม่นอกเหนือจากเราเอาตังค์เราตัดหนทางในการหาตังค์ของมันในอนาคตด้วยตัดหนทางในการหาตังค์ของมันในอนาคตไม่พอกูยังวางยาพิษมันอีกให้มันเหลือชีวิตที่ทรมานทรมานไม่พอเดินไปไม่ได้ตัดแขนตัดขามันอีกให้มันไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยคือโหดโคตรขนาดนั้นเลยนะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเป็นศัตรูหรือจะเป็นมิตรกับผมเท่านั้นเองนะ โรซี่เฉลี่ยนอนวันละกี่ชั่วโมงนี่ไม่เคยนับเหมือนกันแฮะแต่เวลามันอยู่เฉยๆมันก็หลับนะอันนี้อะไรเนี่ยพูดถึงข้อแตกต่างของการมึนหัวระหว่างภาวะเส้นเลือดสมองตีบกับน้ำในหูไม่เท่ากันช่วยขยายความเพิ่มได้ไหมอายุ80มึนหัวแบบบ้านไม่หมุนแต่อยากอาเจียนมาเกือบ2 เดือนตรวจหาสาเหตุไม่พบถ้าตรวจหาสาเหตุไม่พบเนี่ยแนะนำว่าเราไปเจอหมอทางด้านระบบประสาทที่เป็นระดับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยแพทย์ครับหรือไม่เช่นนั้นก็โรงพยาบาลเอกชนที่อาจารย์เขาไปทำงาน ถ้าระดับนี้หาไม่เจอคุณก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับมันไม่มีนะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอแต่หมอคนเดิมหมอตามคลินิกแล้วก็จะตรวจหาอะไรไม่เจอซึ่งก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าเขาไม่ใช่เทพนั่นเองนะถ้าเราเจอโรคยากต้องเจอเทพนะครับอืมเพราะว่าถ้าเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยของพวกนี้ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วมันเดาว่าเป็นอะไรแล้วหาไม่เจอเนี่ยก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ตรวจหาเช่นสมมุติว่าเราสงสัยเส้นเลือดสมองตีบใช่ไหมเราก็ทำ MRA สิทำ MRA ถ้าไม่เคยทำ MRA ทำแต่ MRI ไม่เจอไม่แปลกนี่เพราะว่า MRI ไม่ได้ดูเส้นเลือดสมองถูกไหมทำ MRA ไปเลยจบเรื่องจะได้ดูว่าตกลงเส้นเลือดสมองมีปัญหาหรือไม่มีนะครับอืมแล้วส่วนบอกว่าที่น้ำในหูไม่เท่ากันอย่างนี้เราเจอหมอ ENT สามารถตรวจได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการได้ยินที่ลดลงเออ แล้วก็มี low frequency tinnitus อยู่นะครับซึ่งจะต้องมีถ้าไม่มีก็ไม่ใช่แค่นั้นเองมันวินิจฉัยไม่ได้ยากอะไรนะแต่ว่าเราทำการวินิจฉัยหรือเปล่าทำหรือยังนะครับแล้วถ้าไม่ใช่หมอระดับเทพหมอระดับอาจารย์เนี่ยผมยังไม่ค่อยเชื่อว่าเขาทำนะอืมแล้วผมจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งหมอระดับอาจารย์ก็จะมีสิทธิ์พลาดได้นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งจะเจอมาไม่นานนี้เองจริงๆเคยเจอมาก่อนแล้วแหละแต่กรณีเนี้ยคืออันนี้เราไม่บอกแล้วกันว่าเขาคือใครนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียเครดิตได้มีหมอคนหนึ่งเขาเป็นหัวหน้าภาคเลยเป็นระดับหัวหน้าภาคของมหาวิทยาลัยดังมหาวิทยาลัยหนึ่งในโลกนี้นะครับคนคนนี้ได้วินิจฉัยผู้ป่วยคนหนึ่งว่าเป็นโรคปอดอักเสบแบบ IPF นะครับ interstitial fibrosis เป็นปอดมีพังผืดแล้วก็ให้ยามากินตัวหนึ่งชื่อยาโอเฟฟซึ่งก็ถูกกับโรคนะครับแต่คนไข้เนี่ยมันไม่ค่อยดีขึ้นแล้วก็เลยอยากมาปรึกษาผมอยู่ช่วงหนึ่งบอกว่าอยากจะขอปรึกษาเรื่องการปลูกถ่ายปอดได้ไหมผมว่าส่งข้อมูลมาดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราดูให้ผมก็ดูไปดูมาแค่จากข้อมูลและการถามประวัติเพียงไม่กี่ประโยคที่ผมดูนะแล้วก็อ่านผมตอบได้เลยว่าคนนี้ไม่ใช่ IPF คนนี้เป็นโรค NSIP ซึ่งมีโอกาสรักษาได้ดีขึ้น กินยากดภูมิแล้วมันจะดีขึ้น นี่รักษาผิดมาตั้งแต่แรกแล้ว เสียโอกาสการรักษาพอสมควรนะครับ ก็สุดท้ายผมก็มีการให้เขาไปเปลี่ยนลองเปลี่ยนหมอแล้วก็ลองเปลี่ยนยาดูปรากฏว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนี่ระดับอาจารย์นะระดับหัวหน้าภาคนะเว้ยเฮ้ยเออมีมาแล้วดังนั้นเนี่ย
การหาหมอที่น่าเชื่อถือได้มันมีผลมากเหมือนกันนะครับโรงพยาบาลดังๆใหญ่ๆก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเจอหมอดีได้แต่มันมีโอกาสมากกว่าโรงพยาบาลขนาดเล็กแล้วโอกาสที่คุณจะรักษาแล้วก็เจอโรคจากอาจารย์ได้มันจะมากกว่าการที่คุณเจอจากคนที่แบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นถูกปะแต่คนเก่งมีสิทธิ์พลาดไหมมีครับแบบนี้ไงเป็นต้นอืม แล้วบางทีมันอยู่ที่ความละเอียดด้วยนะครับเมืองไทยเนี่ยโอกาสที่จะตรวจละเอียดมันยากเพราะว่าคนไข้มันเยอะงานหมอมันเต็มไปหมดมันก็ตรวจไม่ได้ละเอียดนะครับแต่ว่าก็หมอเขาพยายามละเอียดไม่มีหมอคนไหนเขาอยากจะให้คนไข้มันแย่หรอกนะฮะเสียชื่อเสียงเราถ้ารักษาไม่หายนะครับผมเป็นสตรองแมนโอ้ไม่ใช่เลยสตรองแมนต้องนู่นเอ็ดดี้ฮอลใช่ไหมใช่ไหมต้องพวกนั้นอ่ะต้องพวกสตรองแมนที่เขาแข่งยกน้ำหนักเยอะๆอะเดดลิฟต์ได้เท่าไหร่1,100ปอนด์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยของเอ็ดดี้ฮอลอ่ะโหยกไปได้ไงวะเนี่ยพวกนั้นเป็นสตรองแมนครับผมไม่ใช่นะหาว่าเป็นดาร์ธเวเดอร์เป็นสาวหวานน้องชายผมนะมันมาแล้วเห็นไอ้โรซี่ตอนแรกมันบอกว่าเหมือนปลั๊กใส่วิกเลยเป็นเหมือนปลั๊กใส่วิกแล้วก็อะไรวะปลั๊กมันตาปนๆไอ้โรซี่มันจะตาปนๆปูดๆมันก็นะเหมือนไหมเนี่ยปลั๊กใส่วิกไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเหมือนก็ได้นะครับ หมอระดับอาจารย์เราจะเจอได้อย่างไร ก็ต้องไปดูว่าเขาออกตรวจที่ไหนนะครับถ้าสมมุติว่าที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเขามีคลินิกพิเศษไปเจอเขาทำนัดครับถ้าเขาไปเอกชนคุณก็ทำนัดไปหาเขาเช่นกันนะครับไปสืบได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับถ้ามีคนมายิง Rosie ผมจะไปล่าฆ่าคนเหมือนในหนังจอห์นวิกหรือเปล่าหรือจะให้ขึ้นศาลก่อนผมอาจจะไม่ได้ไล่ฆ่านะครับแต่ผมอาจจะวางยาพิษครับเพราะมันทรมานหน่อยผมก็อาจจะขึ้นอยู่กับเขาฆ่า Rosie ด้วยวิธียิงตรงไหนผมก็จะยิงเขาตรงนั้นเหมือนกันถ้ามีโอกาสนะ แต่อย่าเลยเราก็แค่เราอย่าไปทำอย่างนั้นเราแค่เอาเข็มฉีดยามาอันหนึ่งนะครับแล้วเจาะเข้าไปในลูกตาเขาแล้วดึงวุ้นลูกตาเขาออกมาทีละข้าง2ข้างเอาช้อนไปแคะลูกตาเขาออกมาก็ได้นะหรือจะตัดนิ้วเขาหรือจะตัดหูเขาเป็นแฉกๆไม่ได้ตัดให้ขาดนะตัดเป็นแฉกๆอย่างเงี้ยน่าจะสนุกดีเหมือนกันนะเป็นไงผม Devil Fall เปล่าโหดโคตรเลยนะแต่มึงตายแน่นอนผมบอกไว้ก่อนเลยใครมาหาเรื่องข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้มีชีวิตดีแน่นอนนะครับ ลูกช้างบอกว่าเป็น Nutcracker Syndrome รู้จักด้วยเหรอแม่ไม่ใช่ครับ Nutcracker Syndrome ไม่ใช่โรคที่เราพูดกับผู้ชายสักส่วนใหญ่ Nutcracker Syndrome เกิดกับผู้หญิงก็ได้นะครับ Nutcracker Syndrome จริงๆมันเป็นการที่เส้นเลือดที่ไตมันโดนกดทับแล้วก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีการปัสสาวะออกมาเป็นเลือดได้นะการรักษาคือผ่าตัดซะเดี๋ยวก็หายไม่ปิดประตูได้เหรอเดี๋ยวถ้ามันจะเข้ามาเขี่ยเองนะครับมีคนรู้จัก Klinefelter Syndrome ใช่มันคือ Klinefelter Syndrome นะครับ มีเสียงในหูและอาการหายใจแน่นและอาการไออาเกี่ยวอันนี้ตอบไปแล้วนี่ถามซ้ำลบทิ้งนะครับฉีดวัคซีนหลายอย่างฟีดาลิงติดเชื้อในกระแสเลือดแค่หวัดใหญ่ตามกำหนดที่ระยะเวลาในการฉีดไม่มีผลอะไรฉีดพร้อมกันได้เลยครับแต่ส่วนใหญ่จะแนะนำแค่ฉีด2ตัวพร้อมกันก่อนนะครับคลินิกไทยเริ่มรับฉีดกรดฮอร์โมนโฆษณาว่า anti aging กล้ามขึ้นไวเชื่อถือได้มากแค่ไหนมันไม่ค่อยได้อะมันก็ได้เหมือนกันแหละถ้าคุณอยากเป็นนักกล้ามคุณก็ไปลองดูก็ได้นะครับแต่มันมีปัญหาอะไรก็แก้กันเอาเองแล้วกันนะครับมันมีปัญหาอะไรผมเคยเล่าไปแล้วนะครับเรื่องของ growth hormone นะไปหาฟังเอาเองนะครับ คีโตโคนาโซลที่เอาไว้ทาข้างจมูกหลังหูทารังแคที่ผมใช้ต่อกันนาวๆมีปัญหาอะไรไหมไม่มีครับKlinefelter Syndrome ใช่ครับ Klinefelter Syndrome คืออะไรครับ Klinefelter Syndrome เกิดได้อย่างไรมันคืออะไรมันมีผลข้างเคียงอะไรนี่อยากรู้ว่าคนเรารู้หรือเปล่านะสวัสดีจากเนเธอร์แลนด์สวัสดีจากอเมริกาด้วยนะครับเชื่อเรื่อง evolution theory ที่ทุกอย่างมาจากสิ่งมีสัตว์เซลล์เดียวไหมครับใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละ คำถามเรื่องวัณโรคที่ค่อนข้างยาวในแชตสดของเมื่อวานส่งมาใหม่ครับ
ถ้าของเมื่อวานไม่เห็นนะฮะเมื่อวานผมก็ตอบไปทุกอย่างแล้วนะไม่น่าจะข้ามคำถามด้วย Oil pulling ที่ใช้อมน้ำมันแล้วกลั้วปากในปากมันช่วยอะไรไม่ได้ช่วยอะไรครับพ่อหงุดหงิดเป็นโรคไวท์ทองไม่ค่อยทานข้าวทานร้อนมาแก้ยังไงครับพาไปตรวจก่อนนะครับว่ามันใช่ไวท์ทองจริงหรือเปล่านะครับหรือมันจะเป็นโรคซึมเศร้าโรคอย่างอื่นนะครับเพราะว่ามันรักษาได้คนละอย่างกันนะครับไม่ไปเที่ยวประเทศอื่นบ้างหรือมีประเทศที่ยังอยากไปหรือเปล่าผมไม่ค่อยได้อยากเที่ยวอะไรขนาดนั้นจริงๆผมแค่ชอบไปอยู่ที่เงียบๆมีทะเลหรืออะไรงี้ก็พอแล้วก็มีของกินอร่อยๆก็พอนะครับ โรคดาวน์ซินโดรมกับออทิซึมเป็นพร้อมกันได้ไหมครับได้ครับแต่มันไม่ค่อยเป็นพร้อมกันหรอกอาโรซี่ไม่ใช่แมวไม่ใช่หมาแต่เป็นดัมบ์เบลอาจจะเป็นไปได้นะครับมะเร็งกระดูกแสดงอาการให้รู้สึกตั้งแต่ระยะแรกๆไหมครับไม่นะแต่แต่มันก็มีเหมือนกันคือมันเจ็บก่อนเลยมันเจ็บนะครับโดยเฉพาะถ้าเจ็บแล้วกลางคืนมันไม่หายเนี่ยเนี่ยยิ่งน่ากลัวใหญ่นะครับยาปฏิชีวนะแต่ละชนิดทุกท่านจะทราบว่าแต่ละชนิดรักษาโรคแบคทีเรียชนิดไหนใช่ไหมครับไม่ใช่ทุกท่านครับบางคนก็ไม่รู้เหมือนกันครับแล้วผมก็ไม่ได้รู้ทุกอันด้วยนะครับ แบคทีเรียช่องปากแบคทีเรียที่เป็นแผลก็ใช้ปฏิชีวนะต่างกันใช่ครับมันก็ขึ้นอยู่กับแบคทีเรียตัวไหนที่เรากำลังคิดถึงมันนะครับมีมิตรสหายอยู่ทั่วโลกถ้าเป็นผมการได้นั่งกินของอร่อยพูดคุยกับคนที่มีทัศนคติดีๆก็ดีครับน่าสนุกดีนะครับโรค dyslexia คือโรคที่อ่านหนังสือไม่ออกครับแค่นั้นเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันแก้ยังไงนะต้องไปถามคุณหมอทางด้านพัฒนาการกับทางด้านของจิตเวชเด็กนะพวกนี้เขาจะช่วยได้บ้างอาจจะมีปัญหาด้านการอ่านคุณอาจจะอ่านได้นะครับแต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจมันได้เท่าไรนะครับหรืออ่านช้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็ต้องไปใช้วิธีอื่นในการเรียนรู้เอานะครับเช่นการลอกเลียนแบบการฟังเอาอะไรเงี้ยจะช่วยได้มากกว่าการอ่านนะครับกินอาหารทะเลไม่สะอาดท้องร่วงจนถ่ายเป็นสีเทาเกือบเดือนหลังจากนั้นเวลากินอะไรก็ไม่สะอาดนิดหนึ่งก็ท้องเสียอะไรแบบนี้จุลลำไส้เราเนี่ยไม่ปกติไหมครับใช่ครับปวดท้องด้านซ้ายมา3เดือนเสี่ยงเป็นมะเร็งไหมครับอืเสี่ยงครับถ้า3เดือนคุณจะไปตรวจได้แล้วครับว่ามันเป็นอะไรนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับความรักวัยมัธยมที่ผมเพิ่งเลิกกับแฟนเศร้าอยู่ครับก็คิดเห็นว่า เป็นสิ่งที่ดีนะความรักมันเป็นสิ่งที่มีก็ดีนะครับไม่มีก็ได้นะครับการที่คุณทดลองอะไรสักอย่างในชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่ปกติอยู่แล้วนะครับเหมือนคุณก็ต้องมีรถยนต์คันแรกของชีวิตมีมอเตอร์ไซค์คันแรกมีการเดินครั้งแรกของชีวิตถ้าคุณไม่เดินเลยคุณจะวิ่งได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าตอนเด็กแม่ไม่ให้คุณหัดคลานคุณก็เดินไม่ได้อยู่ดีความรักมันก็เหมือนเรื่องการเดินนี่แหละถ้าเกิดคุณไม่ล้มมันก็ไม่มีทางที่จะเก่งไม่มีทางที่จะแกร่งนะครับการล้มก็เรื่องปกติในชีวิตเท่านั้นเองนะอืม เศร้าอยู่เศร้าได้เป็นปกติครับความเศร้ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะถ้าคุณไม่เศร้าเลยอย่างเงี้ยคุณไม่ได้รักเขาแหละตั้งแต่แรกแล้วคุณรู้สึกว่ามึงมีของอะไรก็ได้โยนทิ้งก็ได้นะอันนั้นคุณไม่เศร้านะถ้าคุณเศร้าคุณยังเป็นมนุษย์อยู่ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมได้นะครับนั่นแหละมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรประหลาดนะครับอยู่กับแฟนต้องทะเลาะกันแบบลิ้นกันฟันมั่งจะแก้แค้นเขาระดับศัตรูเลยไหมก็ไม่ครับไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ เดวิดที่ไหนจะสละเวลาวันละ1-3ชั่วโมงมาตอบปัญหาคนอื่นก็นี่ไงทำไมผมจะต้องเป็นเดวิดที่มันเหมือนเดวิลตัวอื่นด้วยอะตัวอื่นมันอาจจะเป็นความชั่วร้ายอย่างเดียวแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่อะก็ร้ายแค่บางตอนไม่ได้เหรอไงครับความปกติของโครโมโซมเพศที่สามารถเกิดขึ้นกับเพศชายได้คือ Klinefelter syndrome หรือเปล่าใช่ครับป่วยเป็นมะเร็งเต้านม2รอบควร follow up ไปอีกนานเท่าไรตลอดชีวิตครับ บังเอิญทานเชื้อราที่อยู่ในสตรอเบอร์รี่เป็นอะไรมากไหมครับถ้าคุณไม่มีภูมิต้านทานที่ผิดปกติก็ไม่เป็นอะไรเลยครับแต่อย่าไปทานไปอีกแล้วกันนะตรวจสุขภาพที่เอกชนแห่งหนึ่งเจอจุดที่เต้านมหมอไม่บอกว่าควรจะทำอย่างไรเลยปิดระบบมาหาหมอที่รามาเขาแนะนำดีมากอธิบายนานจนใครกังวลขึ้นดีแล้วครับน้องชายผมเคยอุ้มโรซี่ไหมเคยครับเหมือนปลั๊กใส่วิกจริงๆด้วยนั่นสิ ไปผ่าฟันคุดมาหมอให้ยาแก้อักเสบทานหลังอาหารทันทีแต่รู้สึกแสบท้องกังวลเกี่ยวกับยาไหมครับเกี่ยวครับกินอาหารเนี่ยกินอาหารมื้อใหญ่พอสมควรนะถ้ากินอาหารมื้อเล็กเนี่ยมันไม่ค่อยได้หรอก
เส้นเลือดสมองตีบจำเป็นต้องรักษากับหมอเฉพาะทางหมอสมองไหมถ้าได้ก็ดีนะครับแต่มันจะมีผลมากๆในช่วง7วันแรกเท่านั้นเองถ้าเกิดคุณเกิน7วันแรกคุณจะรักษากับใครก็เหมือนกันนั่นแหละครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับยาแล้วนะครับเด็กป่วยมีน้ำมูกเขียวจำเป็นต้องทานยาฆ่าเชื้อทุกครั้งไหมไม่ครับต้องล้างจมูกให้ดีๆนะครับบางคนไม่จำเป็นต้องกินยาฆ่าเชื้อด้วยซ้ำไปนะทำไมยากินจิตเวชกินได้ตลอดชีวิตไม่อันตรายครับอันตรายครับแต่ถ้ามันจะต้องกินมันก็ต้องกินครับเพราะว่าอันตรายจากการไม่กินมันเยอะกว่าครับเวลาทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียทั้งนั้นการกินยามีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียแต่การไม่กินยามันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดข้อดีมันมากกว่าข้อเสียก็แปลว่าคุณควรจะทำวิธีนั้น อย่างไรก็ตามคุณทำวิธีนั้นมันหมายความว่าคุณก็พ่วงข้อเสียที่คุณยอมรับมันได้มาด้วยนะครับนั่นแหละ Angelman เคยเห็นพูดในยูทูบมันคือโรคอะไรครับอ่ามันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกอะไรimprinting ของโครโมโซมนะคุณลองไปดูแล้วกันว่า imprinting มันหมายความว่าอะไรนะก็ Angelman นี่จะเป็นผู้หญิงนะครับมันจะหัวเราะมันจะมีการเดินที่แปลกๆเดินเหมือนตุ๊กตาแล้วก็ยิ้มหัวเราะตลอดเวลามันจะขำง่ายคนพวกเนี้ยยิ้มง่ายหัวเราะง่ายนะครับเดินด็อกแด๊กนะนั่นคือ Angelman syndrome นะก็มันก็จะมีโรคอีกโรคหนึ่งเหมือนกันตรงกันข้ามมันก็เป็นโรคของผู้ชายนะอืม ชื่อว่า Prader Willi นะพวกนี้ก็เหมือนโกติโกติรู้สึกจะเป็นด้วยนะ Prader Willi คือจะอ้วนง่ายนะเป็นเบาหวานง่ายน้ำหนักตัวเกินง่ายนะครับกินจุกินแหลกเลยนะจะประมาณนั้นเลยนะครับคิดเห็นยังไงกับการฉีดฮอร์โมนเพศชายสำหรับผู้สูงอายุก็ถ้ามันทำได้ถูกต้องก็ไม่มีปัญหาก็ดีแล้วนะครับถ้าเขาขาดฮอร์โมนเพศชายจริงๆแล้วมีอาการเกี่ยวข้องกับการขาดฮอร์โมนเพศชายฉีดเข้าไปแล้วก็ดูผลติดตามการรักษาที่ดีก็เห็นด้วยครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่จะไปฉีดเลยเพราะว่าโอ้เรากลัวเสื่อมสมรรถภาพทางเพศกล้ามเนื้อมันฝ่ออารมณ์ไม่ดีมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วน่าจะเป็นการขาดฮอร์โมนเราไปฉีดดีกว่าไอ้อย่างเงี้ยไม่เห็นด้วยเลยเพราะคุณไม่ได้ตรวจอะไรคุณจะไปฉีดได้ยังไงนะครับแล้วถ้าเกิดโอ้ขอไปฉีดเพราะว่าหมอชะลอวัยเขาบอกให้เราทำจะได้หนุ่มแน่นมีกล้ามเนื้ออันนี้ไม่ใช่แล้วครับคุณต้องไปตรวจกับหมอทางด้านต่อมไรท่อให้แน่ใจก่อนว่าคุณไม่มีภาวะฮอร์โมนตัวอื่นที่มันมีปัญหาที่อธิบายเรื่องนี้ได้แล้วมันเป็นจากการขาดฮอร์โมนเพศชายจริงๆอย่างนั้นคุณถึงจะฉีดนะครับ แต่ถ้าเกิดหมอชะลอวัยที่เขาทำเป็นเนี่ยเขาก็จะตรวจฮอร์โมนพวกนี้เหมือนกันให้แน่ใจว่าคุณไม่มีโรคอื่นนะครับอย่างนั้นถึงจะเหมาะสมนะครับขอบคุณคุณจูน19นะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่ผู้สนับสนุนเรามีหลากหลายนะครับอาจจะมีความคิดเป็นเดวิลเหมือนผมก็ได้นะใครจะไปรู้นะวิทลิสตอนว่างไหมอยากพัฒนาทักษะด้านอื่นอยากจะดูการ์ตูนครับวิลิชนะครับแล้วก็อยากจะไปหาอาหารที่อร่อยกินแล้วก็ไปออกกำลังกายนั่นเป็นสิ่งที่อยากทำนะครับ คลายฟิลเตอร์จะมีลักษณะบางอย่างเช่นปัญหาด้านการเจริญพันธุ์มีหน้าอกขยายใหญ่กว่าปกติมีปัญหาด้านการเรียนรู้บางอย่างใช่เหตุการณ์เครื่องบินตกที่บางปะกงคิดว่าเป็นเพราะสาเหตุจะไปรู้ไหมเนี่ยโน่นเราต้องไปถามคนที่เขากู้กล่องดำขึ้นมาได้สิใช่ไหมก็ต้องดูในกล่องดำจะไปรู้ได้ยังไงนี่เราไม่ใช่หมอดูหรือเปล่าเดาได้ว่ากล่องดำมันจะพูดว่าอะไรนะเออถ้าจะถามความเข้าใจเรื่องพวกเนี้ยผมว่าคุณไปถามวิศวกรการบินไม่ถูกต้องก่อนเหรอนะถามวิศวกรนี่นู่นเขาจะถึงจะสามารถตอบได้มากกว่าผมเป็นหมอนะจะไปรู้เรื่องเครื่องในของเครื่องบินได้ยังไงไม่ใช่แบบผมเดินไปถึงเอาสเตตฟังเครื่องบินโอ้น็อตตัวนี้มันหลวมไม่น่าใช่แล้วไหมจะไปรู้ได้ยังไงอะถามผิดคนแล้วมาผิดช่องแล้วคุณไปถามโน่นวิศวกรสักช่องหนึ่งจะได้ผลการตอบมากกว่าผมอีก แต่ถ้าเกิดเครื่องบินมันตับอักเสบมาก็ถามผมได้นะเครื่องบินอยากจะเปลี่ยนปอดก็ถามผมได้นะแต่ถ้าเครื่องบินมันไม่มีปอดก็ถามวิศวกรแล้วกันนะครับพี่อาบอกปวดแขนข้างขวายกของหนักๆไม่ได้คือปวดกระดูกหรือกล้ามเนื้อมักจะเป็นที่กล้ามเนื้อครับไม่น่าใช่กระดูกนะครับสอบเข้าแพทย์รอบ1สัมภาษณ์วันเดียวกับของจุฬารามาควรเลือกสัมภาษณ์ที่ไหนคุณชอบที่ไหนล่ะครับถ้าเป็นผมนะผมจะดูว่าผมอยากเรียนที่ไหนก่อนมันใกล้บ้านผมเนี่ยเลือกจุฬาก่อนเพราะว่ามันใกล้บ้านผมมากกว่ารามาอา ถ้าคุณไม่สนใจเรื่องใกล้ไกลนะถ้าคุณจะสนใจเรื่องใกล้ไกลเอาบ้านไหนใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนั่นแหละนะครับอืม
แต่ว่าเรื่องของการเรียนอันนี้แล้วแต่ละคุณชอบคุณเข้าไปศึกษาตรงไหนมาแล้วเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ว่ารามาเขาเรียนกันยังไงเพราะผมไม่เคยเรียนที่รามาเหมือนกันดังนั้นตอบไม่ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ความชอบนะหนูแนนซินโดรมไม่น่าจะลืมหมดแล้วหนูแนนซินโดรมก็ใช่ครับมันก็มีอีกโรคหนึ่งเหมือนกันขอบคุณคุณเอดินนะครับแล้วคุณยินดีด้วยนะครับที่สนับสนุนมานะครับคุณโฮชิด้วยนะฮะ ถามความเห็นเรื่องเลือกยา1ตัว2ตัวระหว่างเซอร์ทราลีนใช้แล้วเสียงในหัวสงบแต่แทบหมดสิ้นอารมณ์ทางเพศกับฟลูออกซิดินกินแล้วเสียงในหัวกลับมาทันทีคิดวนๆอารมณ์ทางเพศกลับมาเหมือนเดิมก็กินฟลูออกซิดินขนาดสูงดินะไม่เห็นจะยากเลยลองเพิ่มขนาดดูเดี๋ยวเผื่อมันจะดีแต่เสียงในหัวนี่คือเสียงอะไรอะ ถ้ามีเสียงในหัวเนี่ยมันเรียกว่า hallucination หรือเปล่าถ้าเป็น auditory hallucination เนี่ยยา2ตัวนี้ไม่อยู่แน่นอนยกเว้นคุณจะเป็น depressive disorder with psychotic feature ไอ้อย่างเงี้ยเซอร์ทาลินอาจจะช่วยคุณได้แต่ผมว่าคุณต้องกิน antipsychotic ร่วมด้วยซึ่งตรงนั้นไปถามคุณหมอจิตเวชแล้วครับผมว่าผมไม่เชี่ยวชาญย่านยาจิตเวชแล้วฮะว่าต้องใช้ตัวไหนนะเขาบอกว่าไข่ไก่ดีกว่าซุปสกัดจริงไหมครับดีกว่าในแง่ไหนครับ อิ่มกว่าไหมถ้าอิ่มกว่าใช่นะครับถ้าเกิดว่ามีสารทุกอย่างครบกว่ามันสารคนละประเภทกันนะครับก็ต้องไปดูว่าสารประเภทไหนนะแอบชอบสาวแนะนำที่สารภาพรักผมก็ไม่เคยสารภาพรักกับใครเพราะผมไม่เคยรักใครมาก่อนยกเว้นตัวเองนะครับอืมผมว่านะคุณควรจะเข้าไปมีความเกี่ยวข้องในชีวิตของเขาเยอะๆนั่นแหละพยายามทำอะไรให้เขาให้รู้ว่าคุณคือชอบเขานั่นแหละถูกไหมครับ ผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้ดูคนไม่ออกหรอกครับเขาจะดูรู้แหละอ้อแต่อย่าลืมนะคนที่อยู่ในเหตุการณ์อะมักจะแบบไม่รู้ว่าตัวเองโดนคนรักอยู่แต่คนที่อยู่รอบเหตุการณ์มันจะรู้ขึ้นมาทันทีอย่างเช่นสมมุติว่าผู้หญิงมีคนหนึ่งเข้ามาคอยทำโน่นทำนี่ให้แล้วมีเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาชอบแกแน่นอนเลยไอ้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกโอ๊ยไม่ใช่หรอกเนี่ยเขาก็ทำให้คนทั่วไปนะครับแต่พอเป็นคุณไปดูคนอื่นเขาโอ๊ยมันรักกันแน่ๆเลยมันชอบกันแง่ๆเลย ดังนั้นคุณก็ต้องเข้ากับเพื่อนเขาด้วยนะครับถ้าเกิดคุณจะเข้ากับเขาได้ก็ต้องเข้ากับเพื่อนเขาด้วยนะถ้าจริงจังมากไปกว่านั้นก็กรุณาเข้ากับครอบครัวเขาให้ได้ด้วยนะครับถ้าเขาชอบหมาคุณก็ต้องชอบหมาไปด้วยถ้าเขาชอบแมวคุณก็ต้องชอบแมวไปด้วยถ้าเขาชอบงูแล้วคุณก็ต้องชอบงูไปด้วยนะครับอืมประมาณนั้นแหละ การกินโค้กซีโร่หรือเครื่องดื่มที่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลบ่อยๆระยะยาวมีผลต่อสุขภาพไหมมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับลองไปหาฟังดูเรื่องน้ำตาลเทียมนะครับยาที่ทพจ่ายตอนฟันคุดน่าจะเป็นไอบูโปรเฟนทานหลังอาหารทันทีใช่ครับเพื่อเรื่องซุ้มยาดองที่ใช้เม็ดเดียวพอตอบไปตั้งแต่ตอนแรกครับการช่วยเหลือเบื้องต้นไม่มีครับโรคนี้ซวยมากบอกเลยว่าซวยอย่างเดียวคือตายแน่นอนถ้ารอดมาได้ก็จะไม่ปกติอีกเลยตลอดชีวิตถ้าตามันบอดแล้วก็บอดเลยครับถ้าสมองมันเสียไปแล้วก็เสียเลยเช่นกัน ตรงๆเลยครับไม่มีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำได้แค่รีบเอาส่งหมอนะครับแล้วก็หมอก็ต้องรีบล้างไตทันทีนะแค่นี้เลยที่ทำได้ที่เหลือคือรักษาประคับประคองหมดนะครับเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนะมันถึงต้องเป็นเรื่องผิดกฎหมายที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับผ่าเส้นเลือดในสมองแตกคาดว่าจะมีชีวิตนานประมาณกี่ปีหลังได้รับการผ่าตัดขึ้นอยู่กับเป็นมากเป็นน้อยครับถ้าเป็นมากก็อาจจะไม่นานหรือถ้านานก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียงตามมาหรือเปล่ามีผลแทรกซ้อนไหมนะครับ แคลเซียมชนิดฉีดมีป่ะครับมีครับแต่เขาไม่ได้มาฉีดเพิ่มแคลเซียมในร่างกายแบบกรณีระยะยาวครับเขาฉีดเป็นครั้งๆไปนะฮะ LDL 48จะลดสเตตินลงได้หรือไม่ลดได้ครับจัดการความเครียดยังไงออกกำลังกายครับลำที่ตกไม่มีกล่องดำอ่านจากข่าวงั้นก็ต้องไปถามวิศวกรแล้วครับว่ามันทำไมถึงตกนะครับถามผมมันจะไปรู้ได้ยังไงนะรุ่นนี้ไม่มีกล่องดำแล้วมีกล่องขาวหรือเปล่าไม่มีกล่องขาวมีกล่องเขียวหรือเปล่าไม่มีกล่องเขียวมีกล่องม่วงหรือเปล่าเราไปดูสิ เราก็ต้องไปศึกษาสิว่าเฮ้ยต้องไปดูสิการติดต่อกับศูนย์ควบคุมเขาติดต่อกันยังไงสภาพอากาศวันนั้นมันแปรปรวนไหมเครื่องบินมันเก่าหรือเปล่ามีการตรวจเช็กสภาพเครื่องบินครั้งล่าสุดไปเมื่อไหร่ตรวจเช็กแล้วมันเจออะไรอย่างเงี้ยมันจะมาถามผมจะรู้ได้ไงล่ะใช่ไหมให้ผมไปตรวจเครื่องบินผมก็ตรวจไม่เป็นเหมือนกันนะตรวจแล้วจะไปรู้ได้ไงว่าต้องดูอะไรไม่รู้
ปุ่มนี้มันเฮ้ยเกิดแบบต้องกดสตาร์ทปุ่มนี้แล้วปุ่มมันหายไปก็ไม่ได้ครับกดไปปุ่มมันเสียต้องเปิดตรงนั้นไม่ได้ติดต่อกับศูนย์ควบคุมไม่ได้อากาศแปรปรวนแล้วปีกไม่เท่ากันน้ำมันไม่พออะไรเงี้ยจะเดาได้ไงไม่รู้อยู่แล้วนะครับผมชอบดูดวงหรือเปล่าเวลาดูเชื่อดวงหรือเปล่าก็ไม่ได้ถึงกับชอบครับถ้ามีนานๆทีก็ไปดูเล่นๆสนุกนะครับจะเชื่อเฉพาะเรื่องที่เขาบอกว่าดีครับถ้าเรื่องไม่ดีก็ไม่เชื่อนะครับยืดหัวไหล่มากๆแล้วกล้ามเนื้อกระตุกเป็นเพราะอะไรไม่มีเหตุผลนะครับไม่ทราบเหมือนกันต้องลองไปตรวจดูถ้าตรวจแล้วไม่เจออะไรก็ไม่ต้องคิดอะไรกับมันมากครับเราก็อย่าไปยืดมันมากแล้วกันนะทายาอะไรดีหรือปล่อยยานวดธรรมดาเนี่ยนะครับเราไปดูด้วยว่าเราใช้แขนข้างนั้นบ่อยแค่ไหนบางทีถ้าเราใช้บ่อยมันอาจจะเป็นเส้นเอ็นอักเสบไปแล้วต้องไปตรวจดูนะครับทานยาเมาลดทุกวันเพราะว่าเวียนหัวผ่านมา3ปีทุกอย่างปกติซีทีปกติทานยาเมาลดอันตรายในด้านไหนครับมันทำให้สมองของเรามันไม่ดีครับจะประกอบอาชีพหมอที่อเมริกาตลอดชีวิตใช่ไหมครับจะไม่กลับมาไทยแล้วก็จะไม่ประกอบอาชีพหมอตลอดชีวิตบ้างถ้าผมไม่เจออาชีพที่อยากทำในตอนทุกเวลาเนี่ยก็จะไม่ทำอย่างเช่นตอนเนี้ยผมยังไม่ทำงานเพราะว่ายังไม่เจองานที่อยากจะทำนะครับกลับไทยถ้ากลับไทยก็อาจจะไม่เป็นหมอครับเพราะว่ากลับไทยผมคงจะไปทำบริษัทตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าเป็นหมอก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงนะครับอายุ15เป็นสิวเยอะหมอให้ยากินที่เป็นวิตามินเอต้องระวังผลข้างเคียงอะไรเรื่องโรคตับเป็นหลักครับหมอก็จะมีการตรวจเลือดเรื่องตับนะ ปวดร้าวลงสะโพกแล้วหน้าแข้งชาหน้าแข้งไปตรวจเลยครับอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกมันไปทับเส้นประสาทที่ขาพวกนั้นก็ได้นะครับกลางคืนลุกปัสสาวะบ่อยปกติไหมครับไม่ปกติครับไปตรวจเลยครับแล้วผมเคยทำคลิปว่าทำไมเราถึงปัสสาวะบ่อยกลางคืนได้นะครับหนังตากระตุกนานเกิดจากอะไรครับเป็นบ่อยอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะเป็นเส้นประสาทตรงบริเวณนั้นจะมีปัญหาลองพบหมอตาดูนะฮะง่วงนอนทั้งวันเป็นอะไรครับไปตรวจการนอนหลับครับอาจจะมีการผิดปกติเรื่องการนอนหลับได้นะครับ ปวดคลายโรคกระเพาะแต่ไม่ได้ปวดรุนแรงไม่ได้เกี่ยวกับ Triple A ใช่ไหมครับแสบที่อกจุกที่คอโรคกรดไหลย้อนครับไม่เกี่ยวกับ Triple A นะฮะอายุ55ตรวจฮอร์โมนเอสโตรเจนมาเหลือไม่ถึง20แนะนำให้ทายาฮอร์โมนเป็นครีมไม่เสี่ยงครับดีแล้วครับที่ทำแบบนั้นนะถ้าแบบกินเสี่ยงทาไม่ค่อยเสี่ยงนะครับมีการจัดการกับความกลัวว่าจะทำไม่ได้ไหมครับมีครับทำแม่งเลยนะฮะอย่าไปอย่าไปยอมมัน อืมทำไม่ดีแล้วไงอะทำไม่ดีก็ทำไม่ดีสิเราก็ลุยไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่มีความรู้สึกแบบนั้นก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็พยายามเตรียมตัวให้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้เราก็ทำไปเลยถ้ามันไม่ดีก็ช่างมันนะมันก็เป็นแค่สิ่งปกติในชีวิตเราไม่ใช่ว่าคนเราเกิดมาทุกอย่างจะต้องทำทุกอย่างได้ดีหมดเราก็ต้องมีทำบางอย่างไม่ดีบ้างถูกไหมทำแล้วมันออกมาไม่ได้อย่างที่เราต้องการถ้าเราทำทุกอย่างได้อย่างต้องการตลอดเวลาชีวิตมันจะมีความหมายอะไรถูกไหม NSOE ตรวจพบไวรัสตับอักเสบ B เกิดจากอะไร มีโอกาสหายไหม ก็ถ้ามันคุณเป็นแบบเรื้อรังเนี่ย อันนี้โอกาสหายก็จะน้อยมากนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ติดมาจากเลือด จะติดจากแม่มาตั้งแต่แรกคลอดก็ได้นะครับ หรือมาติดเอาทีหลังจากเพศสัมพันธ์หรือจากเลือดสักที่หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าสงสัยให้ไปฟังคลิปเรื่องของตับอักเสบ B ที่ผมเคยทำไปนะครับมี2คลิปหนึ่งของประชาชนทั่วไปคลิปที่2สำหรับหมอนะครับถ้าคุณเป็นแล้วแนะนำให้ฟังทั้ง2คลิปนะครับฟังคลิปสำหรับหมอมันจะยากกว่าแต่คุณจะเข้าใจว่าหมอเขาจะคิดยังไงเวลาที่รักษาคนนะครับไขมันประเภทไหนที่คนตัดถุงน้ำดีกินได้ก็กินได้ทุกประเภทครับแต่อย่ากินเยอะเพราะว่าถ้ากินเยอะคุณจะได้ท้องเสียและปวดท้องแทนนะครับดื่มแอปเปิลไซเดอร์จำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นครับต้องมีมาสเตอร์ตะกอนในไซเดอร์ด้วยไหมไม่จำเป็นเหมือนกันครับ หลานสาวดูนาฬิกาผมเคยทำคลิปเรื่อง Apple Cider ไปแล้วนะลองไปฟังดูนะครับหลานสาวดูนาฬิกาเข็มแบบไม่เข้าใจแต่เรียนภาษาเก่งมากเหมือนคำนวณไม่เก่งใช่ไหมครับก็อาจจะใช่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเขาดูนาฬิกาดิจิตอลกันแล้วอะครับมันก็เลยไม่ชินกับการดูนาฬิกาเข็มนะครับอันนี้ไม่แปลกใจนะฮะ How scary is Accutane? Not very scary as long as you know how to use it and you monitor the side effects it's not a problem ตอนนี้ผมไลฟ์2ช่องทางครับ TikTok แล้วก็ YouTube นะครับนั่นแหละ เห็นข่าวของโรงพยาบาลยะลาหรือยังไม่ได้ดูครับขอบคุณคุณกัญญานะครับที่สนับสนุนมานะฮะโนสราโดมคืออะไรวะเนี่ย
ช้หูฟังโดยใช้เหรียญเคาะบางจุดก็ tapping hammer ใช้หูฟังหน้ารองเป็นตัวบังอันนี้ไม่รู้เหมือนกันโน้ตระดมคือตัวอะไรจมูกระดมจมูกระดมอะไรระดมพลยาระดมพลทำให้อึจมูกระดมน้ำมูกไหลอ้อโน้ตระดมแปลว่าน้ำมูกไหลใช่หรือเปล่าไม่รู้นะทำแมมโมแกรมเต้านมเพราะว่าท่อน้ำนมที่อกด้านขวาหนากว่าด้านซ้ายมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมไหมครับมีครับให้สอบถามหมอคนที่เขาทำเลยครับจัดการกับความเหงายังไงไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะผมไม่เคยเหงานะก็ถ้าแนะนำคนที่เขาเหงาควรจะหาอะไรทำครับหาอะไรทำให้มันวุ่นยุ่งวุ่นวายเข้าไว้มันก็จะไม่เหงานะครับรับมือความกลัวว่าเราจะทำบางอย่างไม่ดีไหมครับเพิ่งตอบไปแล้วนะครับคนวัย50ทำงานออฟฟิศแทบไม่ค่อยโดนแดดมาตลอดครับวิตามินดีและกระดูกมวลลดลงไหมครับลดลงได้ครับการออกกำลังกายมากๆโดนแดดกินแคลเซียมจะเพิ่มกลับมาเหมือนที่มันลดไปแล้วหรือเปล่าได้บ้างนะครับแต่ควรจะไปตรวจด้วยเพราะถ้ามันต่ำมากเนี่ยทำแค่นั้นมันก็กว่าจะเพิ่มมาใช้เวลาหลายปีอยู่นะครับกินยาไปเลยดีกว่ากินวิตามินดีในกรณีแบบนั้นดีกว่านะครับตรวจปัสสาวะค่า ALP ต่ำมากอันตรายไหมไม่ได้อันตรายอะไรครับอีกนิดเดียวจะเป็นอับดุลยักษ์นั่นสิเพิ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนช่วงนี้ทานอาหารได้น้อยทานน้ำมากขึ้นไม่เป็นไรครับทานอาหารได้น้อยแต่ขอให้ทานบ่อยนะครับมันจะได้ปริมาณแคลอรี่ที่เพียงพอนะครับผู้ชายกับผู้หญิงใครน่าจะลดน้ำหนักลงได้ดีกว่ากันอืมน่าจะเป็นผู้ชายนะครับถ้าทำทุกอย่างเหมือนกันนะเพราะว่ามวลกล้ามเนื้อของผู้ชายมันเยอะกว่าแขนขวาต้องเปลี่ยนมาสลับแขนซ้ายบ้างใช้บ่อยก็จะมีปัญหาได้นะครับมะเร็งเต้านมมีความสัมพันธ์กับมะเร็งไทรอยด์ไหมครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะมีในบางกรณีเหมือนกันก็ได้นะครับเออพูดถึงเรื่องมะเร็งเต้านมคุณรู้จักเอ่อยีน BRCA ไหม BRCA มันมี BRCA1 กับ BRCA2 นะครับที่คนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันต้องตรวจนะเพราะว่าถ้ามันเป็นเนี่ยมันจะต้องระวังในคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็จะเป็นมะเร็งเต้านมที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ก็จะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่มะเร็งทางเดินอาหารพวกนี้ได้นะครับแล้วก็มีมะเร็งส่วนอื่นแล้วแต่มันเป็นจากอะไรนะครับแต่คุณรู้ไหมว่าผู้ชายก็มีเบอร์ค่า mutation ได้ผู้ชายเนี่ยมะเร็งอะไรที่เจอเยอะๆมะเร็งต่อมลูกหมากใช่ไหมมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยในการรักษาของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยจริงๆคือนอกเหนือจากการตัดมันออกไปแล้วเนี่ยเราจะต้องลดปริมาณเทสโทสเตอโรนกับแอนโดรเจนให้มันต่ำที่สุดนะครับมันถึงจะดีนะฮะมันถึงจะดีแต่เขาพบว่าถ้าผู้ชายที่มีมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วไปตรวจเจอว่ามียีนเบอร์ค่ามิวเทชันเหมือนผู้หญิงเนี่ยในต่อมลูกหมากนะพวกเนี้ยไม่ต้องใช้ยาลดเอสโตรเจนไม่ต้องใช้ยาลดแอนโดรเจนเพราะคุณคงรู้ว่าถ้าผู้ชายไม่มีฮอร์โมนเพศชายมันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมลักษณะความเป็นชายหายหมดเลยถูกป่ะแต่ว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันไม่ได้เพราะมันเป็นอะไรที่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายทำให้มันโตมากขึ้นได้นะครับแล้วก็แพร่กระจายได้มันจะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าคุณสามารถมีวิธีที่สามารถที่จะแก้ไขมะเร็งต่อมลูกหมากโดยที่คุณไม่ต้องลดฮอร์โมนเพศชายได้เจ๋งป่ะมีเพราะว่าถ้าเกิดคุณมียีน BRCA mutation ในคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วล่ะก็มันจะมียาอยู่ตัวหนึ่งชื่อ olaparib นะครับ olaparib เนี่ย กินแล้วก็สามารถที่จะจัดการกับมะเร็งต่อมลูกหมากที่มี BRCA mutation ได้โดยที่คุณไม่ต้องลดเทสโทสเตอโรนเลยเจ๋งป่ะความรู้ใหม่ล่าสุดครับเพิ่งออกมาไม่นานนี้เองดังนั้นคนไหนที่มีใครในครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเอาความรู้ตัวนี้ไปแชร์กับหมอที่คุณรักษาด้วยนะครับเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าไม่ได้หมอทุกคนที่รู้เรื่องนี้นะ ชอบเทสเม็ดแตงโมแท้เยอะจะเป็นอะไรไหมนอกเหนือจากฟันแตกไม่น่ามีอะไรแล้วครับสามารถให้อภัยกับแฟนเก่าที่เคยเลิกรากันไหมโอ้ได้ครับแฟนเก่าสำหรับผมก็เพื่อนธรรมดานะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยผมเป็น INTJA ครับความเห็นอย่างไรกับคนที่ชอบบอกว่าไม่มีเวลาแต่พอคนหล่อเรียกตัวก็พุ่งไปหาทันทีผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่รวยๆก็เรียกหรือพร้อมแกล้งป่วยหยุดงานออกไปรับก็ปกตินะครับคนเราจะว่างสำหรับบางคนเท่านั้นเออเป็นปกติแล้วก็เราไม่ชอบเขาเราจะอยากไปได้ไงเราก็ต้องอ้างว่าเราไม่ว่างสิไม่เห็นแปลกเลย
สนุกไหมเวลาเจอคำถามหลักแหล่แนวก็เฉยๆครับกินวิตามินเอโรคตับแบบไหนแบบตับอักเสบครับถ้าอยากหยุดควรรักษาแบบไหนต่อครับถามคุณหมอที่เขารักษาดูครับอืมถ้าคุณหมอเขาได้ให้กินถึงขั้นวิตามินเอแล้วแสดงว่าสิวมันต้องเป็นเยอะมากมหาศาลแล้วมันต้องกินในตัวนี้นั่นแหละท้องเสียถ่ายเป็นน้ำกินผงคาร์บอนยาธาตุน้ำขาวไป1 วันไม่ถ่ายเป็นน้ำแล้วแต่มีอาการแน่นท้องปวดท้องนิดๆควรไปหาหมอไหมครับถ้ามันอาการดีขึ้นก็ยังไม่ต้องก็ได้ครับทำอาหารทานเองไหมทำบ้างนะครับ อายุ31ตรวจร่างกายแล้วตับอักเสบจากปกติ50ได้330ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ตรวจไม่เจอไวรัส B ควรจัดการอย่างไรดีคุณไปดูว่าคุณกินยาอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่านะครับเวลาว่าไม่เจอไวรัส B ก็เจอไวรัส C ไวรัส A ได้ต้องลองหาดูก่อนนะครับหรือมียาอะไรที่กินอยู่ยาเนี่ยน่าสงสัยยาสมุนไพรนะครับอาหารเสริมทั้งหมดเนี่ยน่าสงสัยเป็นอันดับแรกของประเทศไทยเลยถ้าเกิดคุณไม่กินยาไม่กินอาหารเสริมไม่เคยกินสมุนไพรอะไรมาก่อนในชีวิตนี้แล้วมันได้สูงแบบนั้นเนี่ยแล้วไม่เจออะไรเลยนะต้องตรวจดูว่ามีภูมิต่อต้านตับหรือเปล่านะครับบางทีเขาจะตรวจanti mitochondrial antibody anti smooth muscle antibody นะครับเป็นการดูว่าตับมันมีปัญหาจากภูมิต้านทานตับไหมมันก็มีตรวจanti LMK1 นะครับอย่างเงี้ยมีอีกหลายตัวที่ต้องตรวจนะครับดูว่าเป็นภูมิต่อต้านตับหรือเปล่าหรือมีภาวะคอปเปอร์เกินในร่างกายไหมนะฮะถ้าคอปเปอร์เกินในร่างกายก็จะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันหรือ alpha 1 antitrypsin ก็จะมีตับอักเสบได้นะครับถ้าตรวจทั้งหมดนี้ไม่เจออะไรสักอย่างคุณไม่ได้กินอะไรสักอย่างอันนี้ต้องเจาะตับออกมาตรวจแล้วครับ ปวดหัวแบบคลัสเตอร์สามารถหายเองได้ไหมก็ได้ครับแต่ถ้ามันเป็นบ่อยก็ไม่ได้เหมือนกันนะต้องทำยังไงถึงจะหายปวดก็ถ้าเป็นคลัสเตอร์จริงๆไปหาหมอให้ออกซิเจนเนี่ยมันจะช่วยได้นะครับแล้วก็มียาแก้ปวดที่เราใช้ได้เหมือนกันไปลองปรึกษาหมอมาดูปรึกษาหมอทางด้านระบบประสาทนะมียาอยู่แล้วนะใส่เพสเมเกอร์ทานยาหรือไลแฟมปินและไอโซนาซิดเกิดเอฟมากขึ้นจาก1เป็น36ในเวลา3ปีไม่เกี่ยวอะไรกับยาพวกนี้นะครับ ควรแก้อย่างไรดี อันนี้ไปถามหมอหัวใจนะครับอาจจะต้องใช้ยาเพสเมเกอร์ไม่สามารถแก้ AFib ได้นะครับเพสเมเกอร์ไม่เกี่ยวอะไรกับ atrial fibrillation เลยนะคุณต้องไปกินยาอย่างอื่นนะครับและไลแฟมปิซินกับไนโอโซไนซิส2ตัวนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับอ่า atrial fibrillation นะครับต้องไปหาอย่างอื่นนะครับอืมก็อาจจะต้องกินพวกเบต้าบล็อกเกอร์ขนาดสูงก็ได้ ปอดปกติหนักกี่ขีดทำให้ผมเลิกหมอปอดไปฟังคลิปเรื่องโรคว่าผมมาเป็นหมอโรคปอดได้ยังไงเคยทำคลิปไปแล้วนะครับปอดหนักกี่ขีดก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยจำนะครับน่าจะมัน600-700 กรัมความเสี่ยงมะเร็งจากพันธุกรรมจะมีการป้องกันการเป็นมะเร็งอย่างไรไม่มีอะไรที่การันตีว่าจะป้องกันได้ครับคุณก็รู้ว่าใช้ชีวิตพื้นฐานเนี่ยมันควรจะต้องทำยังไงผมเคยสอนไปแล้วเนาะนะวันนี้ไม่พูดซ้ำนะครับทำแบบนั้นแล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งนะ อายุ12-13อยากเป็นหมอมีคำแนะนำเรื่องการเตรียมตัวอย่างไรก็พยายามศึกษาเรื่องชีวิตของหมอให้มันมากเข้าไว้นะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับการแพทย์เยอะๆหน่อยนะครับเอ่อลองหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีววิทยาเรื่องการแพทย์พวกนี้เรียนรู้เยอะๆเลยนะครับจะดีที่สุดนะครับจะได้รู้ว่าชอบจริงหรือเปล่านะครับหรือถ้ามาเขาว่างก็ลองให้ฟังคลิปบางคลิปในช่องผมก็ได้เพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นความรู้ทางการแพทย์ที่มันหมอก็ฟังได้อยู่ดีนะครับก็อาจจะมีความลึกพอสมควรนะครับ ชื่อตัวยาผมลืมไปบ้างโอ๊ยลืมประจำนะ Instagram ของผมคืออะไรอันนี้จำไม่ได้แล้วครับนานแล้วที่ไม่ได้ทำนะคิดจะวาดรูปวิวข้างนอกไหมไม่นะครับทานโปรตีนมื้อเช้าทานข้าวมื้อเที่ยงและช่วงเย็นทานโปรตีนแทนไหมครับก็ได้ครับมีอะไรแนะนำที่ควรทำก่อนจบมหาวิทยาลัยไหมครับเที่ยวครับทำไมเปิดไฟนอนไม่ดีต่อร่างกายมันจะทำให้คุณหลับไม่สนิทครับเจอแฟนเก่าสามารถทักทายเขาได้ปกติเลยครับใช่ครับแต่เขาจะอยากทักผมหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นผู้ชายแต่หน้าอกเหมือนผู้หญิงแก้ไขอย่างไรครับออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อให้มันเยอะๆเข้าไว้นะครับจะช่วยได้นะฮะแล้วก็ถ้ามันไม่หายจริงๆก็ต้องมีใช้ยาพวก SMS10 นะครับพวกนี้เป็นต้นนะ MBTI กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็เป็น INTJ เหมือนกันผมเคยทำ2-3ครั้งมันก็ได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะดอกแลบเป็นเรื่องที่กังวลหรือไม่ต้องกังวลครับ
มะเร็งเต้านมตรวจยีนพันธุกรรม2ครั้งแล้วไม่มีทั้ง2ครั้งก็ดีแล้วครับเป็น triple negative เหมือนโชคร้ายนี่โชคร้ายของจริงนะฮะแต่มันไม่ใช่มีแค่3ตัวนั้นที่เราตรวจได้เดี๋ยวนี้มันมีตัวอื่นอีกเยอะแยะนะครับเช่นถ้าเกิดคุณมีตัว BRAF mutation BRAF นะครับก็มียาเฉพาะ Berbulafenib พวกนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็มีตัวอื่นที่เราตรวจได้อีกเยอะแยะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนแล้วมี BRCA1 BRCA2 มีดูค่า HER2 ER/PR positive แค่นี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้มันไปไกลกว่านั้นอีกเยอะมากมายเลยไอ้โน่นน่ะความรู้เมื่อ30ปีก่อน20ปีก่อนสมัยผมเรียนหมอเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วครับมันไปไกลกว่าเดิมเยอะแล้วครับมึนหัวทั้งวันเคยตรวจโรคและเคยสโตรกมาแล้วหมอบอกไม่ใช่รอยโรคเก่าจะมีเกี่ยวข้องอะไรกับโรคร้ายแรงได้บ้างครับไม่น่าจะมีถ้าเกิดคุณไปหาหมอโรคทางสมองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างหนึ่งที่คุณควรจะตรวจนะการหยุดหายใจในขณะหลับครับถ้าคุณไม่เคยตรวจไปตรวจซะบางคนหยุดหายใจในขณะหลับแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับหมาอยากเข้าห้องเดี๋ยวมาได้ไหมเนี่ยมันถ้ามันอยากจะเข้าห้องมันก็มาเขี่ยเองใช่ไหมเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากที่พ่อลูกจะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งชนิดพันธุกรรมอะไรบ้างอันนี้ตอบไม่ได้ครับแต่มะเร็งต่อมลูกหมากทุกคนก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วครับถ้าเป็นผู้ชายนะถ้าเคยเป็นมะเร็งอัณฑะตัดไปข้างเนื้อสายแล้วฮอร์โมนเพศชายจะลดลงไปไหมครับลดได้ครับเมื่อไหร่ที่จะไปเรียนทำไมเนาะดูมันเป็นซะอย่างเงี้ยแหละบ่นอีกบ่นอะไรบ่นทำไมมันจะแลกเรียนทำไมอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยตัวบุ้งเนาะหิวข้าวจะเกิดอาการตัวสั่นอนาคตข้างหน้าจะเป็นเบาหวานไหมครับไม่เกี่ยวกันครับกลางคืนมีลักษณะนูนขึ้นเล็กน้อยจับแล้วนูนนิ่มๆเป็นอะไรแปลกๆอะไรหมอทั่วไปก่อนเลยครับให้เขาตรวจดูน้องหมาพูดไทยน้องหมาไม่พูดครับโรซี่พูดไทยดิสวัสดีไม่เห็นพูดเลยโรซี่ speak English มันก็ไม่พูดเหมือนกันนะหมาผมไม่พูดนะครับกินไก่ประจำจะเป็นเก๋าจริงหรือเปล่า ไม่ได้เป็นเก๋าหรอกครับบางคนเป็นเก๋านะครับแต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะคุณน้าเส้นเลือดแดงใหญ่ป่องพองถ้าผ่าตัดหมอสันทั่วไปสามารถผ่าตัดได้ไหมครับไม่ได้ครับต้องหมอสันหลอดเลือดเท่านั้นครับมีผู้ป่วยโรงพยาบาลเป็น PAP แต่เข้าไม่ถึงยาโรคนี้ไม่มียาครับไม่มียานะมันต้องไปล้างปอดเท่านั้นเองนะครับแต่ขึ้นกับสาเหตุของ PAP pulmonary alveolar proteinosis เนี่ยถ้ามีสาเหตุต้องแก้ที่สาเหตุเช่นเป็น PJP ก็ต้องแก้ PJP ซะก่อนนะครับแต่โดยตัวมันเองไม่มียานะครับจะมียาในกรณีเดียวคือในเด็กเท่านั้นเองนะครับแต่ในผู้ใหญ่ไม่มีนะฮะเด็กก็ต้องเป็นบางคนไม่ได้ทุกอย่างนะครับเมลาโทนินกินทุกวันอันตรายหรือเปล่าผมมีคลิปไปแล้วนะครับไปฟังดูนะง่วงนอนทั้งวันก็ไปตรวจการนอนหลับนะครับบางคนหยุดหายใจในขณะหลับก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละโรเซียเป็น Cavalier King Charles นะครับ Spaniel โรซี่เลยนะแปลว่าหิวไม่ใช่นะมันกินไปแล้วนะครับพังผืดที่คอผ่าแล้วจะหายไหมแล้วแต่คนครับต้องไปถามคุณหมอที่เขาผ่าตัดดูนะครับคนที่ความดันปกติแต่ยาลดความดันที่นำมาใช้ป้องกันไมเกรนกินแล้วทำให้ความดันลดลงไหมครับลดลงครับทำไมต้องเรียกโรซี่ว่าตัวบุ้งมันเหมือนครับโรซี่ได้ของมาแล้วดีจังเลยวันนี้โรซี่จะทำอะไรลูกWhat you wanna do นี่มองหน้าหาเรื่องกับหมาตัวนี้นวดคอให้เผื่อมันจะชอบ
คลิปธาตุเหล็กมีแต่เรื่องค่าต่ำและค่าธาตุเหล็กสูงมีคำแนะนำอย่างไรกินยาขับธาตุเหล็กหรือไม่ก็ฉีดยาขับธาตุเหล็กหรือไม่ก็ระบายเลือดออกมาเมื่อวานตอบไปแล้วนะครับโรซี่ได้ไปพับที่สกูลไหมครับไปแป๊บเดียวแล้วก็เลิกนะครับโรซี่ตอนนี้4 ขวบกว่านะครับการทำงานของเครื่อง defibrillator ให้ฟังหน่อยเชื่อหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอได้ไหมก็ถ้าเกิดมันหัวใจเต้นผิดปกติอะไรที่มันเกินกรอบ threshold ที่เครื่องมันตั้งไว้มันก็จะส่งไฟฟ้าไปช็อคแล้วก็รีเซ็ตหัวใจทำให้กลับมาเต้นใหม่ได้ครับเป็นผื่นคันใช้ยา BN ไม่รู้จักยา BN ครับมีผลข้างเคียงมันก็น่าจะมีแหละครับแต่ว่ายาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันเป็นบ่อยก็ไปตรวจนะครับตรวจข้อมือแล้วเกือบทุกข้อในร่างกายไปหาหมอตรวจเลยครับผมไม่สามารถตอบท่านได้ว่าเป็นอะไรนะต้องไปตรวจโรคภูมิคุ้มกันทำลายปอดประสาทตัวเองมีโอกาสหายไหมบางคนหายบางคนไม่หายครับเรียจังเมื่อวานฉีดวัคซีนงูสวรรค์ยังปวดแขนตรงที่ปวดมีไข้จะมีกี่วัน 2-3 วันครับกินยาแก้ปวดลดไข้ก็ได้นะหนวดหัวบาเลยนะสบายหัวนะฮะโรซี่นี่โรซี่เรามาเป็นดัมเบลกันดีกว่านี่เราควรจะมาหัดออกกำลังกายกันใช่ไหมเวลาที่เรามีหมาเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายหัวไหล่ได้นะครับออกกำลังกายหัวไหล่ก็คือคุณลองจับแบบนี้แล้วก็ยก1 2 3เนี่ยเก่งกล้ามเนื้อไหล่เยอะๆ4 5 ทีก็เมื่อยแล้วนี่แค่นี้เองนี่แหละที่บอกถ่ายเลือดแก้ธาตุเหล็กสูงที่บริจาคเลือดนับไหมครับนับแต่ถ้าเกิดว่าธาตุเหล็กสูงเนี่ยเขาไม่ให้บริจาคเลือดนะครับเพราะว่าเลือดมันจะถือว่ามันมีปัญหามันเอาไปให้คนอื่นไม่ได้ครับต้องเจาะทิ้งฮะเอ็นสะบ้าอักเสบยังมีร้อนอยู่สามารถไปว่ายน้ำไหมครับถ้าว่ายแล้วไม่เจ็บก็สามารถทำได้ครับคนที่โดนโควิดกินปอดมีโอกาสกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไหมครับแล้วแต่คนครับบางคนก็ไม่ได้บางคนก็ได้ครับไม่ได้สอนให้โรซี่มันเรียงของมันเองนะครับขอบคุณคุณวัชราพรนะครับที่สนับสนุนมานะฮะหมา3 สีอายุ50จำเป็นต้องฉีดวัคซีนงูสวัสด์ไหมครับจำเป็นครับแต่ถ้าคุณไม่ฉีดก็ได้นะมันก็มีผลข้างเคียงตามมาเหมือนกันถ้าคุณไม่ฉีดนะครับเจอโรซี่ในช่องเมมเบอร์รูปมีคลิปโรซี่มากๆเต็มเลยครับมีคลิปโรซี่แล้วก็มีรูปโรซี่อยู่ในเมมเบอร์นะอะไรเลขแล้วโรซี่ทำไมชอบเรียนลูกนี่มันก็เป็นซะอย่างนี้เนาะImposter Syndrome รักษายังไงไม่ทราบครับต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ครับเส้นเลือดสมองตีบฉีดยาทันมีโอกาสกลับมาปกติไหมครับมีครับแต่โอกาสแค่ไหนตอบไม่ได้ครับต้องไปถามหมอที่รักษาของคุณนะบาลานซ์ไม่ดีต้องทำยังไงก็ต้องฝึกนะครับมันมีวิธีการฝึกบาลานซ์เวลาที่เราทำไปออกกำลังกายลองถามเทรนเนอร์ดูก็ได้นะมันมีวิธีเหมือนกันถ้าหาไม่เจอลองหาวิดีโอใน YouTube เรื่องของการฝึกบาลานซ์ดูนะครับมีให้ดูเหมือนกันหน้าหวานมากโรซี่เราหน้าหวานหรือเปล่าเนี่ย3 ทุ่มแล้วทานอาหารได้ไหมก็ถ้าคุณไม่เป็นกรดไหลย้อนคุณอยากจะทานก็ทานได้ครับถ้าไม่กลัวอ้วนก็สามารถทานได้แต่ถ้าเกิดคุณกลัวอ้วนหรือเป็นกรดไหลย้อนคุณก็อย่าทานแล้วกันนะฮะ
CPAP บริษัทผมไม่ได้ดีลกับทาง Lama ไม่มีเครื่องให้ทดลองใช้เลยถูกต้องครับไม่ได้ดีลกับทาง Lama เพราะว่ามันจะมีบริษัทบางอันเนี่ยเข้าไปที่อ่าจริงๆก็ดีลอยู่นะดีลกับทาง Lama อยู่นะเพราะว่าดีลกับอาจารย์วิสาสิริอยู่ที่นั่นที่ Lama อืมงั้นก็ต้องไปดูด้วยว่าเจออะไรเพราะมันจะมีบางที่ที่ว่าบริษัทผมเข้าไม่ได้เนื่องจากว่าเขาแบ่งตัวแทนไปเรียบร้อยแล้วจริงๆพวกเนี้ยบอกเลยว่ามันมีการเล่นสกปรกเยอะมากนะ พออันนี้ก็ห้ามเข้าบริษัทนั้นนี่ห้ามเข้าบริษัทนี้เพราะบริษัทแม่สั่งมาหรือบางทีก็มีการแต่งตั้งตัวแทนคนอื่นซึ่งตัวแทนคนอื่นโดนห้ามเข้าแต่มันก็แอบไปเข้าหลังบ้านอย่างเงี้ยแอบไปขโมยลูกค้ามาก็เจอเยอะเจอประจำนะครับถ้าทำธุรกิจก็ต้องเจอแบบนี้เป็นธรรมดาถ้าเกิดไม่มีเครื่องให้ลองก็โทรมาติดต่อบริษัทก็ได้นะครับอยู่ที่ Line @eolifemed นะครับผมเคยขึ้นให้ไปแล้วลองไปดูในนั้นดูนะ Ensure โฆษณา HMB เพิ่มภูมิคุ้มกันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อธรรมดาครับไม่ได้เพิ่มอะไรขนาดนั้นแต่อยากให้กินก็กินได้นะครับกินแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าขึ้นมันก็ขึ้นเพราะอ้วนนะครับไม่ได้ขึ้นเพราะกล้ามเนื้อนะฮะเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเรากินโดยที่เราไม่ออกกำลังกายหนักๆมันไม่มีทางขึ้นนะครับมีแต่ลดหมาเลียบ่อยบางทีหมากังวลไม่สบายใจเลียทั้งวันทั้งคืนน่ะแสดงว่าไม่กังวลทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่านี้เนาะ ถ้าเสียคนในครอบครัวเราใช้เวลาเศร้านานแค่ไหนก็ส่วนใหญ่ประมาณสัก2 เดือน2 เดือนแรกมันจะเศร้าเยอะได้นะครับถ้าเป็นปกติดีนะครับแต่หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับเป็น F ใช่ Amiodarone กับจังหวะต้องให้ Warfarin ก่อนเหมือน Electrocardioversion หรือเปล่าเอ่อมันก็ต้องกินไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะครับคือถ้าเกิดคุณจะกิน Amiodarone คุณก็ต้องกิน Warfarin อยู่แล้วคือมันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของคุณ CHA2DS score เท่าไรถ้า CHA2DS score มากกว่า1ผมให้กินหมดทุกคนนั่นแหละนะครับ ถ้าไม่อยากกินก็ต้องไปใส่ Watchman device นะครับปรึกษาหมอเขาแล้วกันว่าคุณจ่ายเงินใช้ Watchman device ได้หรือเปล่าถ้างั้นก็จะไม่ต้องกินนะอืมปวดเส้นประสาทใบหน้าอันตรายหรือเปล่าเป็นเพราะอะไรไม่สามารถตอบได้ครับต้องไปสอบถามหมอที่เขาวินิจฉัยคุณว่าคุณปวดเส้นประสาทใบหน้านะครับถ้ามันเป็น trigeminal neuralgia เนี่ยไม่ได้อันตรายอะไรครับมันแค่ทำให้เรารำคาญนะครับปวดแล้วก็ทรมานเท่านั้นเองนะพวกนี้ก็คือมีการใช้ยาถ้าใช้ยาไม่หายก็ต้องผ่าตัดดูนะครับมี2องอย่าง อาหารเสริม Ubiquinol ดีไหมครับเฉยๆครับแต่ถ้าอยากจะกินก็ได้ครับไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรยกเว้นมีผลข้างเคียงต่อกระเป๋าตังค์ของคุณนะถ้ากระเป๋าตังค์คุณมันหนาพอก็ไม่มีปัญหานะครับ Amoxiclav ขนาด 1,000 ทำให้อุจจาระดำได้ไหมไม่ได้ครับมันไม่ดำนะครับเรื่องปรับความดันทำยังไงปรับความดันก็ทำตามที่หมอเขาบอกครับอืมเราก็แค่เอาคำสั่งหมอเขามาแล้วก็ให้ไปทดลองแค่นั้นเองนะ คือผมมองว่าประเทศไทยอะมันมีอะไรประหลาดอย่างหนึ่งคือมันจะให้คนลองเครื่องค่อนข้างที่จะนานซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยที่อเมริกาเนี่ยไม่มีการให้ลองเครื่องนะไม่มีเลยคุณถ้าได้ CPAP คุณจะเอาไม่เอาถ้าเอาก็เอาไปเดี๋ยวนี้เลยให้ไปเลยจบเรื่องนะไม่มานั่งรอถ้าเกิดมีต้องรอเนี่ยมันก็แบบมีระบบโอ๋กันน่ะเฮ้ยขอลองตัวนี้ได้ไหมขอลองตัวนั้นลองไปลองมาสุดแล้วไม่เอาไม่ซื้อเสียเวลาทั้ง2ฝ่ายนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณลองเกินจำนวนวันเนี่ยเราจะเก็บตังค์ทุกวันเลยวันละ500นะเก็บไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่าคุณจะเลิกลองงั้นคุณตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาตั้งแต่แรกไม่ตั้งแต่แรกเพราะผมมองว่ามันแฟร์การที่จะให้คนทดลองคนหนึ่งเนี่ยมันทำให้บริษัทเราเสียเครื่องไปฟรีๆ1เครื่องทั้งที่เราจะไปให้คนอื่นเขาใช้ก็ไม่ได้นะครับดังนั้นตอนนี้บริษัทเราก็จะต้องทำแบบนี้ละนะครับส่วนบริษัทอื่นจะทำยังไงแล้วแต่เขาครับ โรซี่คุณหรือยังของคุณมาตั้งนานแล้วครับน้ำหนักคงที่มาหลายปีปกติไหมก็ปกติดีสิครับมันจะผิดปกติยังไงนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจการนอนหลับที่รามาแล้วมันไม่มีบริษัทผมไปดีลอยู่ตรงนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือคุณให้หมอเขาส่งใบการรักษามาแล้วส่งไปที่บริษัทอันนั้นอาจจะดีที่สุดนะครับเพราะว่านอกเหนือจากนั้นคือต้องถามว่าหมอคนไหนที่ดีลอยู่ถ้าเกิดว่าหมอคนนั้นเขาดีลอยู่กับบริษัทเราให้บริษัทติดต่อโดยตรงได้แต่ถ้าหมอคนนั้นไม่เคยดีลกับบริษัทเลยเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับคุณต้องมีหน้าที่ทำเองเอาผลมาให้บริษัทเองแล้วบริษัทก็จะจัดการให้อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ของพวกนี้มันทำได้อยู่แล้วนะคือมันขึ้นกับว่าเราอยากจะซื้อจากที่ไหนเพราะว่าหมอไม่สามารถบังคับให้คุณซื้อของที่โรงพยาบาลได้ไม่สามารถบังคับให้คุณซื้อกับเจ้านั้นเจ้านี้ได้มันขึ้นอยู่กับคุณอยากจะซื้อกับเจ้าไหนนั่นเป็นสิทธิ์ของเราเองนะครับตรวจปัสสาวะ1ครั้ง RBC 1และ2ครั้งที่2ได้2-3ระวังโรคอะไรบ้างยังไม่ต้องระวังอะไรครับนั่นถือว่าน้อยมากถ้าไม่มีอาการอะไรก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับทาน Meloxicam ได้นานแค่ไหนไม่เกิน1เดือนครับถ้าเกิน1เดือนก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วครับอืมงั้นคุณจะต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นแล้วล่ะเลี้ยงสุนัขดียังไงมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยครับข่าวรถ10ล้อเบรกแตกไม่ได้ดูครับ หมอวิสาศิริบอกว่าควรใส่ CPAP ถ้าควรก็ต้องควรครับถูกต้องตามนั้นนะครับเขาศึกษามาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็คือต้องทำตามผู้เชี่ยวชาญนะฮะเราจะมาเชี่ยวชาญกับผู้เชี่ยวชาญก็คงเป็นไปไม่ได้นะ Mesenteric lipodystrophy คืออะไรมันก็คือเป็นไขมันในช่องท้องมันเหี่ยวไปนะครับมันเหี่ยวมันฝ่อไปโอเควันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่า3ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะฮะ ถ้าอยากจะให้ไลฟ์เรื่องอะไรเป็นพิเศษก็ลองบอกมาแล้วกันถ้ามันน่าสนใจผมก็จะมาตั้งเป็นหัวข้อไลฟ์แล้วกันถ้ามันยังไม่น่าสนใจเราก็จะข้ามมันไปก่อนนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้เราปล่อยแสงแล้วเราก็บายบายละนะอืมนี่ส่งตัวพวกนี้ไปนะนี่แล้วก็ไปแหละบายบายครับโชคดี